มาทั้งก็สอนนะข้อติ้งเก้าหิมได้เรืออันลงประเดกเทยไพ่ทุ่มนารุนัตศาสตร์หิมได้รู้สิ่งว่ามันก็เวรแสงสามเล่าพางไพ่ทุ่มนารุนัตศาสตร์These street mice think right in me too. Amuda love my king. Sing me how do na I man at my tongue. See suda I so in there. In yam I see
ทางก็ส่วนนะคอ next บิวลารำเขาลุงปุยปานรุยหิมได้รู้สิงว่ามันก็เวรเซนสามเล่าคางไพทุ่มนาริงูนปงู355ทั้งอากายเก็บไว้ตามมาดูเราสู่ความภูเขาการที่มาด้วยข้ามด้วยสิ้นไปตาหายใจเองที่ไม่มีใครและงานที่มาด้วยอาตาคันเองที่รู้ละรังเขาด้วยอาตาเธอทางก็ส่วนนะคอpage 21ก็เขาไออินทูอิเทหิมได้รู้เขาไพทุ่มนานซุยนับได้ page 21ไ
อนนะโคไอกวางปุเทจิสูหิมได้ลงเขาภายในนาเร็กสไนในสไน277บังสุไมเรียนราจิกไม่เข้าเลยไอกวางปุเทจิสูนังเขาดวกกุยบัมในล่าไม่การไม่เข้าไอกวางปุเทจิสูบังสุไมเรียนราจิกไม่เข้าเลยไอกวางปุเทจิสูนังเขาไปกันไม่เข้าไปก็พูดเองที่สุดเราไม่เข้าด้วยนั่งฟังไงเขาลูกที่ไม่เข้าเลยนั่งฟังไงเขาเราเข้าด้วยได้ใครก็นั่งเขาไปก็พูดเองที่สุดมันไม่จากไปอาจดูใจเข้าไตสินไปงำนายเย่หิมได้ลูกเข้าไปขัดนาริกสันปังงู
cầu tay xin quý ngầm na ye anh ngắm xin quý tan tan ngắm nào xin ngắm xin quý tan tan ngắm ngày nào siêu ngã dây bờมาทั้งก็ส่วนนะข้อจิสูเขาไอตีกดงามเท page 22หิมได้ลูกเขาเลยนะไพทุมนะตำรู้นะสนาย337สายให้นิ้วปุ่มให้นิ้วดูกัดกูแล้วนะไม่ต้องพาสบัดตรงสยามลาเข้าตัวไม่ให้เนี่ยเกลียดแต่นี่เองจิสูเขาไอตี ngam te prang ka pung na ti ku te ka kan tui ai lum ni sia ni ni kui ka kau lum ni ai ti ku ta te ai ti ku ta teกกันนี่ก็มาตานนบามเทก็ไม่แจ้งใครนะตอนก็เขาไม่รู้ข้างใต้ในล่าไม่ตีเมเกหิมได้รู้เขาก็เซ็งตำรูไพทุบนาเร็กสรุกสรุก366 page 1มีตรงรูให้ดิ้งแทนโซลาปนี่โซลานาดุงกันดักในไทยนี่ดวนไก่กุดไม่ตรงรสวยแล้วเราไม่ปูดเลยนะ ready สุนัขมีปั๊มของเราปฏิวัติลู่แต่เขาลองงานไม่ไทยไม่ค่อยน่ารักมองตาสักคนดิ้งแทนเรา
มกระบำลาเราเข้า ไม่ก้อยนะกระบำก็ดุงซุยเนี่ยดุงเราก็นี่ไทยอันนี้เราหวังหลัดป๊อปเราข้อก็ไม่อันนี้หัวในกันสุข้อริงเป่าแต่ทวนเอาอันนี้เราหวังตาทวนน่ะส่วนมีเหตุการณ์เย่คันนี้ทวนนี่ไม่เท่าเว้ริงเป่าดิเซรุสเลมตากระเสียมเทเราเดรไม่บังบำตัดกันไม่นุนตาพวงเราเดรกะลุงบักไม่นุนตากะไม่รีตีไกเราเว้คันนี้กันนิวจำไว้ดวมเราไว้ก็ไม่ริกันสวงสิงดิ่งเราไว้คันนี้ก็จันขัดสนับพวกเราไว้อันนี้ริงเป้าให้ได้ไหมคันนี้ปุ่มตันได้ไหมยัยก็นิ่งติงให้ก็งันแม่ไงก็ไม่ริเนียมไม่นุนตาใจเทเราไว้ป้าเปล่าไม่จุลอมขอเราวันเสียมเรากันเดียวไม่ก้อยนะปีบุมเราไทยไม่ก้อยนะผ่านวันป่านายกลุ่มเราปนี้วันไหนเขาติ้งสางจังริงกับบ่มีรากวงอันนี้ปู่เจ้าบารากวงพวกไม่แต่ทนกุยนังไกมีรากวงสุบแจงคนน่ะอาศัยอารมณ์สังได้นำจวนกบำบ่ายทั้งลุงกบำไม่อาสามมณิปุรนาแกลันสังได้จิกใจนักกุยตาใจกวงกระด้วยเรานะก็หุ่นงนังตรง gospel การริวกวงเราไม่ตาเราไม่ปานคนน่ะอาศัยทั่วอันนี้กุยเหไม่กุยนะนังนาสุเตาไทยตัวน่ะการปัดปิงไงได้มีตะไคร้นี่บ่แม่นหิมได้สุกันเดียวใส่ทุกไม่สุนะอันนี้ก็ไงต้องติมิกทุกมีดวนอันนี้ต้องสยามลาปนิแท้ไม่ต้องของกันคนนมังปูรินะมาทิวมิคินสสยามไหนเย่ไม่ต้องดวนดากวยเหราวันเขาติวเราแท้นางรินะไม่ต้องดวนไก่เป้าสเราท้อจิงบังตัวนี้โปรแกรมไงนะตะไคร้เราแท้แต่เอาตะไคร้ด้านนี้มันนี่ไกรันไม่Christ our Passover ตัวมีลัดปีเขานมังปูรินะมาทิวมิคังนังคินจะซาปนีมีก็เหกวงบ่ไม่มันใส่กระตานรู้ก็สวยมติลาวาวไม่กวยนั่นลุงนิงแต่นังก็ฮีเราท้ออันนี้ไม่ต้องกันคุณนะสวยมไกลนั่นละต้องมีกันสลาวท้อริงเป้าไม่ต้องดวนดักขดใจเรานี่ไม่อันนี้ตัวเชร์เพอร์ซันคนนี้บ่าวไม่ต้องนิ่งติงติลาวาวนางนี่ก็ตัดดิ่งดวงเรานะใจเราเนอะคุณเดียงก็หุยนายยัยมีกี่ทูสายไฮมีตัวเซอร์วิสก็นั่งตัวริงมาละแกงซานี่ไหมอันนี้ตัวสปีกเกอร์คนนี้พอบอกไหมนั่งตัวมูแมงทำรีวิวเราเนอะก็ไม่ซานี่ไม่ให้นั่งลาดไรมีมันใส่ลาดไหมนั่งตัวละแกงเดินซุ่มมากะลิงอ่ะเบลน์ดินปากันดิวกระดิษนายนสากันดิวนั่งปานคุณสับปากันดิวพอไหมมีเตะพอไหมไม่กวนก็สวยมสุกันดิเท่ามีตัวดวนดักแซงไม่ด้วยมันนั่งเขาติวเราแท้วงเราบ่ไม่ก็ทุยนะเขานั่งตัวสูนแจงที่เราปุถอแซงไม่ด้วยมีเหนั่งในกายเนี่ยใจเราเดียวขังรู้ส่วนเรานี่ไม่ลัดสาเรานี่ไม่ก็กวยนี่เห็นนั่งเขาติวเราไทยสวยเราเดียวขังริงบัมปูอิมานูเอลพอบอกไม่จิสุลังทุงกุนนั่นเองอาเมน invocation ลาเราไม่คันนี้อันนี้ตรง worship teamกันนี่เว้ยคนนี้เราต้องสวยมได้ในที่ล้มสุกันที่ท้อแต่อันนี้ตรงกันให้ตะไคร้นะว่ามีไทยไลน์นะดวนมาทั้งเขาตะไคร้ตะคังเข้ามาไอ้ปากกระสอบเราปนี้มีหูเขา information ขัดนะกระตุ้มไม้นะที่เรานี่ไม่ขัดไหนสามีโทรำจังได้พาสเตอร์กระดิจวนตวงกายมาเขากรีแคมทิ้งเรานะว่ามีไตไดรเวอร์รินามิตรงควรสวยดูแทนเจียเรานะเท่ากับไกเราขังก็มาที่ไทยนะว่าไม่กลัมทูมีให้นิวตรงพาสเตอร์กรีให้กเกนายพิไทยละนักแปงแต่ปนี้มีเขาดิ่งทิ้งเราบิจังครนะคำไม่กตินนายบิจังครนะเจ้าเรานะมีตรงควรให้ช่วยดูไทยนิวตรงพาสเตอร์กันมาเขาแต่แคมเรานะบ่มีตรงกรีแต่สายชุเรานะปู่กบัมซ่ามีเขาตัวไม่ถึงมาที่ไทยเราไม่ตรงไงมานิวดวนให้มาทั้งสุนัขตะไก่ข้างในบิจังครนะกระตุ้มไม่นะก็มาตะไก่ข้างสุดที่เขาinvocation ในตัวก็มาลาเรากันเทแต่เอามาทั้งเขาเนี่ยตะไคร้ตะขางกระติวเราไม่ตรงลัดซาตัวไม่ให้ก็มาไหนกระติวเราไม่ตรงลัดซาอันนี้เราสักควงสมัย Reverend Father กาลังามติโมธีแกงไม่ก็ไม่เรนาลาเราปุ่นี้มีตัวกันให้ก็ไม่คงเสียเราไม่ชอบดีเท่า
program ko tu kalan tonggan tu na ti lawa me ti ki kagan ta zau ti ki lau thuan di kum i zang kren magwai na ta gai me lau thuan tu na riu lawai gai me lau thuan kalan phèo sin ram bani tham ga doi sakwang sumai aniu tuang speaker kazan rau mga sani the Reverend Dr. Daisok Panmai, Senior Pastor, Miami Baptist Church, USA. Sakwang sumai aniu tuang exhorter Uzagai Kon Lung Panmai, IRS Joint Commissioner, GST and Custom Department of Revenue. Sakwang sumai aram namzuan kau Reverend Pastors, Catechists, Deacons, Pumba Megwai, namzuan kau kapi kaga Suba Megwai. Kani Chairman Secretary Suba Megwai, Village Authority Suba Megwai. Apuy apu sumai, apau pai sumai, kaina sai nun gwai lei, nang niuta nai la mai, sarin na nai la mai, kan pat pingai pass over tumita ai riu laway. Rai liang mi khau niuta dam lau mai kai pau rawang ta thon kuai. Kanai mi khau aram nam zuan tung Passover tung program committee ta dai na thon ku lau ni ai kalam tu kaniu roi sakwang suna khani lum gai na ata katiu lau pilat salau puo tu na kagan ti lau mi khang ta dai na thon ku ai kuma ka thum mi khau nang niu roi tari na ingking khang tu na samdan maminun goi ta ai roi suan lawai khani thon ku ai Heidi gai kan mai khani dai kan man mung khau tabui lat salawita gai punut suni tuna arana khan mam tongai tiki ai kuma ka khan mam gan khau tai wakan idea akhat wang buai ai tu man sai su ti pui jang khurina alat rina amuang rina sabam tina gai gang sang pula khei tuna akhau mitong idea gongai kup bi jang roi ai ri salo ni mai lat goi hai sapat ni mai goi haiท่านไม่ตรงไบเบิลเขาเลยเป่าตรงได้รากวงลัดแกงเลยนะนังนิวตากติวเราไม่สุกันดิวกลัมทูท่านไม่ปอลเลยนะกระทงสิทธิเขาคุมาสาลเวท่านไม่ลาริกกระปุ่มให้รากวงเขาเลยกวงตรงไงกุมน่ะมีให้ซ้ำเล่าคังลู่เล่าคังสุนตุนเล่าคังคันนี้รัสับตัดคังซ้ำเล่าคังแกงไงตัวนะใครมีตรงติโมธีกระทุ่มดวงรุ่นสรุปก็ตะกุมาปะเต้าปุรีกุมไปแจงรวยไม่กวยนักเขาสาวนี่ไม่ลัดกวยให้รากงเลยนะกระติวเราไม่สุกันดิวเจียนไม่ตะไรก็ไม่อเปาไงหลังงำเปาตัวมันจะสู้ของเนี่ยนี่สู้ได้โอ้อเปาแกที่คิดพุ่งบ่ไม่ดาวปรีระขังดิ่งแถวเอตัวเธอก็ไม่แถวดิ่งเราก็แน่ตัวเธอดุงไก่ดังทุกคงไม่เราไปตัวเอที่กี่ก็ขังสัญญาณขัดทุกไม่ขัดนายคนนี้ตัวเองมีปุยให้สัญญาณคิวตะวิโจที่กี่รำควันขัดของนี้ตัวเองมีควันคิวตะวิโจที่กี่อับไปตั้งลุ่มไม่ควันแต่ได้ตัวเองอับไปตั้งลุ่มแถวรับตัวเองแต่ก็มาร้านี่ฮักวังตรงสินะก็มากระสุดเรานะดุงไก่แต่เราไม่แต่นิ้วนี้แล้วเขาเราไว้สิเอ้ก็มีแรงคนเลยนะakan kagan minit sui dau tu tilawe tu etike karapai non dung mam gwai ta tangum mi khwan surap tu eta ani dung kai darak tu pun thai Passover kan pat pingai tu ma mai hai Israel mai nun tuang khum ngai kathum pangkhau akhat thuk leng mai khum ngai thei tu e tat pat melaric Exodus khau kuma hilawe Israel mai nun rina Egypt kandi khau bang suna ragwang ta kalum ni sini kalum ping aba mai bam khau toi roina kan lau khang zai kan pa lau khang tu na Moses ta thau ngei tu e tiki Moses le Aaron rina Egypt mai gwang Pharaoh kho hu khau gwang ding lana Israel menun ta impat lau tho tu na kamai ri gwang sami gan khau tai kamai kalung tan lau na kanai lat king lau ma khei tu e kum ti bizang khorina rawang rina Egypt kandi khautai tasiat ru 10 plagues tu mi ta ti wang lau kanai kasiat ru ngkham liang mai tasiat tai tabui cho tiki Egypt kandi khau narai pau mai narai nam pau narai mai goi ta suloi lau puni thei tu na Moses khau kuma kati la we kalam tu
กันเฟโรกวางตัวนี้นะกลุงตันนะกันไอ้ลัดกิ้งมักที่ปุยแจงเขาเลยก็มาให้นุ่งจิงบังแต่อิสราเอลไม่เคยคุ้นกับทุยเลยนะแล้วจิวนาดใจแต่ใกล้มุนเตียงกันไอ้รับมาแค่ไทยใกล้มุนปีเขาไต่เหล่านี้นะเท่จุนะราวังเลยโมเสสเขาซ้ำเหล่ากันไอ้ขณิดินเหล่ากันไอ้ก็มาอิสราเอลไม่เคยคุ้นกวยแต่ทุราวังเลยนะกันเรานะกันอยู่ตัดการปะเรากันให้ตัวก็อิสราเอลไม่เคยคุ้นกวยแต่ตัดการปะเรากันให้ตัวกุมไปแจงคนเลยนะมีตัวงายมุงหายอันนี้ pass over ตัวนะแก้วว่าไม่หายราวังเลยนะอิสราเอลไม่เคยคุ้นกวยแต่ตัดการปะเราก็ไม่ตัดกันเราก็ไม่ตัดไทยมีตัวปันตีคนเลยนะที่กันเราไม่มุงเขาตัวเลยนะมีตรง pass over ตัวนะก็เขามีตรงเท่กลัมทูฮิบรูไม่ละแทงเลยแกไว้ไทยเปชากตัวได้เปชากสามีโทตัดการปะเล่าไม่ราวังเลยนะตัดการปะเล่าไม่ตัวไม่กบาเทราวังเลยอิสราเอลไม่ไกลคุ้นไว้แต่ตัดการเราเลยนะคันนี้ไทยนุไม่บัมอียิปต์เขาเลยนะแกนานกันดีราวังเลยลัดเรียนสุเล่าไม่บัมแผ่วแต่กันนิวแต่ใจวังเราแล้วนะคันนี้คริสตาวังดัดปิสานมีตัวเร่งไม่บัมแข็งได้พุงการปะเล่าไม่ตังพุงการปะเล่าไม่งันนะมีตัวง่ายให้กันนิวแงกบัมคนนี้ตัวอิสราเอลมันนุ่นนะริงเป่าด้วยตาเรากันไม่ตายนิ่งเต้าไม่ง่ายสุนัขกันนิวแงกบัมคนนี้ตัวนะเอ็กโซดัสตัดปัดไม่ละริกรูนักกันไอตัวรูนักปัดได้ก็ต้องมันท่านนะฮิลาเว้วังนี่ไม่กันกวยเขานี่กันนิวเลยนะแงกบัมนี่เท่จนนะซาลาเว้กุมไปแจงเลยอันนี้อาศัยในลานามิตุงการปัดไปง่ายว่ามีให้กระบอกนายก็ไม่คันนี้ทุกก็ไม่คันนี้กระกุนกระกานายก็ไม่ง่ายเท่ปังสุดานุมาเท่ตัวนะสาวตรงเท่ตัดปัดมาเลยเขาการปัดไปง่ายลำฮิลาวว่าไม่ให้อิซ้ำไม่ปรีรำมาเท่เจนไม่รำนำส่วนไม่กวยเลยที่กีการปัดไปง่ายตรงลิเทอร์จีตัวว่าไม่ตาคันนี้กัดไม่ตรงตันรวยเทียกเรียกกวยแต่ท่านนะนี่ตรงลาริกเขาฮิลาเวคุณไปแจงเลยรากวังเลยโมเสสเขามีตัวลำเขาซ้ำเราขึ้นไม่ไทยอันนี้เจ้ามินใหม่นะเจ้าเขามาไว้นักไทยดุยนั่นนักไทยซ้ำเจ้าเขาละดิ่งหวังตัวลาริกเขาการปัดปีง่ายลำฮิลาว่าไม่ไทยเจ้าพวกเขามีปีง่ายให้กระแทกปังนายเอ้ทำไมอันนี้เขาปัดปุ่นี้ให้แต่อันนี้เจ้าซ้ำเจ้าเขาก็มา chapter รูนักกันไอ Bible นั่นมันก็เรื่องนี้ก็ท้ายเราหนุ่ย chapter รูนักกันไอเขาแต่มินนะก็มาคัตุปลิกวยแต่ฮิลาเวมีปุยง่ายให้ตะปุยกุมตนะให้ดีทุกบัมตุโจตัวไทยวังนี่ไม่อันนี้ขังวังแล้วจิวนากัดทันสุนะ pass over กัดทันสุนะวังดัดนี่ไม่ปูยิสุคริสต์ก็ไม่รู้นะวังเราดัดนะตานอันนี้ขังกัดทันไม่ตรงปันตีที่เราดัดนี่ไม่ปูตานี่ไม่ตรงดวนกวยแต่ไม่ตรงง่ายรู้นะกระแรงแรงเราไปแจงรู้นะให้ดีทุกบัมตรงให้อันนี้ยังสามเจ้าเขาไรเลี้ยงไม่เข้าอินทุยทิ้งไม่แล้วจิวรับมากี่ไทยจิวซีกันนะทิ้งกลุ่มอาคาตั้งไม่แต่กระดานี่นะให้ตัวมีตัวง่ายตัวแตกตัวลำเทียแล้วจิวไตทุยทิ้งไม่นี่ไหนคันนี้กษีนุมาเกยกกุยนุมาเกยกษากระสีไม่นุมาเกยตุกีทุยทิ้งไม่แล้วจิวไตกระดานี่นะให้ตัวก็มายิสุคริสต์วังดัดปีกันเขาท่านไม่จอห์น the baptizer ยิสุคริสต์แต่ด้วยรูปเราไม่ปูรนะยิสุเท่าโจ้ตัวนักไม่รู้แก้วเรากันไหนอินเจ้าเราหวังแล้วจิวนะกันดีไม่แป๊บละกันเราไม่ปูตัวนะจอห์นอาคาตวงสุยนะสกิลก็ตัวนี้ป้าเต่าปุ่นนี่ยิสุคริสต์นะแล้วจิวนะกัดทันไม่ pass over ตรงแล้วจิวนะสุนัขไม่รู้นะหวังเราตัดปุ่นนี่กันไหนไม่เข้าแล้วจิวไตสุลวยนี่ไหนตัวอิสราเอลไม่ก็คุ้นกวยรู้นะมีบูตวงแจงรุ่นปัดได้นุ่งแรงติงจินอิสราเอลไม่ก็กวยรู้มีเขาริงไตสุลวยนี่ไหนตัวอิสราเอลไม่นุ่นรู้นะนิสันบูตุนะแก้วปุ่นนี่อันนี้ของโตมาร์ชรำกิไทยเอพริลแจงไงเขาปุ่นนี่แท้เขาริงสุลวยนี่ไม่ให้เท่ารุ่ยสุลวยของเจ้าตะกี้อามูอาคาตุงดำเมตุนะท่านไม่ละริเขาฮิลาเวก็ไม่ตัดจูอิสราเอลไม่ก็คุ้นเขางานสุวาไม่กวยป
ปูสุบะไม่กวยรุนะเขาริงจะสุลวยนู่นสุลวยบะไม่ตะบุยกุมดินะโจ้ตัวไทยรากวังเรนะอิสราเอลไม่ไกลขวางรู้นะกันไอเขาไทยอามูตวงดำกวยอามูตวงไรต์กันอยู่ข้างตีละเว้ตัวกุมดินะตานู่นตานมาไม่ตรงไงติกี้ไกลขวางรู้นะกันไอเขาไทยรู้นะขัดเขาเลยรู้นะไกลขวางรู้นะขัดเขารวยมีตวงดำแต่ละกันเราได้กันไอตะวิกันเขาโจ้ตัวไทยกันอยู่เรนะตาซิกรัมเขาตาบะไม่กันเขารากวังลัดปิวมังะกุยตัวแมงตะกเสียมเรานะกลุ่มไม่กันเขาตัวไรกายขวางรู้นะขัดเขาเลยละกันเรานะเลวีตวงกายขวางเขานะคะมีตวงอมูตวงดำแต่ที่เราดัดกันเองตัวท่านไม่ละริกตัดปัดไม่ละริกเขากุมาฮิลาเว้เข้าใจกุมาฮิลามีคิวตะบุยเข้าใจกุมาฮิลาเว้อะเขานะคะกัดกุดเล่าไม่นุนสุปุนีกุมานังนิวอามูนุนสุนะเสียมรอยสุปุนีตุนะเอ็กโซดัสรุนสกิวตวงสรุปก็ตะกุมาปะตาวปุนียิสุคริสต์นิวขังกัทันไม่แล้วจิวนาสุนะวังดัดปิกันเขากับปุ่มกะหักก็ไม่รู้นะกัดปะเราละนะอันนิวขังแล้วจิวนาสุนะไทยเราดัดปุนีกระทุ่มไม่เขาแล้วจิวใจไตเหล่านี้ไงตัวใกล้มุนเตียงเขาได้ใกล้เตียงกันนายไม่รำก็จะใกล้มุนปีเขาได้แล้วจิวใจไตเหล่านี้ไงตัวนะเอ็กโซดัสรุ่นนักกันนายตัวสนายเขาจะปะดาวปุ่นนี้เขาริงจันไตตู้ไม่ใกล้คุณกระทุยรุยใจแสกไตลาแล้วนะใกล้มุนเตียงกันนายคันนี้ใกล้มุนปีเขาไตเหล่านี้ไงตัวนะรากวังรุยโมเสสเขากระดินทันเทียกเงินทันเลย มีตรงแล้วจิวน่าใจอิสราเอลใกล้คุณไหมอิสราเอลไม่ใกล้คุณกวยรวยใกล้มุนเขาไตเราบ่ไม่ใจไตซ้ำไม่ไตตรงใจรักมาแค่เจียนไม่กวยเลยกบ้าได้ก็ไม่ทุกก็ไม่ใจคนนี้ยิสุคริสต์วังดัดปิกันเขาครอสเขาก็ใจใกล้เรานะไทยเราปุ่นี่มีใจไทยให้ดีตันก็ไม่เทียมไม่งำแผ่วตะสุรีงำเราไม่ใจคันนี้กัดปะเราไม่ใจคนนี้ดาวเราไม่ละริเขานี่กุมาปะตาวปุ่นี่แล้วจิวนาตุงใจคันนี้กันอยู่รวยดินดาวเราไม่สุมไม่ลัดปานเขารวยอันนี้สนาปุนากวยรวยกตางำเราเทยจนั้นดาวเราไม่ตรงละริ Revelation รุนักกันไอตัวรุนักขัดคุตปะตาวปุ่นี่ให้กิวกตางำเราปุ่นี่ตัวไม่สามารถตะบุยตะเจ้าตัวเตทางงังดัชตัวไอ้กัตตาทำไมคิวทางงังที่คิวตะบุยโซ่ที่คิทางงังให้ไซตานตรงซิมโบลสุวรรณปุตเรย์ตัวเองปะได้ไม่เข้าแล้วจิวน่าจันไตตูนี่นะเดย์ตัวเองแล้วจิวไตสุรวยตังแล้วนะคันนี้ก็ใจไตเราตังพวกเขาอิสราเอลไม่เคยคุ้นกวยเลยนะก็จันไตตูปุ่นี่จันไตมีนุ่งจิงบังไตเร็วนะคู่ไม่นุ่ยเลยขายเราไม่เตียนไตมีตูนี่นะไอ้ตัวนะตัดปัดไม่ละริกรู้นะกันไอ้ตัวงตัดสัตว์เขาตกมาฮิลาเว้การปัดวิ่งไงต้องเทียกเรียกไทยไม่กวยเลยนะเสียงแบกนะก็มาไทยสามีโตการปัดวิ่งไงให้ทุยเข้าตัวไทยจันแต่ตูนินเดย์ตัวเขาริงจันแต่ตูมาเกยตัวไทยมีตรงการปัดวิ่งไงให้ทุยมาเกยมีตรงแตกตูให้ริวนะมีตรงแตกตูรับมาเกยกินกาไว้หรือตูนูมาเกยรับมาเกยไทยรากวังตรงละเรียนบังเขาบัมไม่กวยหรือตูนูมาเกยรากวังอิสราเอลไม่ตรงรากวังเขาลุมเราไม่กวยหรือนาตูนูมาเกยติกิรากวังตรงละดันบังเขากัละเรียนบังเขาบัมไม่กวยนารุยตูขังเดย์ตัวยิสุคริสต์วังดัดปิกันเขากระตุบมาขมายรุยกุมาสาลเวไอรุยนังนิวเขากะลิงเสียกกะสาตัวไงนังนิวไม่น้ำเป่าจันตูมาเกยไทยคันนี้กระใจจังมาเกยไทยนังนิวริงมาเกยตัวนะอาจันตูปุยไม้คันนี้อาใจจังปุยไม้กระถุยเขาริงสวงไม่นายตัวนะจอห์นสรุปตัวอังริงอุนักทุ่มก็แต่ริงอุนักทุ่มเขาเลยริงอุนักปะไตก็แต่ก็มาปะเต้าปุนี่มีกันที่เขากระตานรวยเราแล้วนะกระปูแดงแทงตัดดัดคังตัวบ้าไม่กันเขากระปูแดงแทงหันวงดัดเขาหันดันกวดหันวงดัดคังตัวบ้าไม่กันเขาไทยกระเจียบกันรู้นะกันไอ้ตะกาวแล้วนะคำไม่ตรงแตกตูอันนี้เรื่องนั้น last supper นะแกว่าไม่ได้ไม่ตรงแตกตูได้กันอยู่ตู้คังจังคังตรงไกลไม่กันเขาไทยมีตรงจิงบังไทยยิฮูดีไม่ตรงอิสราเอลไม่นุ่นตรงป
pass over zingbang kahak thei tu na Bible ka hilawai mi pui zingbang hai bailat lan mai zingbang khone kalam tho khauring suloi mitung tan roi te tan magei tiki Jisu le kazia mainun tu khang zang khang dung kai bigan kautai kamai ruina tian dum akhat la lana thon ku law lana bi bag nak kuma kaniu khau salau dei mi hai nang niu khang roi ti lau mai apum thei ata ning tau bam khang nang niu mi hai ta no tunan than mai luk sui na kanai tuang runa sekiu ko to patau puni hai tai kuma tu tang zang tang bu khau buang tai la na kamai ru sai mi buang hai nang niu khang bun palau mai lading than dung zai ye tuna luk sui na kanai sui khota Jesu Christa ka zan ka zai cross khau kat palau lana ti lau ni mai ta in kham mai tung tak tu gan khota zau le tian khota ka zan khani ka zai suna ti lau ba mi tai nei kamai runa ti lau rai pi tung thai cross khau kamai runa kat palau ni mai pum khani ka zai ta tian le zau khota in kham mai tung tak tu khota kamai bam thei tuna ti lau pi tung thai hai tai kuma than mai pol rui sakaloi lodat puni rai mi tung Corinthians runa khat tuang sui na pungu khota ni pa dau puni hai tai kuma zingbang nap tu tu tang bu khau kamai rui buang akhat lana mi hai azai rui sulau mai lading than tong buang ngei nang niu mi hai zang pui kathui ata ning tau bam khang tano tuna than mai pol rui salawei ai hai ring main tia nei tuna Jisu rui sai John saruk tuang ring dai na tsat khau Jisu rui min tian tai apum thei tuna ka ziap nun khau ti lau mai gan khau Israel mai nun rina Moses ka than gwang dat mai gan khau tian ka than ramagi dai mana ta zigram khau kani rina tuwa mai tung tian dai mana tuna ka wai mi tung tian dai ka than suna ka mai rina phungong lau dat puni tuna rigun na lum ngai na bam mai ta Jisu Christa ka mai ka hak rina gwanga tina thui lau dat pitum thei tuai pangu mai khau mi pui ngai ti hai ning tau mai ngai suna ngai bam ni nai tuna keep the Passover as a day of remembrance ata ning tau bam khang ra gwang ri nang kan balau nang niu ting kan lo mi ta ning tau bam khang mi ngai hai ngai bam ni nai tuna Exodus runa kanai duang runa patai khotong mai hilawei kum bi jang rui ngai liang wei na ri nu magai ngai liang kanai na ri nu magai ngai liang kathum padai na ru nu magai tiki ting kum pum mi tuang ngai hai ngai bam ni nai tuna sai ma Israel menun gwai runa mi ngai ti hai ting kum pum ra gwang ta thon na ngak bam pi ngai ai Jesu Christa le ka ziap gan ru na kanai kham mai tung tak tu ba mai gan khau tai kamai ri salau dat puni ata ning tau bam khang nang niu mi hai ta no tuna salawe than mai luk ru na sui na kanai tuang runa sekiu khotai kumbi jang rui ka ziam nun rui na ka zan khani ka zai ti lau du mai pu ta ning tau mai ngai suna kani rina ngak bam khonei hai kiu kani rina Greek mela thang rina Eucharistia tuna ke oi Eucharistia English and translate su pata Eucharist wa meta samai ka ba to Eucharist samai ka ba to thon ku lau mai ra gwang ta thon ku mai tu me tong ka ba ai Jesu Christa thaina ring thau dat mai gan khau tai ring thau dat lana ka ziap ganai Cleopas le ziap akhat tu mai pu hai Jerusalem koroi Emmaus nam thang ta dat khang tat bom khone tu ai kum pui gan khau tai Jesu kamai ka hak runa kanai dang khau wanga tat lawai tiki kanai hai mi pu ta kiu thau cho tu mai hau pat ma khone tu ai kalam thu kanai mik tin zai lau ti bi jang krina kumai tiki kanai rina tu khang jang khang Jesu le dung kai bi gan khau ta Jesu ri ta bui ta lau kan bo kamai tian la lana bi bak lana thon ku lana kanai khau ti lau rap tu bi gan khau ta kanai mik rak pa re tu nan than mai larik luk roi hi bi luk tuang sui na padai tuang tamru kore tamru na khat ko ta kamai ni pa tau puni Emmaus tong sang khau tai hai kiu tabui kabal so tu thai tian le zau tai kazan khani ka zailing thai tu nang kham mai tung tak tu khau Jesu Christa na ti lo mai ta than mai pol tung lat kang khorisana nang niu mi hai
tu pui gan ka thui khani zang pui gan ka thui ata ning taw bam khang tano tuna tan bam hai te tan bam khone tui te ani uni ka khau ka chang ka linga ring puni tu tu ngai zen me goi lei rai liang mai kan pat pi ngai tai tabui kum ka hau kan tu chau thui thing mai khau ring zan tu mai tung dam khoroi ka hau kanaiก็มาจิสุคริสต์กัดทันไม่แล้วจิวนะกัดทันไม่ตรงพาสโอเวอร์สนะวังดัดพิกันเขากัดตรงตานแต่ตะบุยกุมาลวยแล้วกันตุเจ้าที่กี่คำไม่ตรงแตกตูกันก็ได้แล้วจิวนะตรงทุยทิ้งไม่เราหงแล้วจิวนะกาจันคันนี้กาใจตู้ไม่ดำเขาเลยลวยแล้วดัดกันเลยมีให้ตะบุยเจ้าตัวนักกระทายปุกิปังอ่ะปัดเราไม่ตรงรำแค่รากงด้วยนะกาเซียมสุยเราที่ไปแจงคนนะคันนี้กาขันสุยเราที่ไปแจงคนนะปัดบังบิตงเอ้กุมไปแจงด้วยอาตานิ่งเต่าบัมคังมีไฮตานบัมโมตัวนะจิสุกหักรวยสาเราไม่แต่อันนี้อุปันตีเขาตานบัมคังตุกะเกนายที่นักผมเทจานซาเวรินตัวไปปูไฮฟรานซ์ไม่ตรง politician เล่ lawyer เร่ก็ไม่รวยกุมาสาเราเว้อันนี้ตัวงแตกตูรินะอันนี้ตัวติงกวนเราปุ่นี่ตัวนั้นใช่จิสุคริสต์ไทยอันนี้ตัวงแตกตูแตกจังสุบัมคนในไทยอันนี้นี่คริสตาปุ่มอิงกวนปุ่นี่ตัวนั้นท่านไม่อากาสตินรินะสักกลอยเราได้เลยอันนี้ตัวงแตกตูแตกจังรินะขันรำกิไทยอันนี้ตัวงสินแจกรินะอันนี้ตัวตีริงบัมมิกุมะอันนี้ตัวงบานปันตีตัวตีริงบัมมิกุมะอันนี้นี่คริสตาตัวปุ่มอันนี้ตัวงแตกตูแตกจังสุบัมคนในไทยอันนี้นี่ก็เขาเร่งปุ่นี่ถูกต้องไหมกุมที่นั้นท่านไม่พอหรือบ่าวน่ะทราบตรงไหมไอ้ทุกไทยเทที่กิคริสต์อาเขาเร่งมาไม่ตัวนะกาลิเชียนส์กันไอ้ตรงสุยก็ตัวนี้ปัตตาปุ่นี่คริสโตเฟอร์ตัวไม่ปูแล้วสบวนนั้นเรื่องน่ะสุวรรณของไงไม่ปูให้ลู่ให้ไม่ปูเว้คริสโตเฟอร์ตัวไม่ปูให้ก็ไม่ลู่ง่ายไม่ขัดดำละเว้ไม่ต้องลู่ไตเติลเกี่ยวกับสายมิลูให้นังคังสุปุงเอตัวน่ะลุมเมตัวน่ะสาลเว Hope this song is for you มิลูแต่ตรง favorite song ตัวน่ะบ่มีตรงไงมิลูเขาตัวลัดแกงไก่ฮักใหม่เขาลัดเต้าฮักไม่ตรงลัดแกงขัดไหนก็มาสายนางรุยรำอาคัดคังไทยเล่าคังหมาเกไทยตะบุยคังเร่งบัมตุเจ้านางรุยไทยเล่าคังซาไม่บัมแมกเกไทยนางเร่งบัมมันซาเดย์ตะบุยขังเร่งบัมตุเจ้าตัวนักมาสาย If you have nothing to die for what are you even alive for ไทยเราไม่บัมซาไม่บัมนางปันตีเขาแม่ก็ไทยตะบุยขังเร่งบัมตุเจ้าตัวนักมาสายมีลัดแกงให้เขาลัดเต้าหักไม่ตรงลัดแกงขัดไรปันตีเขาคันนี้นางปันตีเขาไอ้ไทยนี่เร่งนี่ไอ้ตัดการปัดไม่บัมอันที่ตัดปัดกันนี่เทยตัวไม่บัมปันตีเขานางปันตีเขาแม่คนในไทยอันนี้ริงมัมมาตะบุยคำโจ้มาคนในไทยตะบุยคำริงมัมตุโจ้ดูนะอารานะตะทันมัมตรงไงนางนิวนี่กระนางนิวรานะทันใจว้าวอินเดียนไม่กวยเลยอาศัยอันนี้ริงอ่ะมีปุยง่ายการปัดปุยง่ายให้ง่ายบัมคนในไทยคริสตาลุยนะเศร้าเล่าปีบัมทั้งไทยคริสตาลุยนะเลียนเล่าปีบัมทั้งไทยปิ้งมังอ่ะแบวนะตัดปัดงามไม่ปุยปูนานุนเป่าไปคันนี้สบวนนุนคันนี้ leaders นุนสุขเอาตัวน่ะแปลกทั้งเรื่องมาการเรียนเราไปตรงไทยกลัมทุนท่านไม่พอเลยร้องไม่นุนคังก็มาซาลาเวอันนี้ริงไงไทยอันนี้ริงมาไม่ให้เป่าไม่ขังไงอันนี้ไทยอันนี้ไทยไม่ให้เป่าไม่ขังไงก็มาอันนี้ริงปุนี้ไทยปุนี้เป่าไม่ขังไงตัวน่ะ Romans รุ่นปัตไตตัวจะสัตว์ก็จะปัตเต้าปุนี้อารามนำจวนเขาลุงบ่ไม่เจียนไม่กวยเลยรากวังเจ้าเจียนปานเขาเลยคันนี้กระตวงสุเฮียมปานเขาเลยอารามนำจวนเขากายไม่บูทาวไม่ที่กี่รำบัมกันแสกเขาตัวเทียมเลยไก่เหล่าตัดบ่ไม่บัมกันไหนไอรุณาก็มาสักบ่ไม่เจ้าบ่ไม่กระบัมกระทุ่มเขากระลำกระทุ่มเขาไอรุณาอาศัยสบวนนุนกวนเขาปุยปูนุนกวยเขาอารมณ์นำจวนเขาลุงบ่ไม่กวยเขาไอ้ลุงสูน่ะคันอินเซียนน่ะไม่กวยน่ะดับ challenge สุเหล่านี้ตัวไม่บัมกระทุ่มไหนไรเลี้ยงไม่เขาตูจังไม่ลำเขาตูจังบ้าน่ะปุยปูคันนี้เนาน่ะคันนี้กานน่ะไก่คุณต้องมีดุยสุไก่แล้วบ่ไม่ไก่คุณปุ
ปุยปูนุนตวงเมกดุยที่ใครละว่าไม่อจุนายเดียรำนำจวนเขากุมาไม่นุนตายมีตัวง่ายรวยแล้วนะมีตัวลุงเขาแต่ลุงไก่ดัดนี่ตัวนะกะขันบ่ไม่นุนกวยตายอาศัยตัวpass over ตรงโซเฮียมแต่อินซากระแรงไก่ปุนีตัวนะอาลัดอาแปกทำเลยกระเรียเราไปตรงไงกันไหนมีเขากระสับกระเรียกลำเขาคาทอลิกไม่นุนบัพติสนุนตะขันเลยเดี๋ยวนี้บัพติสนุนคาทอลิกนุนตะขันเลยดิ่งไงลัดเสร็จเรียวลัดลิงสาวเราหวังเรียนเจียนในตัวลัดลิงสาวไม่นุนตามินุนตุกุมได้มินุนตุกุมได้บัพติสนุนตุกุมได้คาทอลิกมินุนตุกุมได้อันนี้ตรงสรวงเขาอันนี้แต่ลัดลูเราเรียวอันนี้เรนัลัดลูส่วนเราละไงสาเราละไงหวังเราละไงกุมมิตาคริสเตียนไม่ตรงใครเรียกกลับมาใครจะน่าจะลุ่มไหมอันนี้วิตรงพาสโอเวอร์ตังบุ้มไม่ตรงลุงก็แต่ลุงไก่ดันนินเดียตัวนั้นนิ่งบอมคนในไทยวิตรงพาสโอเวอร์ตรงสวยงามให้สากระแรงไก่ปุ่นี่กระทุ้ไม่เข้า election ลำเขาอารามเขาสุนซ้ำลุงซ้ำลุงบ่ไม่รำไม่รวยกระแปงปัดรับตัวก็นั่งรำเส้นได้ไม่ทุสรินนะกายนั่งนิ่วลุงนิ่งได้กุ้มตินะกระสับกระเรียกตัวนี้ก็ผู้มาก็มาไม่กล้วยนะลุงซ้ำไม่ตัวง่ายให้พุ่งปลาว่าไม่นั่งนิ่วลุงนิ่งได้ตัวนั้นดีไงตัวนั้นสาวไม่รำไม่อารำไม่แต่สะทวนหังสาวไม่ได้สรินไม่รำในลายที่กี่ election วางรับตัวไทยคริสเตียนไม่ลุนแต่เฮาปัดตัดมังไม่นายระเบยมีปูคริสเตียนนี่มีปุยคริสเตียนไม่นี่ฮินดูไม่นี่มุสลิมไม่นี่รำมาที่ไทยบูดิสไม่นี่ตัวไม่แต่กลุนแต่เฮาปัดตัดมังไม่กระบำกุมานายระเบยไก่คุณบักตุนีพรมลิงบักตุนีไก่ลวงบักตุนีนำบักตุนีกุไม่แต่ปัดบ่ไม่ตายเทียมมริตานสวมตัวนักของไงตัวนักไอ้ตัวลุงไหมกุ้มไปแจงคนเลยนะมีตัวง่ายเราแล้วนะกุ้มไอ้ตัวไตอันรำเขาปัดดัดปุ่นเดยที่ปัดดัดนั่นเดยตัวไม่สุนนายบำคนในไทยมีตัวง่ายตรงสวยเยี่ยมไตอินซากระแรงไก่ปุ่งไงตัวนักอะไรแปลกทำเลยกระเรียนเราไปตรงไหนบ่ายไม่บำนี่นายบำของไงตะกี้ก็ได้สุนัขไอ้เรื่องนักขัดบำไม่คันนี้สักบำไม่กระบำมีตัวกระทุ่มเขาอารมไม่กวยนำส่วนกวยนำส่วนมาเขาลุงบะไม่กวยแต่สัตว์ challenge สุดเราไปตรงไงกลำตัวไอ้เจียนไปแจงเลยลุงสูนับบัมไปแจงเขาเลยก็มาไม่กวยนะกิ้งสุยนั่งกิ้งเราไม่ขังตัดได้นะทนกวยไอ้เลยสักไก่สักกูเราก็ไม่ลุงเขาตายกายไม่ลัดซาปเราคนในไทยลาเรานุปิลัดซาปเราคนในไทยลาเราโทก็ไม่ติกีลาเรานุมักไม่ลัดกวยแต่โตกันปฏิโตมีกวยให้กระปูกนาคันนี้ผู้แมงท่านมิจันเขาสารพิตัวไงอาเมนทงกุเทนี่ตัว Reverend Father ดิ่งบ่มิดาเขานี่ตัวกันให้กุมลาเราคำนี้เท่ไม่ได้ปรีกายไม่เราเท่นี่มันก็เป็นข้างติ้วเราไม่ตัวติ้วจุยเนี่ยติ้วเรามีขันแต่ทนกูเท่ไม่เรียนเจียนสั่งอ่ะมีตัวโปรแกรมของกระเจ้าเรามีขันแต่ทนกูเว้ยเจียนในสักควงสวยจะมีตัวเลินแต่เดี๋ยวเราไปตัวเท่อีตัวกระดาวซามิลานากันใครครั้งนี้ตีเราตะคำนี้อันนี้ตัว Reverend จันนิ่งกุ้งกับซาบคอจีเผาไม้ไม่นี้กระบำเขาแต่ดิ่งแถวเราวิทัยอันนี้รำคาญตีเรานี้Reverend Father กันละงามเราคงได้สวยงามได้ในที่เราสุกันเดียวจู่เราไม่กวยคนนี้เราคงต้องสวยงามละเต่าของไทยเดี๋ยวก็มาลงกายแท้มาทั้งเขาตะไก่ได้ที่เขาอันนี้มาทั้งเขาตะไก่ได้นี่ไม่กำลังแสกแต่ปากก็สอเราปนี้ก็กวยนรามักษณีมีข้างเตก็มาสัมดานะบอมโป้ตัวมีแต่สาเราไม่ต้องแท้โปรแกรมของเราไม่กระเทยแต่ว่าให้นูกายไม่รู้นายWomen's Society บำไก่แจง Baptist Church ในลาเราปนี้ให้ที่สัมดานะบอมบิดาเขาอันนี้โปรแกรมก็สวกงาที่ไทยเหล่านี้เท่นั่นนี่ที่ตะวังเราสินโนเท่ก็มาทั้งเขาการปัดไม่ง่ายรวนรีดินไม่ตัวมีนายปุ่นี้ให้แต่ดิตัดเป่าปานไม่กันเบนเนอร์ history committee จังใด
นำจวน Passover celebration ก็ไม่ระลาเราปุ่นี้ให้เดลอยดักนี้ด้วยไทยนุกายไม่รู้เส้นได้นำจวน Center Church Choir ขลาเราปุ่นี้ให้เดลอยดักนี้ด้วยไทยลุงดิงลานาสวยยำล้อมิกันไกลวงกาแกงใหม่ Pastor CNCC ก็ไม่รู้ใจล้อมีเขามีตัวมุงแต่ไกลปุ่นี้มาทั้งเขานุกายไม่รู้ในดับปุ่นี้ Women Society Combined Choir รำลาลวงเส้นได้บำไกแจงคันนี้กะฮูลอง Center Church Combined Choir นันนุกายไม่รู้พงว่าเราดับปุ่นี้มีขังตนี้สังขารบำปัวแต่ว่าไฮกองลานะบ่มีไฮบำไกแจง Baptist Church ดวง Women Society เทไม่ไหวนะกิ้งสุยนะกิ้งเราเขา
กันอยู่คนกายไม่รวยเราหวังต้องไล่แกงแต่ลู่สุนัขส่วนสุยนะโซโลไม่รำบำกายแสงแบบที่เชิร์ชตวง Women Society กอยร์ตายเราหวังจันครอยนักลอยนะทนกูเอ้กันอยู่เขาเราหวังต้องสวยยำได้ในที่เราไม่สุดิวสู่เราไม่กระถุยคนนี้เราหวังต้องสวยยำละเตาของเทยลุมกายเทยมาทั้งเขาอันนี้ตะไก่ดนุขางอันนี้ใส่ตัวกระมงเขา History Department เขากันเบนเนอร์สนับบัมไม่ก็ไม่เรียนามิพิบัมเขาวังดิงละนาอันนี้ตัวคุมง่ายตัวโดนรีให้เดี๋ยวเรามีปุ่นี้มาก็ไม่วังลาเราขังกันให้ที่เราไม่ต้องไทยเจ้าเจนปฏิกไม่รากวังถอยกูเขาอาศัยอันนี้คริสต์ใจปานคนไทยไม่ป้าบังคนนัดดวกประเทศการบันปันตีสุดเทตุนะรากวังจะถอยกูนะ Christ our Passover ตรงละดุนบังเขาในลานะคุมง่ายได้สุนับไม่ให้ตะบุยคนกับบังกับบีสุนัขวังตรงโซ่ละเต่าตรงโซ่ตุไม่อันนี้มาตะขัดนิ่งเต่าพอคันนี้อารามแสงได้นำส่วนเขาเท่าเลยนะคริสต์ตรงไฟแกนไรนะสุยก็เราไม่นุนโซ่ตุไม่ได้อันนี้นิ่งเต่าหรอกพอกลุ่ม1918เขาเป่าน้ำริจินนางไม้แปกเจเลร้องเขาคริสเตียนสุปาไรเลียงมิปูมณิปุรจิงรำกปุ่มนักไม่ลุงไม่บัมกวยนะเขาแอดวานซ์ลิสุเลนะคริสต์ตัวไกซัมไตดิลิกตะเหล่าไทยคริสต์ตัวไกซัมต้องทูเต็นเราเล็กเหล่าไทยมีตั้งแต่นั้นอารามแสงได้เขากระดวนสนะคริสต์ตัวซัมให้กวางแท้กลุ่ม1935เขาเป้าลัดดีแกงไม่เซนแปงปาเซอร์เป้าฮุเลียนังแกงไม่กนิวตรงทีมกระเจ้านะอารามแสงได้เขาคริสต์ตรงไกซัมให้สันโดวังแท้มีตรงไกซัมสันโดวังมีการเขาตายอันนี้ริสักวงสมัยกษันกงสาบเขาอันนี้ผู้เป้าสมัยเป้าริววิยังปานไม่กลุงไลนะคริสเตียนสุปัตแท้กระตวงลุ่มไม่ตวงสักที่ไทยลานะ20 June 1935เขากระต่ายให้บัพไตสุลาวเท Reverend Fakho Selhau Superintending Pastor Northwest Christian Association ก็มาในบัพไตสุลาวเทมีเขาตรีนาแถวนาก็ไม่ให้จังได้นำส่วนเขาสังได้เขาไรเลี้ยงไม่ตรงคริสเตียนไฟเนอร์จังได้ตัวมันสันให้สิ่งคิวไม่สักควงสลาวิวไม่นิ่งเต่าในบ้านขังกระสันให้ได้นะนายเราแท้เป่าริวเบียงคริสเตียนสุปเทตัวไม่สังได้กันล้วงเขาไทยประเทศคริสเตียนสุเทตัวไม่ไทยไปไปตั้งสังได้กันล้วงเขาบ้านไม่ตวงผู้เป่าสับเรียให้ตั้นนะกระบดแท้เป่าริวเบียงหายแสงได้ตวงสับเรียกได้ผู้เป่าสับเรียกได้สุบักมันใช่แย่ไปตวงแสงได้ไปตวงนักเรียนปิวมันใช่แย่ตัวน่ะกระต่ายหายกระรู้เขากระไก่คุณเขาแสงได้ไปตวงตันไม่ละดันละเรียนแบ่งเราแท้มีกิทุตบุยตุยโซยิ่งเต่าเจ้าของแสงได้กระลวงเขาคริสเตียนตวงตานคัดสนิตาเราหนุ่มมาแก่ไก่หลวงตวงสร้างได้ไก่หลวงตวงในนูกะกวยแงกจุยหนึ่งแงงนี่นะแร่รากแข้งรีแข้งมีตรงดำกะกวยเท่ามงดำกะกวยตีนี่นะแร่ตันเลียงมีตรงละดันและเรียนจีเราแวอาคัดเลยนะกัดซับกระเรียกใบไม้รันนิ่งไม้คริสเตียนไม้แสงได้ไกลลงเขาลุงนุ่มมาแก่แรงแป้งปันน่ะลุงนี่นะเทลุงนี่นะเร่ไปริชาไม่ได้ปิวนี่นะเร่ตัวเลี้ยมลุงนุ่มมาแก่ตั้นไม่ตัวละดันริววิยังเขากะไก่กะคุณเขาตีเราแท้เป่าริววิยังกะไม่คริสเตียนสุปาแท้กะลุงนิ่งเขาในล่าไม้บ้านไทยไม้จูไม้แจ้งแทงไม่ละต้องมาแค่ไม่รู้สินุยมันล่าไม่ตรงลุงเขาที่ลุงเราหนักกันเปล่าแท้
กะปุยกะปูแม่แม่งัดสัตนะกุมางังบัมแม่งะทรงดวงแม่งะลุงเหล่าแท้ไกลวงไม่ก็กวยเรนกตากันขาดุลอยละดำมาแค่คำนำไม่รู้ปฏิกงักไม่เรนระแข่งงามิตรงไกลลวงเขาลุงปะเหล่าแท้กุมบัมคนสนี่ก็ไม่ให้คริสต์แต่ก็ลิงไม่รากวังเงก็ลิงไม่ริงบัมไก่ปะเวตุนะก็ไม่เรนคริสเตียนสุปัตนานาบุปผาต้องสับเรียกสกินให้ดีไก่ก็ไม่มาทำไม่ละไม่บ้านไทยไม่ก็ไว้แต่กันไก่เหล่าแท้เรนราซักตลันมิกดุยไก่ไม่ก็ไว้แต่นิ่งดันมาแค่ปิงดันมาแค่คริสต์ตวงพายแกมสุยนานิ่งดูเฮาดูนะก็ไม่เรียอารมณ์เสียงได้เขาคริสต์ตรงพายแกมดรายนะสุยก็เราแท้การเรียวเขาแกมก็เราแท้ก็ไม่รู้นะแกมก็เราไปปล่อยเขาเลยแกมก็เราไปตั้งเลยอารมณ์เสียงได้เขาอารมณ์เสียงได้นำส่วนเขามาทางสุนัขคริสเตียนให้บูบะแท้อารมณ์เสียงได้นำส่วนลุงเขาอารมณ์เสียงได้เขาอันนี้ปุ๊บเป้านี่ริสักห่วงสมัยก็จะกุ้งก็ทราบข้างเขาเป่าริวบียังปานไปคริสต์ตัวกันริวไม่บุ้งดาเราไม่ป่วยทำไมนิวใส่ให้ไทยช่วยนะไทยเราพอก็ไทยล้วนก็ดันไม่สุนาอาสามาเขากุม1936เขาอันนี้รินเซียนใหม่นี่ริสักห่วงสมัยก็จะกุ้งก็ทราบข้างเขาเป่าเลียนนี้ยังเผาใหม่ก็ไม่นี่คริสต์ตัวกายซ้ำใจสู้เล่าเขาเลยก็ไม่ขันก็กายคุณไม่ก็กวยคริสเตียนสุดแท้ลุงไหนปัดแท้ก็ตัวลุ่มไม่ต้องปันติก็ตัวลุ่มไม่ต้องสักที่ไทยลายนะก็ไตให้เป่าหุ่นเลียนนางแกงไม่ก็ไม่รอนบักตายสุดเหล่าแท้มีนุ่งเขาตัวเลยมีเขาตัวเลยแถวนะอันนี้เราสักคนสมัยเป่าเลียนยังเผาไม่ก็ไม่ให้แต่ในไม่สุนาจังได้นำส่วนเขาคริสเตียนไฟน์รับจังได้ต้องจันพวกให้ก็จันในสิ่งที่ไม่ก็จันในได้นะนายเรากันไทยก็ตั้งได้เขาก็ไทยล้วนก็ดันไม่สุนาอันนี้ผู้เป่าสมัยก็จันกงก็ทราบกันเขาเป่าหุสับเบียงปานไม่ก็ไม่นี่เราหวังต้องซ้ำแต่สู้เราเลยนะริงเป่าเราหวังลิงกับคริสต์พระบอกไม่เย่แต่ก็ไม่นี่ก็ลงไล่นะคริสเตียนสุปัตแท้อาศัยให้อันนี้ริสควงสมัยเป่าริวเบียงเป่าเลียนเนียงเผาไม่เป่าหุสับเบียงปานไม่ไรไม่ก็นายไม่กระทุบไม่สุนัขอารามแสงได้นำส่วนขังคริสเตียนไฟเนอร์สุนัขกัดปลมินุนแท้อาศัยให้กันนิวนี่ทิ้งแก้วของที่เขาอันนิวเล่ตุนาเราหวังตาทุนกูนะอาศัยให้ปาสอบาสุกกระเจ้าว่าเม่ทำไมนิวตัวมาสุนได้มีไงกันนิวไทยล้วนก้นมาสุนาอารามแสงได้กันที่เขาอารามแสงได้นำเขาคริสเตียนไม่สุปันไม่ก็กวยไตตันนักรักเต็มมารายริวในสุบังคนแน่ก็เมื่อกี้ก็ล้วนกันในไม่สุนาอารามเขาให้กุม1944 เขาอารามแสงได้กันล้วนเขานี่ก็แลรุ่นปัดได้ให้เราหวังตลอดเลยนะคริสเตียนให้กันเบิร์ดสุปัดไทยคริสเตียนไทยปัดคริสเตียนสุปัดแท้มีนุนก็ไว้แต่เนี่ยนิวใส่ให้เท่าหรือเท่าโซ่อปูอาศัยโซ่อปอุโซ่อปุยโซ่อปุยแล้วโซ่อันไหนโซ่เท่าโซ่ตัวไม่ได้นิวมาตัดจุยเราเจ้าพอก็นิวห้วยกิ้วทูไรไม่เข้าเพียนจินนั่งปานไม่หูปีดียังป่าไม่บวนหลงปานไม่เพียนรีจินนางปานไม่นำรวยปานไม่เซียนรีกียังปานไม่มิวลวดเสียนางรวงไม่ไกรวงเสียนางปานไม่
สิงคิวดาป่าไม้หูจินบุยังสิงว่างไม้ดวนหูวางปานไม้แรมปิงกวนไม้สังจัวลิวป่าไม้นำดิงามลิวป่าไม้กันนี่ห่วยให้ไทยกันนี่ห่วยให้นี่อารามสังได้กันหลวงขังอารามสังได้มันนำจวนของจิกใจสมขังคริสต์ตรงกันริวดันกาเราไม่นุ่นเกี่ยวกันนิวไทยอาศัยป้าสมบัติตรงเฮสตรีตรงปริล้วนลำให้ไกลนักทุกงะก็ลำให้มินนักทุกกษัตริย์เรานี้เองก็การให้ลิมิตสุดแท้อากูบอาควายกับบังกับบีคนกับตัวงันให้อันนี้ตัว history really สุดแบบกันคนน่ะละเต่าดับเน่ตัวเห็นไหมว่านี่เขาสาวนี่แท้อาศัยตัวง่ายลงก็ท้อมีตัว history ให้ที่ปะเล่ามาเขตะกี้มาทั้งคนน่ะอันนี้ตัวกุมง่ายรวยดับกันคนน่ะก็ลำกับปุ่มให้เฮาดับเน่ตัวมีให้ไม่ว่านี่เขาตีนิ่งเต่าเราไรตัวง่ายกระตังดัดเข้ากลุ่ม1946-47เขาอารามสังใจกันหลวงเขาให้ผู้เป่าสับเรียกตันนดิ่งมินุนนะก็เทียกใบนะคริสเตียนมินุนตารันนิ่งมินุนตากระรักเกนั้นคริสเตียนไกคุณกระทุ่มลุงเขาตันสินตันเดียมไกกระคุณเขาลุงกับบ้ามินุนเขาสะบวนกันทุ่มให้คริสต์แต่ก็ไกเป่าลิงเอตัวน่ะคริสเตียนให้สุปาเร่กันอยู่ลงไลน์นะมินุนก็เท่าซ้ออันนี้มากุมแซวข้อมาตัดเราแซวข้ออะไรไม่เข้าอันนี้เรียนเซียนใหม่อันนี้ผู้เป้าสมัยอันนี้ผู้สายสมัยเพียนงามังเผาใหม่กันไหนไม่เข้าไม่รีแกงใหม่กระทุ่มไม่เข้าไกนิ่งลุงปานใหม่กันนิวหวยให้ไทยกันนิวไทยล้วนก็ดันไม่สุนามาทั้งสุนา1948เข้าอารามเซงได้เข้าคริสเตียนสุปาดับอินี่นายดมวยแท้มีตะกายหลวงเขาตันนะกรักบัมสินีคริสต์ตรงกายสัมทูนเราไม่ได้กระบวนแถวปัตนาคริสเตียนให้กันบัดสุปาดับแท้มีนุนกิทูจิลักเป้าแกงไม้หุเลียนนางป่าไม้ไกเนจินางป่าปานไม้ดงดินนางแกงไม้กอนไม้ดงดินนางกอนไม้หุซ้ำดินนางแกงไม้กันอยู่หวยให้ไทยกันนี่เว้ยให้นี่อารามไม่ขังใจเราปองนุนไทยคริสต์ตรงกันริวข้าให้กุมะ1950กุมแต่นี้อารามกายหลวงเขาให้คริสเตียนกายแหลกสนายให้สุปดมวยไทยมินุนก็เว้ยให้นิ่งเราเจ้าข้ออารามสังได้กายหลวงเขาคริสเตียนไม่รันนิ่งไม่เว้ยมีกายหลวงคนลุงหนุ่มเก๋แรงแปลงปันลุงนี่เด้ตัวน่ะซาลาอุตนากันนิวนี่กันนิวสุนสูนะบ้ามินุนแน่มินุนก็ไอ้แกเท่าซ้อไรไม่เข้าแต่วันนี้เท่าซ้อมาตัดจุยเราพ่อกันนิวตางั้นกำหลักเป่าแกงไม่ตัวหลักเป่าเผาไม่สิ่งคิวกวางปานไม่ลุงอันเดียงปานไม่ตะกุยกวนไม่งังพุยเผาใหม่ฮุเกดียังปานใหม่กันนิวหวยให้ไทยกันนิวหวยคริสเตียนสุปาดาไม่เข้าอารามเขากระเทียกใบหน้านะปะเร่มีกี่ทุกันนิวลงบ้ามข้างไปเขาตีเราโว้ตัวตนาในตีนาตาลันเลบุตรเขาลงโทตัวน่ะไปเรื่องตีเราเวตาลันเลบุตรชาไม่บ้ามให้อันนี้ตรงฮอลไทยเขาสกูลนะบ้ามตาลันเลบุตรตัวน่ะแก้วไทยมีบามให้ไรหนุ่มไม่ปิ้งไม่รอกไปบามสุบางคนแน่กลำทุราสีตันเน่มีบามเขาไม่รุ่นลุงหนุ่มมั่งไปบามสุนินาไม่รุ่นลุงหนุ่มไปขังสักเรามั่งไปบามสุบางคนแน่เท่ากูไม่ตายกวงเราวิทายทิ้งหนุ่ยปนูบินเราวิทายกระทิงกระแตวเราวิทายปุ่มเขาสุนูแนวเนียนไม่ปันนะกระเปียนกระระริวเวก็เขาสู้ไม่หนุ่มไม่ริวเวตัวน่ะไม่ปิ้งไม่รอกไปบามสุบางไม่บามแท้มีบามเขาใจผู้เป้านุนเนี่ยนะตั้มมีให้คริสเตียนไม่นุนรันนิ่งไม่นุนลุงกันเดียวลุงโท
ลุงเงตุยไทยก็นิวให้อาสาดมั้งอ่ะก็นิวเขาสู้ไม่หนุ่มไม่เลยนะบ่อยมาห่วงเหมือนกันเขาก็นิวคริสเตียนสูงงามละแกอาสาดไม่คนน่ะปุ๊บเป่าสับเรียของงานล้านเงินนัดปะเนี่ยก็นิวตรงต่ำไม่แท้มีการบิบามเขาห่วงละคริสเตียนสุปตามินุนแต่ห่วงลงนัดแท้ลงไปกันเขาราศีเราตวงก็ควักลวงใหม่ไรริวใหม่ราศีเราตวงงามมุดกันแท้ก็นิวคริสเตียนสุปามินุนก็ไว้ให้มีตรงบ้ามเขานิวไรน้องเขาไรเขาคริสเตียนสุปามินุนตรงปรีแต่นิวสวยก็นิวคริสเตียนสุปามินุนมีบ้ามตลาดเลบุตรตุนแก้วมีบ้ามคอย prayer fellowship ให้นายละเวมีบ้ามเขาแต่ก็นิวนะคริสต์มาสเทตัวนั้นนิวสวยลูกกระทุ่มเมื่อนะคริสต์มาสเวตัวไม่ปรีนิวสุตาเวในรินส่วนเซิงไก่ไทยเซิงบังส่วนการไทยกุมสนิกันอยู่ส่วนกิมทุยหลังอ่ะเราคงทนกูนะส่วนบ้ามีบ้าเมย์ตัวนั้นอยู่ไรเขาคริสเตียนสุภาพมินุนบ้าเมย์ตัวนั้นมีบ้าของซาลาบิบ้าเมย์กันอยู่ไว้1958กุมอารามกันอยู่ขังลงบ้ามขังในแต่เป็นไงเขาอารามจะไหนแต่ไฟก็แต่ลงเท่าตัวนั้นไปเลยตีเราแต่แท้จะไหนแต่ไฟบ้ามแต่อารามก็หัวลองอารามนำกับบังเขาตีเอมีบางคนแต่ปัดได้ไปกันเขาเตะท่อก็นิวมันใช้สิ่งให้ไกสินั่นนี่ปัดได้แท้มีบางคนปัดได้ไปกันเขาเตะคริสเตียนให้กับสิ่งไกสินะปัดได้ไปแจ้งคนนั้น prayer fellowship นี่ลาเราเท church นี่ลาเราแท้ก็มุงกระแรงก็ไว้ให้ทุยนะตาเราแท้ตะกี้มีบางคนแต่กันทิ้งแสงสินะสิ่งมีตรง church ให้ทุกแม่บางคนแน่ก็ไม่ตะกี้กุม1973 30 November ปีน้องเนี่ยนะสิ่งมีตรงจาร์สกันสุนะ ZBA บางเขา full fledged จาร์สุขังเป่า ZG ดินทุยยัง Superintending Pastor Northwest Christian Association ZBAM ก็ไม่รู้นะเท่ามงเป่าสุนะสิ่งมีตรงจาร์สุนะเราก็เล่าไปตรงตาแต่ก็ไม่ตาเราแท้มีเขาตัวอารามสังได้ Baptist Church ตัวไม่ให้สิ่งมีตรง Church นั่นลิงก์แถวเราไปตรงแท้กลุ่ม1918เขาเนี่ยนะเป่าน้ำรีสินังไม้แปลกเลยนะเจริญลงกับปุ่มเขาคริสต์ตรงไกซ้ำเรียวไกซ้ำถูกเดินเราลงมือทานะกระบวนแถวแท้คิดเกี่ยนะเป่าริ้วเบียงเขาเนี่ยแถวเลยนะแถวบวนเขา1935เขาเนี่ยนะกระบวนแถวกิกปะแท้ซาปะแท้มีเขาตัวนะกันในไกสิเอทอารามให้คริสเตียนให้สุปานมึงติ้งกุมริกสตรองกระทุ่มให้คริสเตียนสุปานท่านงามมึงบัมตัวหัวแน่กูเมติกีเราวงบุแมงตรงปุ่มตันปานคาร์นากุม1999 18 January ปีน้องอันนี้ผู้เป่าสมัยกันสันเรามึงอาสานะเป่าได้สินปานป่าไม่เป่าได้สินป่าไม่ก็ไม่รู้นะอารามแสงได้นำจวนเขาคำเลี้ยงไม่สุนะคริสเตียนไฮคริสต์ไฮอากาศเป่าเลี้ยงเทตัวนะก็ลุงไล่นะคริสเตียนสุปัตเทก็ตรงนู้นไม่ต้องสักขีไทยไลน์นะ Reverend MPA ก็ดีแต่แมงลง Baptist Church ตรง Pastor ก็ไม่รู้นะบัพไตส์หลอกแท้มีเขาตัวเลยนะอารามสังได้ให้คริสเตียนสุงามเทคริสต์เขาวัดเรางามเททันเทมีแสงด้วยนะอารามแสงได้นำส่วนกระปุ่มตวงปาสวัสดิ์ celebration ให้กุม2023เขานายที่เขาตัวน่ะแสงได้นำส่วน Churches Council ด้วยนะดิ่งแกแล้วไปตรงแท้มีตรงปาสวัสดิ์สุวิทัยไกเดียงไม่เสียมบุไรไม่ลานุขังด้วยตัวน่ะนำเขา Church เขารำด้วยลำเขาไปขึ้นเขาค่ายเขากระชุยเดียวเราขังแกเกนายพิจารณากะกันกับบิวให้ลาเราแท้กุมพิจารณากุม2025 January 29 30 31เขาสุดที่เขาตระดิ่งเราแท้ดิ่งเรามีตัวกะกุมกะกันไตแต่เอาเท่าอันนี้ปั๊มเขาใจของตั้งเราแท้กายกรุสิกมาเราคงจะเรียนปานเขาเลยนะอาศัยทูอารามสังได้นำส่วนกระปุ่มเขากัดซับกระยังแจงเขาด้วยนำเล่นนำอากาศเขา
church และ church กับเขาดีล้วนตัวตันปีตันก่อน leadership จังเขาเลยรำดุยรำบำจังเขาเลยใกล้คุณเลยก็คุณเขาอาคัดเลยอาคัดกับเขาคำไม่ทิ้งไม่พัวไม่ก็หัวไม่มิวไม่แห้งไม่คัดสินี่แม่แค่รักวังก็เลยวังไม่ต้องเจ้าเจียนเลยนะอารามสังได้นำจอยกับปุ่มตาคริสต์เขาอาคัดนั่นสินะบังกริวเราดัดแท้มีแสงเลยรักวังเจ้าเจียนสิงตามาสักงารักวังรำกายตาสักปุกเขาอดีตกรรมมากันได้กันตัวโซ่อดีตกรรมกันแก้วกันตัวโซ่ทุกกันตัวโซ่ไก่กันตัวโซ่ตัวน่าอารามสังได้นำส่วนกับปุ่มขณะซิกใจสมัยอาสามนาคาแลนด์มณิปุรนำเขาตะบุยเขาบ้ามันซิกใจสมัยก็ไกววังทอรักวังจะทนกูเข้ารักวังจะทนกูนะทำไมวังดันมักษาก็ต้องเสียมรอยสุรินะก็ต้องกอสเปลรีวายไม่ได้อารามสังได้เขาไกนะสลามิตกุมาก็บัมก็ทวินกติการปาร์เขาติการปนลงนิเทก็หิมติได้นิเทคริสต์ต้องสักลิงสุนิเทตัวน่ะอาศัยอารามสังได้นำส่วนกับปุ่มซิกใจสุมก็ไกวมีตัวลงดิ่งบางเขาอาศัยให้อันนี้ป้าสบายคุมกายได้ให้สุนับมีตัวไทยอารามสังได้นำส่วนป้าสบายตรงรวนรีกบังกบินทุกไม่มีให้ไทยอาศัยมีตรงป้าสบายเขาทุกไม่วังเหล่านี้มาเลี้ยงบางคนสินี่วังตั้งเหล่านี้บางคนสินี่วังตั้งเหล่างำมังก็เท่าสามังไม่น้อยนะก็แปลงก็รู้ด้วยปีด้วยบ้าในปัดในไก่ก็บำอาจุเขาบำไม่กระสิงไปในไทยมีกวยนะเขาแต่นี่อาคารนี้ใส่เสียไม่กับกวยนะมีตรงป้าสบัดตรงคนซ้ำสุนเรานาไทยเราเนี่ยนะก็ดำลานาไม่กับกวยนะเขาก็ลิงมีตรงป้าสบัดตรงเสียมลาเต่าไม่สุกันดีว่าก็ลิงมีตรงป้าสบัดตรงเสียมไตเท่าพวกนี้ก็แปลงก็แจ้งก็บำไม่กวยเขาส่วนว่างไม่สุกันดีว่าตอนนั้นซาเรานี่แท้อารามสังได้นำส่วนตาป้าสบัดที่สุเราไม่รักวังเพราะว่าไม่เยซูคริสต์ตาเจียนไม่ให้สู้ไม่กวงบ้าไม่กวยนะตาก็เลยนะทนกูแท้อาเมนป้าสบายตรงคุมไงรอนรีดินสุยนั่นที่เล่าไม่ history ตั้งกันเบนเนอร์เป่าดิตัดเป่ากระรุกในเราต้องสยามได้นั่นที่เล่ามาสุดเดียวมาทั้งเขาตะไคร้ตะคางนูไกไม่รู้ CNCC ก็ยังตรึกมองลาเราปุ่นนี้แจ้งได้นำจวน churches Center Church กันอยู่ตรงก็ยังนาเต่ามาตะวังเราหนุเทของเราหนุเทมาทั้งเขานี่ลุงกระปุ่มดูกระปุ่มลุงนิ่งกระปุ่มหรือสังขารนับบ้ำคังปาสเตอร์ตรงสวยยามคันนี้ลุงดิ่งลานาสวยยามในมีกันตายปาสเตอร์กลวงกาแจ้งได้นำจวน Center Church ก็ไม่รู้สิ่งเราปุ่นนี้แต่เอาให้แจ้งได้นำจวน Center Church ส่งก็ยังตรีนาหนูไว้ไม่รู้แต่ของเราท้อ Newton ngom ni
Thốn cụ đình thế, sang đài nằm dọn Center Church Song Choir, lu cả ba gai mai khuôn gai mày rồi, mấy quậy nó tại tì kinh tiền điện để lâu mấy tay, rau cũng rồi soi lâu mấy sụp điêu, tao hay níu thuốc mi gan khát chuna la buni, mi kêu thô lung ding la na soi hiểm này mi gan pastor kalonga cái mày rồi na, giải lâu mi khâu hay mi tuông tan mùng hay ta cây buni, cái bèn cái giảng thang tan aba mi nốt, giờ lâu na hồ lung khâu kalung lâu bùa. Leo nun sosina pak na taba mi gwai dani ko masar nun gwai ro jau si man jau lo po ra wang tung soyam la mi gan hai ni tong pastor han gan ti lo the kamai roi zai lo mi so de thuộc palo mai baba mai Jesus Christa dẫn khurana wong bam gai me ka gwai na ta ela me tong salem ti lo we teo hai anh yêu ta cái ní với tuông đuôn hai sammana ti thai lau rai ní ấy amu nón cơ guai nam tuông chairman cơ guai zia lau na mata khát hui hai anh yêu có lung nguồn lau puo mi tai ese su lau khang program ke me teni zeng huai ấy pastor catechist Father, nên nhiều quay tận riêng lâu nên nặng khui hài anh nhiều ta guồng lâu bố ta guồng ở đinh cái lâu cái này tôi thay rồi ông tôi lại keng ai papa lâu bên này papa lâu tăng cái này tôi thay anh điều mấy guội na đinh theo lâu nụ mấy cầm ní đinh theo lâu na khang giang huay ấy tèo đã mang mày ai na đinh theo đã khâu tuổi thôi thà thâu cột mày đinh theo ngắm mắc tung này thì nên cũng mà đúng bằng khoản thô thâu cột mày ngoài tuồng committee rồi nè thâu thì lâu ta nè tạt bát ta gối ba mươi thu tạt cột cũng mà tạt nè nó nhiều tuồng duty tán bằng khoản thô thì kì cái bèn cái giảng thang bám mà mình có guai hại, zia lâu lắm nè, mi tung hồ lung khâu ta gua lâu bố, à sai hại mi khăng rồi ta nè anh yêu hại, can bắt bị ngài hay ngài bị tung thay, can bắt bị tung suy hiểm tay, lani thay ta nè, kinh nai san, dục nai san, hậu bám nụ mi tung teo khâu, hi lâu cũng mi tung la đan tay, sai hại,
ไม่กวยนะควรปัดนะอันนี้เราหวังเขาคิวแจงลานะในขังไงเราหวังตรงละแกงเขาหิเหล่านานายัยตัดปัดไม้กระดุมรุนสกิลกระเรียนปังงูแต่เอาโทนังนิวรวยอลัดปิวปุ๋ยไทยอาคัดนี้อตวงละดิงให้แงกปุ๋ยไทยนังนิวให้อมัยนุนสุปนิเทบ้านกระปุ่มให้อตัวไงติกินังนิวทุอาคังกระปาเล่าปุยไม่นุนสุปุนีจฮอนรุ่นปังงูตวงรุ่นปัดไดครณะรุ่นสนัยงานไอรอยนังนิวตามีกุมะสุวตุนะสาไม่ให้นังนิวปิวไทยนังนิวให้อปาไม่ไอรอยนังนิวตาบังแก้วดัดมาใครกะลำทุบังทุกะกายเป้ารุยตานบ่ไม่ไตไทยมาไงติกีไอรอยนังนิวตาอปามแก้วไทยกะลำทุไอรอยอปูเขารุยสู้ไม่กวยไตนังนิวเขาเดลเหล่าไทยนังนิวรอยอตากะปะตุหะไม่นังนิวตัดนะกะไทยติ้งแสงนายบำนิไม่ไทยไทยคังไอรุยนังนิวตากะปะเหล่านะหลังเล่าตัวไงก้มปูเขานังนิวรุยอปูเขาอจันเขาในไม่กวยก็ไม่รุยตีเหล่าปุนีนังนิวขัดขัดตาเจโนตุไม่ให้อลาดันเทแต่เอาท่อไม่กวยนะเจียเรานั่นนะกระบำคนนะแถวดิ่งเรานับปุท้อแถวดิ่งเราไว้ตุยไทยมีตัวละแกงให้ไม่กวยนะปานสำขังไงไอเรป้าปัดปุยไทยไม่กวยนะลายลวยเรานับปุท้อมีตัวละแกงให้ป้าปเราตังกันในตุยไทยอาศัยให้มีขังเรไอหวยในนี่ไทยตนะติงกมบูนังกษักงะราหวงก็คิวแจงในนะสุเฮียมในนี่ไทยตัวบ้ามีตรงรัสวยก็กวยตาสวยปลาเท่านังคังนังกายกะคุณคังขันนี้นังกายหลวงคังนำจวนในตรงซิกไซสุมิก็กวยคังนังรินในนี่ไทยตัวนะสัมดานบัมบิตาอาศัยหายในปุนิไทยคุยวงดิ่งบ้าไม่อามูนนขันนี้นักไกลวงตรงกะปีกะกาสุมิก็กวยเริงันนะไกลวงไม่คังนังนิวไว้คังไว้ในข้าเราปุนิไทยอันนี้ไอ้เรื่องป้าปะเรตุยไทยไม่กวยนะสารสำหรับผู้เท่าก็มาป้าปะปุนิไทยบูแจงตำรูสกาบูกุมสิ่งในสุยนปงูให้ปุยติงเมขาวอันเดียวกวยสุนขัดลุงขัดนัสุนาริงเป่าระวังเขาอาคาดนี้กันดีไม่หูเขาและเรียนสวยลุงดิ่งลาไทยคริสตาตวงกรสงามตาลุมบำนิไทยคริสตาตวงไกซัมริวตากันดีไม่หูเขาพุงกานาลุงบำนิไทยคริสตาตวงไกซัมอันนิวกิกตากวยเขาดินเดวบำนิไทยคริสตาเขาอันดิวกวยอาคัดนัสุนาลุงบำนิไทยไออาคัดนี้อากายกระคุดไม่กวยริงเป่าระวงตนากะลุ่มตันบำนิไทยกะไม่เรนักกะเฮาไม่ตรงรัสวยตายแต่สวยไก่ปนิไทยไม่กวยนะสวยไก่เลยนะนิมเล่าไปแต่ให้เบียดแทนนะลาเราปนีอามูกวยตายขันนี้นะคุยดิ่งบ้ามกวยตายบ้านกวนเรานะอันนี้หัวในสามข้อไม่กวยหัวในสามข้อ Hey!
อันนี้ปูเจโฮวารากังใส่ให้เส้นได้นำจวนซิกไซสุมิกากวยอาสามมณิปุรนาการแลนด์ให้ปุยบัมเขากวงกระด้วยนะนังเขาอันนี้เนียมไก่นะเจงหัวใหญ่รากวงอาศัยให้แต่ขวงดิ่งเขานังเขาสุยามในระบ้ามิตาตีเราพวกเขาอันนี้เลี้ยนตีแกงสูนัตแต่ขังรำมาไกรากวงนังหิมสินสูขังได้รากวงนังรินาเดวเราปนิไทยตัวมาอันนี้ลมเทรากวงมีตัวซิกไซสุมิกากวยเลยนะกันดีนายสันกินนายสันนังตรงริวตัวพุงกันปัดปีตรงงำตาอาศัยนังตีไก่เราบ้าไม่ขังตะทวนกูไทยนังหิมได้ไม่สุดที่เท่านังจันทำไม่สุดที่เท่าไม่มาทิวปีบุมไก่เราลีนะแต่หัวในนะบ้าไม่ตรงรัสสวยหายบุแมงรากวังสุนอันนี้ปังก็ไก่บำเราลีนะกันขัดสวยบ้าไม่ตรงรัสสวยก็กล้วยไทยจุเราเดาเรามาขัดตะทวนกูไทยตัวนะอันนี้ตัดทวกเรานาริงเท่าตะก็ไม่ปูยิสุคริสต์นังจันขลุ่มมาหัวในในยัยอาเมนไม่ไกลไม่ตะทวนกูไทยกระบำเราได้ปวดท้องทนกูเทนี่ตรงพาสเตอร์คันนี้อันนี้สุขวังสุมัย father อันนี้ตรง village chairman นู้นกันนี่ไว้เลยนะวงเดียงมีตรงดำให้ลาสุยนะเราเทไม่ไหวนะเราตรงสวยยำเราเต่านี่เทที่ไม่ลมเทก็มาเต่าทูนิวมาทั้งเขาหนูไกไม่รู้ตัวแม่ขันไหนได้เลย combined choir เส้นได้นำจวน women's society นั่นนี่ไว้แต่ก็มาวงลาเราปุถุให้ติดลอยกันนี่ดูไทยนูไกมีตรงรูลอยดูไทยนี่ไบเบิลเสียมปะมีกันให้ก็มาลาเดปุ่นี้มานูไกไม่รู้ลาเรานี่ไม่นุนแต่เจเรานะ women's society combined choir ตายก็กันของลาเราปุถุ
แสงได้นำจวนในปุยโนนเราหวังต้องไล่แกงทะลุสุนัขส่วนซุยในสโลไม่กันนี่ไว้รู้เข้าเราหวังต้องสยามได้ในที่เรามีสุดเดียวก็มาแต่นิวมาทั้งเขาตะไก่ตะข่างเราหวังต้องไล่แกงป้าละนาเราหวังต้องไล่แกงซาลานังกิ้งไปกันไหนก็มาไก่แท้ก็มานิวตรงไบเบิลเสียมป้าเรานี่ไม่สิงคิวลุงกอนไม่มิชชั่นโปรโมเตอร์ RBCC ก็ไม่เรนาเราหวังต้องไล่แกงป้าเราปนี้ไอ้กุมเราในไทยอันนี้ตรงสปีกเกอร์เรนาดิ่งเท่านาอีตรงไล่แกงอันนี้ตรงไล่ปีบังเขา Christ our Passover คริสต์ให้นิวตวงการปัดใหม่ตัวมีตวงลำเขาก็ไม่เรนาดินสุยนาดิเราปนี้กันในขังกันที่เราเทไรไม่เข้าสนาอันนี้ตรง Scripture พักก็สอนเรานี่ไม่สิ่งคิวลงก่อนไม่Mission Promoter RBCC ก็ไม่เรียบร้อยเรากันนี่ที่ไทยอันนี้ตรง Speaker ในดิ่งเท่านั้นเราต้องไงซ้ำตามจัดเราปนี้เมื่อวันน่ะไบเบิลบอมเจ้าสำเล่าคังขันยิงกิ้งสำเล่าคังตัดปัดไม่รุนักนายตวงอาคาดครีนัสนายขันนี้ริกไดนัสรกตัดปัดไม่รุนักนายตวงอาคาคริสนายขันนี้ริกไดนัสรกลัดปีกันปัดปุยง่ายริงเปาเลยอียิปต์กันดีเขาโมซีเลเอรอนกันนายเขากุมนาสาเทมิบูไฮเรยติ้งกุมเขาก็เข้าไรไม่นึ่งนิ้วคังไรเลียงไม่บูสุปนิเทมิบูตวงแจงรูปินงไกคุณกระถุยรวยกะกายคังและจิวหามิไทยจิวนากระดาเหล่านี้นะเทตุนาอิสราเอลไม่กระปุ่มนักเขามีให้เดลาโทไกคุณอินเทียมลังนะเขาเร่งแต่ตุงำละเกไทยไกนิงไม่เล่ไม่สิงคันนี้ตูนี่ไม่จูไทยไลนะจากลานะตูอินจันเวแล้วจิวนี่หนูที่กี่ให้ใจติ้งกุมอาคาตั้งใหม่ยักซุยใหม่กะจีนี่นายมีบูตวงแจงรุนบได้ไม่นุ่งติ้งจินอิสราเอลไม่กกวยนะรวยมีเขาเร่งใจสลวยนี่นายเขาเร่งจันใจตู้ไม่กะคุณกะถุยรวยใจอาศัยใจลานะไกมุนเตียงกันในขัดนี้ไกมุนปีเขาใจเหล่านี้นายริกไดนัสรกมีแต่ตูไตกษยบไม่กายไกนุงเขาไตรวยตุงามนี่ไหนให้ไตไกแจงแทงละปานุมาเกมีเขาริงเราไตอคัดนาสินีสเบลนุมาเกกบามขาดนี้จันสมรตโคไรไม่โคเรียนปงูตวงสนายไรไม่โคเรียนปงูตวงสนายลัดปีฟมลิงเขาลุงมันลุงเมาใหม่นายใหม่สนายนึงนิ้วให้คายกระเจวมักไม่ท่านไม่เตียนดุมกระถันสุขังคายรานไตรันโนกลิงนะนึงนิ้วให้คายกระเจวมักไม่เตียนเทกลำทุการปัดปุยง่ายตวงเลจิวนาคริสตาตาแข่งเรากันเทปาปเราไม่ท่านเป็นละแกงเขาสุเราไม่กระทุยเขาระวังตัวเสียงไว้ในตรมเสียเดียวระวังหิมดานเสียเดียวใบนะครับในหลายเราจะทนกูนะไอ้กูมาดวงอ่ะสาสุนก็มีตรงละลูกไว้ตมังกุมาเราจะทนกูบิวรับดึงไอ้นี่ไอ้กูมาในลานะไอ้นี่ไอ้กูมาดูมันตรงไงจิบังแต่ไรไหมติงเซนชนะนิวสุยมกันสุดท้ายล้วนนายมีชนะองเราบังไงไม่เจียนไม่กวยไม่มาเทนุตะเราจังครนทุนรีเวเอก็มาใส่ให้อันนี้ American Baptist Churches USA American Baptist Churches Indiana Kentucky Miami Baptist Church Logansport อากาศกระคุณ
คันนี้อเบียกทั้งระในลาไม่ต้องการปัดไม่ง่ายต้องสลามตะไม่มาทิวนะเขาเราจังครนะดีเอไอ้ก็มาเจียนมีน้องเว้ยนั่นนี่เราต้องช่วยเฮมสิงตะสักนะอันนี้หูเขาลุงเราทำไมหูเป่าเนินดินเป่าดินไปเนินเลยนะลุงซุยนะลุงเรานะอันนี้ก็เต่าขนาสมัยนั้นที่ให้สุขวิเศษก็ใจซุยนะใจเราทำไมอายุกับมาคบมาเราหวังตอนนี้อันนี้ตะไรไม่นั่นตอนนี้ทุนกูนะลำคงไงเป็นลำไหลก็มาใช้ล้วนให้ป้าเมกังขานี่ตรงชิมคุยดุนไม่ทุกเข้าหิหลอกมีให้แท้ Christ our Passover คริสต์ให้อันนี้ตรงการปัดไม่อูกิวไทยตัวไม่ตรงลัดปีหวังเข้าให้มาทั้งกงไก่ไปนี่แท้ไอ้ก็มาใช้ล้วนตรงอันนี้ตัวง่ายให้ในล้อไหมก็มึงอาจุนี่นายเย่คารณีเด้งอ่ะสดานนะก็มาสกายกันแท้ติเกอขังสุนันในลาเดียกมาอลุงนี่เขาขนาดไอ้กิวตัวก็หนึ่งไงตรงกระดังเต็มไปทั้งตรงกล้วยไอ้ก็มาเขาในลาเดียกมาไม่ลงหนึ่งเขาประเด็กไม่จะมีกิวตัวนี่หาไกลหลวงประดายพังงูอาสามนักเล่นมณิปุรนรนักห่วงกระโดยไม่น่ารักงะผมเล็งว่าไม่จะมีตัวอันนี้สายอันนี้ก่อนเนาะสัมปันสัมเรียนชนไรพุนเรียนสนาปุนาคริสต์เขาขันนัสนะบ้าไม่อันนี้เรียนเซียนไม่แคทอลิกไม่ต้องผมเล็งให้นี้อันนี้แหละตัวนะบ้านห่วงแล้วนะลัดลูส่วนซ้ำซ้ำเก่งซ้ำอ่ะไก่เป่าเราหัวขันนั้นแต่ทุนกุนซ้ำไปไหนตัวไม่ต้องควรให้สู้เราก็ต้องอายให้ในลาไม่ให้ประเด็กไทยใช่ตัวไม่ให้เฮานี้ก็ตุ้มมาอ่ะเงินนะแล้วนั่นนะกระปุยแล้วตุ้มไม่ได้ห่วงก็ตุ้มไม่ได้ส่วนนังควรตัวก็หมายนึงควรมันตรงไหนไว้ฮักเอ้อันนี้ตรง Reverend Father นี่สอนเรากันไหนตะการในงานกุศลอันนี้ถามว่าไหมบอกไหมนี่เจียนเป็นเรื่องอะไรทุกแต่ว่านะถ้าขัดจะซ้ำนะนั่งแนวอันนี้ทุกตรงนั้นบางไว้เอ้ได้ความรู้ติ้งกลมรูหูทางสุยหูท้ายก็มีไม่มั่งสิมันแต่ว่ามันก็ที่แกใช้ตัวไม่ตัวเมกะท่อไม่มั่งหันเสียมั่งว่ามีตัวกูตังมึงไทยเรเวรนชาวบ้านเขาเด้งวันไทยแกติกิสติกว่าแต่บ้านง่วงอ่ะขนาดใดเราง่วงเขาเนี่ยเราง่วงนั่นได้ตัวไม่ตะเลียนนะสักทีเราง่วงหูคนนี้มันใส่หูคนนี้ท่านแต่ก็ไม่ได้สารินไม่ต้องช่วยเฮียมสารินไม่ต้องตานปัดไทยเราหินตายไม่สุกันเดียวไม่ก็ไม่ต้องสู้นะขันนั้นไม่ให้ใช่ตรงไงเขาโน่นนะตอนนี้การหนึ่งแล้วไงมันก็ไม่ต้องสู้ง่ายไหมตอนง่ายไหมสู้ไม่ต้องตานให้ตอนเรียนปะคุณกันดีกุนประได้เขาอะไรไหมแสงได้ไหมกิตาซิกใจนุ่นไว้นะพระนะง่ายไม่ต้องสักขี้ให้
how mai sumai sudiwo to mai ha tong raswai khana ar kadi lau ni milat thai wai thai ani ka kan ta kami thailana khani program committee rona ka khan na kalumma lat pi hai ro lau thau sai khang hai ko mi khang ka hai to de ti lau mi tong khao hai ma ro kai na ani dim duan khang sum lo kho Reverend Father Timothy rona gonga mi tung lam khap ra chui na ra la kan thai kaleng sa wi mi ter se bi mi di thai ra ka loi na ba mi si nu thai kalam tu ko mai ra pa la ka mi sa la ka mi ka hak ta ni ra kai ta kan ti ka mai ra na piu la ka mi tung bible bam ka hak kai piu da pani ti arana khang nik tha tina ararani ni missionเขารอตัวตะบ่ายไม่รอบางกันนี่ตรงแต่ที่คอมมิตี้เราฮิบังเลยเฮ้ยชุนี่นี่ตรองทุกอาตุกเลียงดังงำเคยก็ไม่จางขนาดรอใกล้เราก็ไม่แต่กันลุยสิเนี่ยก็มากันลุยนั่นนี่แท้ติกิรอกันลุยอะไรมันนี่กินกันลุยอะไรมันนี่มีเหตุทุกตรงนี้ทุกกำลังไปดูปาสโอเวอร์ให้อันนี้ปันตีเขาต้องไปด้านนี้ตรง history เขาวงด้านนี้ตรงมาสายรถไรไหมคันนี้รวยไม่ดีเทเห็นว่าจะ pass over ตรงงงหายกระทายไม่หายมาดีนั่งเก่งมาดีเทชอบแม่นี่ชอบกันเลยนั่งก็มาชอบมันสนิทกูอันนี้หายรับตรงแม่งชอบนี่เทเก่งนี่เก่งไรแบบนี้เทกลำตัวใช่หายไรนี่อันนี้ไปเถอะสักคำก็มา Reverend Father Timothy รุ่นนี้สักใครเราก็ไม่ล้วนแต่เขามาเนี่ยลอยสวยเดี๋ยวจะขอ Passover ตัวมีตรงง่ายหายเพราะว่ามียิสุคริสต์นะไม่กันที่เขาลุงวงมั่งไม่หูตัวมีต้องตึงกลมสิงคันนับหายตรงหูแท้ตะกาไม่มงคณิตตะกาไม่ตรงปารีแต่นิ่งเซ็งอ่ะแต่ไงนะจิวดีมีนั่นเถอะไม่ต้องคุมง่ายหายตึงกลมปุ่มไม่ให้ observe สนะบางตรงแท้บางสนะอียิปต์กันดีเขาเฮรากวงบางเขาอิสราเอลไม่นั่นนะบางสนะบางมีงานขัดกันอยู่ข้างนิ่งท่าที่นี่แท้จะน่าร้องเลยนะนิ่งปาลนะกันอยู่แต่แรงเป่าใจเราเป่าสนะเมาซีดก็ได้สนะกระปกกับเราต้องเทเขาจะกระตังคอเราหังสนะเอรอนตอนนี้กระปกเราดัดสนะก็นายเรานะกระตูสนะอิสราเอลไม่ต้องอามูกับปีสนะเอกมาใจการปะเราไม่การปะเราไม่ต้องตานตาในไทยตัวน่ะเราไม่พอเราไม่ในไทยไม่เข้าแต่บางส่วนก็ไม่ลงมือไม่กันเขาสักก็มาลงมือในตัวเองไทยอิสราเอลไม่นอนไม่นอนแต่ตัวนังนิรานะนิงท่าสนะนังนิรานะนังนิกันดีกับนังนิรานะลมไม่ร้องแต่นังนิต้องสับเรียบเขาละเองก็มาคัลลุมกับว่านังนิรานะนังนิตัวกันดีเขาตั้งไม่กันให้ตั้งไทยแต่ก็ดูเราเนี่ยนี่เนี่ยแต่เด็กเราคงตั้งงมาให้ให้เราให้หนูมาก็จะให้หนูตั้งงมาได้อะไรต้องบอกว่าเท่าเราก็มีตาหน้าเท่าเราก็หน้าก็มีตรงหัดที่ปานละไงนิ่งท่าเดี๋ยวน้ำมังตัวนี้จะไปชมมันสินี่บางสามนี่เด้บางเกี่ยวอันนี้บางเกี่ยวสุรานี่เด้ตัวมีตรงส่วนไหนตันนักลงในตันนายไทยตรงนั้นนี่ปริไทยไอ้ก็ดูเราเรามาทั้งกลงนิ่งให้ตีบ่อยเกยขังกระทำไทยการที่ข่าว
รอหวังตรงนวลรอหวังตรงลุงปวมรอหวังตรงลาซานสารนไม่ตัดเสียดเสียดกันดีคนตายเลี้ยงไม่สิเลี้ยงไม่ริดเลี้ยงไม่รับปวดอายุให้นี้อียิปต์กันดีเขาที่ปะเราก็มีแต่อันนี้ถ่ายด้วยแต่ใจจริงว่าเราจะสร้างแต่ดอกไม้ใจใจให้แต่นั้นออกมารีทายให้ตัดจิตติเมติไปแล้วเราตีจุลงแล้วก็เรื่องกันอยู่ตรงนั้นมีตัวเราให้ตัวเบลกันอยู่ผมว่าสุดท้ายก็ไม่ติดปัญหานั้นเราปวดสิใช่ไหมแต่สิจะเรียนไม่ต้องมองให้มาทางตีไกลเราทายเกี่ยวพารอตรงลงกวดให้ตั้งเข็ดใหญ่แต่เสียจะเรียนไม่มองรู้กระจารู้ตีไกลเราไม่ขังเลี้ยงไม่หายกระดาษดันไม่ต้องเขาทางปากกามิสกิวของสองกบิวรันไม่แต่ไม่ต้องกันนิวผมพาคันนี้กันนิวลงในเขาบิวผมมากงแล้วไหมฟาราวังตรงลงในงานกันนุกที่กันนุกเราไม่ต้องขัดวันไทยให้กระทู้เราหวังต้องไทยไม่ต้องบุแมงดูนะก่อนปัดไม่ต้องมุงขัดจบวันนี้ไทยจะนะน้องสิคันนี้เอรอนเขาแล้วแต่ท่าทุกไม่มุงขัดจบวันไทยอันนี้อิสราเอลไม่นั่นด้วยนะครับท่านนั่นเดี๋ยวเราติดท่อใช้ให้แต่ให้น้องเนี่ยให้ติงกบกระฐานนั่นเดี๋ยวไรไม่บุกไทยไม่ต้องเต็มไม่รู้เขาหายอิสราเอลไม่น้องด้วยนั่นนะก็คอยตรงแล้วซิวควรแห่งกุลนะแล้วซิวคอยเลี้ยงไม้กับผมกับเตียงเขาทุกเลี้ยงไม้เป็นกลมขันน้ำไม้กระสีทิกไม้กระลุ่นเขานี่รำวยนะเขาควายไม่ทุกไม่จะกระเปาะแล้วนะกระบ้ามใบแข็งได้เรานี่ใช่มีให้แซงประได้รวยใบนี่ใช่ก็กวนเขาแล้วสิบ่ายไม่เลยเรากริ้วหนุ่มขี้กระแตกนี่บ้านนี่เท่กระสีนี่บ้านนี่เท่ซิมโรยนี่ไรเขาบ่ายไม่นั้นต้องซิมโรยสมมาปุงพอนะสุดที่เท่ยังกระแตกนี่ก้อยบูกระแตกนี่ติกระต้มบูกระสีกระแหลนี่ก้อยบูมาแซงไปได้ตั้งรับมากวนนะกุนนะมากวนนะไม่ตั้งให้จันประได้ตั้งแต่ไม่ได้รู้นะประได้น้องหายมีเขาเรียกที่ให้สลวยนี่เท่ไอ้ก็มาสลวยนี่ไม่ต้องทักกันนี่รำบวยนะเจ้าเราต้องได้ไม่ต้องเขาเรียกไงสลวยละตัวน่ะกระจายใจกว่าคำนั่งนี่ต้องกายคำมันกระจายใจเหล่านี้เท่ไอ้ก็มาไม่ต้องสานให้นั่งนี่แล้วตัวนี้แท้โอ้โหไม่นุ่ยแล้วคอยแล้วมันไม่ต้องเตียนและไม่ต้องกันแล้วไม่ต้องสันหายนั่งนี่ตัวนี้แท้ตัวนี้ได้กระแพงของผมปนุ่มเลยกว่าคนเที่ยวมาไม่รักกันเองแล้วไงมีแต่กระริวแล้วนะตัวงำขังกระทำนี่แท้แล้วแสงหนุ่มเลยก้อยบ้างเรานับผมปนุ่มเลยต้องไม่ต้องไหนคนนั้นทุกมาเราหงเรานั้นซาตอนนั้นเดี๋ยวเราต้องถ่ายไม่เข้ามันทุกเนี่ยไม่ขนาดใหญ่นั่งเนี่ยเรานักสลวยไม่กล้าขับร่างไม่กล้าขับคันนี้ตูได้ไม่กล้าขับตูมีสิทธิ์ใช่ไหมตรงนี้ให้ได้จีก็เราคัดสุบานุมาเลยสลวยคนนี้เราคนนี้ตูคนนี้ก็เราจะเรียมบาดนั่งขี้มีว่าจะสรุปมาแค่ไม่ต้องการเราไม่ต้องแล้วสิวให้ก็เราคัดสินี่สุบานุมาเลยต้องไม่ต้องให้ได้ทันเชี่ยไม่ก็มันไม่ต้องมอง
ล้วนรู้เขาปกมีตัวหายบายไหมตอนนี้ทางยังไม่ทุกเรื่องนี้จะมีบอกกี่ทุกไม่ตวงมุงหายแล้วซิวตรงใจก็นี่ตรงกลางข้างกับใต้เหล่านี้มีหายอิสราเอลไม่นุนข้างนรกไม่ไม่ตรงเท่าดกปนิงไม่ตรงลาซาเนโตอิสราเอลไม่ข้างนี้ไทยอียิปต์ไม่ข้างนี้ไทยไม่ให้ระวังนะทีน่ะเทสต้องไทยเท่ากับเมื่ออัลลาห์ที่บุญนี้บอกไอ้ก็ไม่ต้องการร้อนกันเองสมัยเท่าบอกอาตันเซียนาแต่เป็นอัลลาห์ผิวไม่เท่าเจ้าตัวไม่ได้ไทยนี่มิจอไทยอิสราเอลไม่บางคนเสนอกลัดแต่ผิวไม่เคยไทยสกายเราก็ไม่มองอสุไว้อันนี้คันนี้ไม่รู้เขาสกายเราก็ไม่ตายผิวมันไม่ไหวท้ออียิปต์เขาใกล้เราก็ไม่ตรงลาซานกุมาอิสราเอลไม่ก็คนบางชนิดไม่ตรงลาซานแต่สับประมาใกล้บนนี้ไม่ตรงมองคันนี้ลาซานไทยสั่งเอรอนและโมเสสรุนักเอากันอิสราเอลไม่ก็คนก็เองเขาเราโง่นะสอนเราก็ไม่ก็เองสอนเราตรงไหนไม่ก็มาไม่นุ่งหายที่ไม่กงรับตัวโตอิสราเอลมันก็คนไกลไม่รู้ทั่วเราต้องเป็นเราต้องเสียนะเราต้องละตะปิวนะสอนเราก็ไม่ต้องก็หักตอนปลนะก็นี่ต้องก็คำเขาตัดแล้วสินะเราต้องใจได้เราให้กันไทยแต่ก็ก่อนแสบอิสราเอลไม่เอรอนคดีโมเสสเราสอนเราก็ไม่ละตะทักสุมันไม่น่าย我要没了心在带了，他没都不爱300了，他这标嘛，佢講成日那標都標，佢都冇寫咧，I don't know 那咁你喺度，喺度都咁你喺度，嗰度啲出路冇得，都俾人氣到冇得入得，出路喺邊你咁你喺度，giang rụng tàng ấy cả cuốn không phải phải đi thế, giang bắt đại hôn rồi đi đây, tụi mình ngồi đây xuống cướp xuống mà hàng cần đi mình chắc cái giang bắt đại rồi bấm chứ giang rồi bắt đại hình ha say này say không được ha tại làm niệm ta sửa niệm ta say không được này bông kêu hô lúc bao hô ta cuốn đang tập bắt sakit rồi sakit tao tao đi đi nè thật chết chết mấy tinh cùng hạt cà xí ăn thay đó cái bắt nên niệm là mình niệm tao tao nó ra cuộc chung à sai ta phải rồi lùi quaเราก็ควรเขาหัวเรานิ่มฮัดนิ่มดวงฮัดแต่นิ่มแล้วก็นายนี่ก็สีนี่ก็นิ่มนี่แล้วต้องฮัดนิ่มต่อเราจ้ะอะไรหัวไก่หัวใจก็ต่อสลวยไม่ทีเส้นซ้ำลงที่นั่นสิให้เขาว่าแร่ระแทบระตุระกระเราสิตับบับกันนิ่มเรานะเราต้องละตุปิวมีเทตุkan ni ko bede ro ka zum ba mi tung chi ko te chu kai ro ni zai tu pen lao thai ti ge te me gong tang rap ro wong tong ban sra thai mi ban sra luang kai ro ko to zai me me kai israel bam bani egyptian me kai bu ni tham kai me kai to ta wo lao thai zai nai na than mang mai zum maiลุงเขาต้องไก่มั่งมีก้อยขันแต่นี่ถอยนะเฮ้น้องเขาได้วนมวยท่าเราก็ไม่ต้องกอดคนเว้ยนะตัวนอรายปอกนอรายไม่เว้ยไทยมันใส่น้องปอกนอรายไม่ไทยไม่น่าหรอกมาเขาเรียกปวดใกล้ไรไหมกระสีเว้ยไทยกันดูดิอาทวนแทเราอิเซฟกันดีให้กับไม่เลยกับไม่ควรเราก็สิ่งก็รอตรงนี้ได้กันนี่งานดับนะปลานี้ก็ไม่ตรงสนี่พอเราได้ห่วงแล้วนั่นก็ไม่ตรงนี่จะตัดที่ตาอะไรเนาะเฮ้ยฮาวายนี่สุดเลยเจ้ให้งอนะปังจ้าเราเลี้ยวประยุง
ให้ก็มาเส้นนั่งเกี่ยวนั่งลงในตาเนี่ยสุดา karam ni hintay ho. Rong no sa dang ke mausi ye, no sa dang karam sam rong. Hu nga na na kong dong nang me ha mo sa do. Ka babangay dong me. Ni nga. Me ko te isip me no na ra mga ito plaren siya me no mga. Israel me kai si ko sa de na. Rong oran siya na alat piu dang ni ta. Kala mo na ke buiri ha. Cái điều không thể không xuống crop cho nó, dịu, và cái đó cái dài tay nó đi, bài với nó cái điều đình sự tất cả cái điều nó cái thấy cái gì, mình là tất là cho people mà mình muốn cái điều thấy cái gì, thế Israel mình đi đây, Israel mình nó đi đây, thấy cái mình cáp mình khôn được ở đây, cần tông ngay, bây giờ rồi ta điều thay thế. Đang rò phải rò hắc lông lại na tít tan thay tát, họ đã mau xí tông say đã sửa lại đã đứt bị hết gì đại cả mình thấy cái này càng khắc vào nó cái nhiều hay, giật càng vào nó cái tông thay, anh ấy phải đi thay thế, phải rò cái này cái tông rì mày nó cái na lại đó đi ai cái tông ngắm mà cái nhiều hay đuôi cái tông mà thay cái gì cái đấy, hay có thể Israel mình nó còn vào na nôm khao, cái này khao ruan talan kaniu kanan kandi re lo me kandi ning tha so na long ni mi tong kandi han zo ni thai tanan zo kam da ting kum rik dai ta kaning chau mai khatani ro ngor na kan palaw na tawai poi sani ro ngor ta thung ku ni ti thai tana tian thai na nai lo thai naไม่ต้องแซงกลางก็เรียนรอติ้งตรงไม่อาจุงงบสนีเราคงต้องเจ้าเสียนเราคงต้องสวยเหี่ยมเราคงต้องง่ายไม่อาจุไว้แต่สักนัดทวงกูนัดตาเนตุมาขึ้นเลยเราคงแต่สนุนสุดานวลนะก็ไม่ต้องเราคงนั่งตัวนั่งก่อไทยนี่สิมารามีบางส่วนนะอีสิบกันนี่ก็ไทยสุดๆกันนี่ตรงก็เป็นนุ่มรักมันไทยคัดไทยมันบอกว่าไทยกันนี่เท่าไหร่ประการปะเราเรามันกันนะโอ้ไอ้ตัวเราคงแต่นวลแต่ตัวงจังไม่เคยตัวน่ะเราอะไรมานอติไกด์ไทยดุยตรีดัชไทยเราอะไรดุยแต่พอตรงนั้นที่ส่งไปเราดัชไทยกันนี่ความกักเองนะเมื่อก่อนเราเนี่ยตีวันใดเปลี่ยนไม่ต้องขัดใช่ไหมกันนี่เราไม่มาโวยแต่สนุนเราเนี่ยตอนเราก็มีตัวมุงามทุกคนเราไม่ต้องสนขัดใช่ไหมเราแต่นวลนะเปลี่ยนมั่งไม่ต้องเส้นเราต้องรับตอนนี้ปีต้องหายกันนี่ต้องแซงลงกันแต่รอแม่นี่ก็ลุมเด็ดแน่โอ้ยแต่กันนี่รอแห้งกระแสเราก็เสียงเราไม่โวยคุยแล้วนะแต่ก็ลุมได้สินหรอชี้หักง่ายก็มาแล้วตัวอันนี้ขับตัวถ่ายได้อีเสียกันนี่ขณะก่อนปัดนะตัดเป็นน้องไว้ใจเรียนเราไม่กระนานกันดีเขางามกันมาใครเมาสิ่งอันนะเฮาเราเนี่ยต่างกันได้โจชัวร์นะอิสราเอลไม่นอนตันดวงนะบุตรไก่ก็ไม่ต้องอะไรเขากินแสงกุยสังดาเขาบุญประดับมีนอนนนรนะกระนานกันดีเขาบุตรเต่ากันได้ไรเขาไม่กินจะถ่ายงำกันได้กระนานกันดินส่วนนะก็มากระเทงอ่ะบุตรตังงำอ่ะตอนกันในตัวมีตรงล้นรีให้กันนี่เราก็มารอได้ตรงไบเบิลเขาเราไม่แต่อันนี้ปอนอันนี้ไทยแต่นานกันนี่เขาสวรรค์ซอยเรานักบุญนะถึงกลุ่มไอ้สิลงตะไทยลุงไม่กางข่าวไม่ตวงก่อนป้าไม่ตวงมงตะนิงเต่าตุสนะก่อนป้าไม่ตวงง่ายให้ถึงกลุ่มอิสราเอลมาจิวดีมีนุนทอแต่งานนะไอ้ก็ไม่ต้องคุมง่ายให้ติ้งกงผมหน่อยไม่ให้แซงสนายแซงนะขันเราไม่แซงสนายให้ง่ายนะไอ้ก็มันต้องไทยจิวดีไม่กันดีก็คุณประดัยเขากระบังบ้านะอาศัยให้อันนี้อาศัยมันนี่ปุ่นนักแรงก็บ่มีไว้กระบังเขานะคะอันนี้วงกระโดยนะบ่มีกลมไม่ต้องก
quan ba mi tông ngoài khẩu thọ dịu đến mi quay ye tụi mi quay đến cùng của tôi mi tông giang sau này tông không ngoài hay cái dạngของวงra tông thái mi tôngวงmi gang khảoกระปูกระเป๋าด้วยนะตาเราก็ไม่รอวงด้วยนะสาวเราตัวนะและปีนตาเราก็มีตรงมงกระเทียมก็มีตัวแล้วซิวก็ไม่ก็ไม่ได้ไอ้ก็มากัดเราแล้วนะเราต้องแซงเรานะแป๊บก็แล้วนะสุยเอ็มเราเต่านะกระรำก็ควายหันดับไปตรงคงง่ายสุดท้ายแต่ก็ไม่ต้องมองหายง่ายแสงเขตเบี่ยงเขตซีเขตลอดเขตดูท่าเขาไม่รู้แล้วซิวหายกัดเรานี่ไม่รู้แล้วซิวหายทุกคนบ่ายเราหนุ่มเลยน้องกอยเดินด้วยมีแล้วซิวนี่พุ่งหนุ่มเลยซิวนี่ไม่ระกอยหรอกก็ไม่ตีเลยนะกระโปงเรานะไม่ต้องการเราหนุ่มแมงทุยทิกไหมตึงกูมาขันทำไมกระสีกัดนุ่ระไมก็หักแมงดิเท่ตัวนะกระโปงเราไรนะระกอยมีนั่นนะซิวเดียวเราไม่ตรงแล้วซิวตันนั่นนะลิ้วเลยนะกัดนี่ได้ตัวไม่ตรงขันไม่ได้ก็มันนี่คงเลี้ยงได้เอาตัวระกอยเขาต่อว่ามีนั่นนะลุงนิ่งพร้อมแต่ลงวนลังดาวมีตรงส่วนประเทศแต่เชียนรอนั่นรอนี่ท่าโอ้โหตัวแล้วซิวตึงกูขัดตั้งนี่ตั้งมันนี่เห็นมันนี่หุ่งมีตรงมาคุยกันละก็ผมก็สนุกมีตรงทั้งมีพูดน้อยแบบนี้ถ่ายแล้วก็ได้กระสีนี่กระลุนี่ถ่ายแล้วคนละขยะแล้วซิวจะมันจะหุ่งมีตรงกับพี่วงละกับหัวก็ต้องเราจะเสียวเจี๊ยบแล้วจ้ะเราลิ้มห้องจ้ะตัวผมของเราจะรู้ของเราห้องก็ว่า business ได้ละพูดเท่าไหร่ล้อไม่ล้นนี่เราหวังจะแซงต้องมาข้าเราหวังต้องแซงล้อข้างเราหวังต้องเสียมล้อข้างเราหวังจะไม่ต้องดุมให้ยักกันนี่สุนก็น้อยไหมกันนี่รถตั้มไหมกันนี่รถกระแหวไหมกันนี่มังก็สิมันนะบางทีแล้วซิวตอนเราเต่าข้างลงอังข้างนั้นนี่ก็นี่นะตอนเช่นตัวตอนมันก็นี่แล้วซิวให้เราเบาหังลงหังพักกระรังตรงนี้แล้วซิวให้เราเต่าเราจะรวยก็แบบพวงไม่เราของเราคุณไม่ไหนเราไม่หาดูแต่ถ้าเป็นแล้วซิวขึ้นเราเต่าเราบอกว่าเราลุยนี่สู้ให้แล้วซิวแต่เราของส่วนหนึ่งทุกให้ก็ไม่ต้องให้นายไปรับตัวก็ตัวเราหัวแซ่บมากไปไหนก็มีนั่นเองเที่ยวมันเที่ยวร้อนสุดท้ายบูไลนะแล้วสิว่าให้คงที่ไม่ต้องลงซีลงเราไม่นุ่งของตัวไปครับของไทยเชียนด้วยกับเพียรติงกลมกับชนิดที่ไทยตัวเรียนรอสิเลยกว่าคนนี้นายให้ต้องเรียนรอไหมตาหนอไหมทัวไหมลอดไหมก็ไม่ให้เราหงตาหารามต้องน้อมไข่เมาซีคันนี้ไอรอนนะการปั่นเราไม่นอนหายลองานเท่มางานคนนี้เท่ซุ่มมีแต่เดี๋ยวเราดักหังลอดมีแต่ซุ่มดักหังแล้วก็ไม่ได้ทุยเดียบมีตรงเที่ยเขาการปั่นเราดักนุกหังก็น้องเป้าตันดีนี่ไทยดีกว่าเราตรงไทยไอ้ก็มาเนี่ยตรงไบเบิลเขาแต่เนี่ยสมัยก็ไม่สักคงสมัย Reverend Father Timothy ได้สอนกันไหนตัวมิโต้ดูลูกเป้าจอห์นโรนักสอนแต่อัตตังของวงนี้มิโต้หังสดได้รันวายรันผมตันนายเดียงมีไอ้ก็ไม่หายทันไหมรองตรงแล้วซิวนาไทยตัวน่ะแกงแบบก็ไม่ได้prophesy วงปนิมิตแต่ก็ไม่ต้องเฮาแล้วนะชอบมันตรงไทยดูลูกเปล่าระ
ไม่ก็มาเราของยิสุคริสต์ให้วงแท้วงรักตัวไม่กลางเขาแต่ย้อนในสองก็ไม่หายก็เลยงะถุยเดียกไม่เขาก่อนปะเราไม่ปูให้ทอกเพราะว่ามียิสุคริสต์ไทยทุกท่านให้ยุติกุมบ่ก่อนปะเราไม่ตรงแล้วซิวให้ทอถุยทิ้งเทนี่ไทยทุกท่านเพราะว่ามียิสุคริสต์เขาก็แบบฮัตชิแม่เลยก็จำก็ซูแม่เลยก็ไม่ให้กับผมกับเปียงถุยปูไทยตึงก็มาขันนะมีแล้วซิวนานนะสุดที่ไทยตัวมีคิวนี้เพราะว่ามียิสุคริสต์ให้ตึงก็ต้องรู้นักกระทบมาปุ่งพอไม่ได้งอนไม่ข้างสุนัขแต่สาวไปเป็นตึงก็ต้องรู้นะต้องรู้นักปุ่งให้ปลายตายไม่ไทยตัวนั้นทายน้อยงอนไม่เข้าไว้เลี้ยงก็ปุ่งตันเลี้ยงนิ่งติงเลี้ยงงำไม่กันแกงอนไม่ปุ่งเขาตึงก็ต้องรู้คนนี้ต้องรู้นักปุ่งก็เข้าไทยไม่ให้ยิสุคริสต์ให้ต้องรู้นักกระทบนะไทยไม่แต่รู้นักกุมโบตึงแล้วซิวน่าตึงก็มาขาดนะก็ไม่ได้ถุยได้ก็ไม่เพราะว่ามียิสุคริสต์ให้กระทบไม่เขาแต่ว่าการเรานี่ไม่ตรงการปาเราการปัดไม่ตรงแล้วซิวน่าให้กระสีนี่ได้ตรงก็มายิสุคริสต์ให้งอนไม่ได้มูลานะประเดี๋ยวคนทบไม่จะไม่ให้ตรงก่อนป้าไม่ตรงแล้วซิวน่าลำคออันนี้เราใกล้ก็ไม่ได้ประเดี๋ยวนี่ฮะก็เราสุบาวนุ่งมาไงขัดสุบาวนุ่งมาไงเราคนนี้ตุ้มไม่กลางคนนี้สลวยคนนี้ตุ้มไม่ได้นิ่ถุยกันได้ให้ดูกุมบอกเพราะว่าไม่เราของยิสุคริสต์ครอสก็แทงเราตรงเขาเฮ้ยบังก็ห้างไม่ก่อนไหนแต่นี่แทงก็จะเอาไปไม่ได้อันนี้ถ่ายเรามามีตรงสับเรียข่าวมันใช่ของขัดแย้งไทยก็ได้ท่อแทงเราไว้จะท่อไทยใจมาครั้งกษัตริย์มาครั้งกระดิ่งพายให้สุดแบบเราไว้ก็ไม่ต้องให้แบบให้พายสุดแบบเรากันทุกกระเรตะการกันนี่ไทยกระตุกมาไทยก็ไม่ต้องแต่ว่าก็ให้ไม่นายตรงบางแห่งตัวตาลนะสิบปอยนั่นนะกระดิ่งขบเด็กเรานะชิบบัดบ้านนะเชื่อเราก็ไม่อันนี้เราหวังยิสุคริสต์เลี้ยงองค์ตระเขาตัวเชื่อสุบางนะให้ตระเขาตัวผู้ไทยต่างให้ต่างชาวเดชสุบางนะก็ได้ไม่ปุ่มตันซะกี่ลงก็นี่ตัวไทยมั้งเรามันมีสิบวันนั้นตัวจิวดีมีตรงสับเรียกตัวไม่ตัวก่อนป้าไม่ตรงแล้วจิวให้กุมนี่ได้ตัวไม่ต้องการจะทำก็กี่ตัวไทยมั้งเราต้องลัดแต่ตีวงตั้งนับกันตรงไอ้ตัวอะไรไอ้คนนั้นไทยเขางานเราหวังยิสุคริสต์ต้องกับเราให้ข้าสิ่งแบบมาทุยทิกเถงทันไหมการป้าไม่ตรงแล้วจิวเล่งกิวสุขไม่ตรงไงตัวอะไรไม่ก็มาเราหวังยิสุคริสต์ให้ก่อนป้าไม่ตรงแล้วซิวเล่งนั่นหรอกถุยเตี้ยมีไงตัวไม่ตัวแต่ตัวเพราะว่ามียิสุคริสต์กับผมก็หาเรื่องกับเราเต็มไม่ทออันนี้ก็เขาลืมเราไม่นอนกวยทุกแล้วซิวให้เร็วแล้วนะกงก็ไม่ได้ทายใจไกลแล้วนะตันเงียบตันนอนนะเราของเขาอัลลอฮ์ไม่กล้าเขาปิวตอนแท้เรายิสุคริสต์ทันไหมกะเลงไหมถุยเดียกไหมใจกันเราไม่ตรงอยู่ไทยนี่ไทยไอ้ก็มาเมาสิตรงละตันปังเขานั่นนะปิวบังไก่มันก็ตรงนี้นั่งเนี่ยเลยนะกะลมนี่มีเทกอารามนี่มีเทกครับอารามดันไทยต้องมีตรงนิ่งไทยนั่นนี่บางไทยแป๊บคนนั้นนิ่งไทยอันนี้แต่ที่สุเราไทยที่การพะเราต้องไทยแบบใจคนนั้นจากการพะเราต้องไทยนี่แกทุกเรื่องไม่ต้องไทยในขณะอันนี้จะจากการพะเราไหมตัวไม่ต้องแต่ให้คำเรื่องน้องก็มาเพราะว่ามียิสุคริสต์เนี่ยท่านไม่ต้องการป้าไม่ต้องแล้วซิวเลงกินสุนัขใหม่เนี่ยกับปันติไทยเรากันท่าก็ไม่เศร้าแค่
อันนี้ท่าไทยจางในทั้งต่างทั้งก็ไม่เร่งเท้าตะกันไทยกติกาหิมได้นะเร่งเท้าตะกันไทยไทยมีแต่งำเรานะเฮ้ยก็บอกทำไมให้เราของน้องเป่าก่อนปัดเราไม่ตรงแล้วซิวเลงติ้งถุยเราไม่ปูอันนี้แต่ที่ก่อนปัดเราไม่ปูไว้จนน่ะลุงนิ่งสิ่งของเราลุมเราไม่น้องไว้นะท่ออันนี้อยู่นี่ก็กูมาไทยสิเนี่ยเร่งเท้าแต่ปนิไทยต้องไม่หายเราต้องละเรียนแท้ไอ้ก็มาอันนี้เมื่อวันนี้เราเราเต่านี่ก็มาบ้าเต่านี่บ้าตรงไทยไอ้ก็จะนักมาเรานะเราของเยซูคริสต์เรานะไทยนะเร่งเท้าแต่ก็ไม่ตรงมองหายเท่าไรครับอันนี้เราเนี่ยอีสเตอร์ซันเดย์ตัวน่ะกันติไม่กวยนะเรานะพวกเราคนนี้มิติไม่หายตัวมักขับ Passover ตัวตรงเดย์อีสเตอร์ซันเดย์ที่หาย Passover Day ตัวนักการบางคนเท่าไรก็เท่ากลางก็ต้องกมาหายก่อนปลาเล้ามีตรงแล้วซิวก่อนปลาเล้ามีปูที่ไม่โท Passover Day ก่อนปลาเล้ามีตรงเตเมกก่อนปลาเล้ามีตรงง่อยตัวนักการไอ้สิแก้วตรงเดย์แต่กี่ตัวเฮ้ยตัวซิวที่ไม่รู้ถึงก็ปงกงง่อยแบบไม่ตรงง่อยตรงสันทั่วเราต้องก็สมมติว่าโอ้ไปเลยบ้านนี้ได้ตัวคนน่ะพวกเข้มคนอีสเตอร์ซันเดย์ปัดดังกันตรงนี้เฮ้ยตรงน้ำเขากระเพาะกันเนี่ยตัวใช่ฮะบ้านที่ต้องไปกับจางคนนั้นกิ่งนี้ตัวยูทูบเขาไอ้น่ะขนมร้อนทัดทิที่เราบนตรงนี้อีสเตอร์ซันเดย์ตัวมีสันพวกตัวมีสุดตัววงจรกลมเจ้าตัวมีตายไอ้ปารีสนะเรากันมีตายกันเล่านั่นกิ่งเด้อใช่ของตัวซิมงามวันนี้หิ้งจีแต่เรากันท่าตัวมีจางคนตัวกี่ทุกก็มาให้กันเลยนะ Passover ตรงแล้วสินายกันเลยมีไอ้ตัวมีได้แต่ก็กันดิไม่รวยแล้วนะถ่ายยัยคันนี้ถุยเดียกไม่ยัยตัวมีได้ไอ้ก็มาชาวเรานี้ต้องถ่ายไอ้เท่ไอ้ก็มาก็ไม่ได้ถูกก่อนปลาเราไม่นุนก่อนปลาเราไม่ปุยก่อนปลาเราไม่ปูกันต้องก็ไม่ต้องเทียสนะเนี่ยลงด้านนี้นะตัวไม่หายพอเรานักโคเรียนเทนไม่ต้องรักษาเขาไปนักข่าวเรากันตรงไหนก็ได้สนารายมีโคเรียนเทนปังตรงสนายเขาได้นั่นไม่ก่อนปลาก็มีนอนก่อนปลาก็ไม่แต่ว่าเส้นได้นำส่วนก็เกิดต่อซิกใจมึงไว้นะก่อนปัดไม่นุนไว้นั่นนะตานี่ไม่เท่าถ่ายนี่ไม่เท่ากี่ตัวให้เทไรเขาตัวงแต่ให้คอยเราไม่ต้องเตียนตายดักกันเท่าคอยเราไม่เตียนกระทันกระดุมเตียนดุมกระทันคอยแมวไม่ตายนั่งนิ้วสิ่งสู่ดัดเท่ากระลำกระทุนั่งนิ้วไรรอกวางเยซูคริสต์ตายนั่งนิ้วขัดชนะสังได้นำส่วนไม่กวยกิกต่อซิกใส่ไว้ตะกานปลาเราไม่ตวงมองหายตอนเราไปแจงคนน่ะนั่งเนี่ยวหายทันไหมเตียนดุมหายแม่ไม่นอนดิไทยให้ก็ไปแจงคนน่ะนั่งเนี่ยวหายหายแม่ไม่เตียนดุมสุไปแจงคนน่ะทันไม่ตวงปันตีเขาซุ่มไปเขานั่งเนี่ยวตะหุดโรตัวพอแล้วนะกติวเราจะถ่ายข้ายตัวมีหาเนี่ยเราถ่ายเตียนส่งไปนั่นนะโบราณนะถ่ายไปนี่ข้ายให้เราไว้เราไม่ได้เตียนครับกติวนะเด็กหายไปไรแล้วมีเหตุไม่เนี่ยกันนายกับชมต่างต้นกระพุ้ตะดีประเดี๋ยวปาราบิโตเห็นเดียวเตียนตัวนี้ปรายตุลารังข้วงขัดตระอัปลากระโบโตจะดีก็มาพวงประดิษฐ์คอยแล้วมั่งไหมห้องนี่บอกก็ไล่มาให้ก็มาได้มาตรงไหนให้เราเดินไปต้องคอยให้แป๊บแต่ไรนี่สิเราเนี่ยสกิดอมีเนี่ยนั่งหนึ่งแป๊บพอบางคนเนี่ยแป๊บใจบางคนเนี่ยแป๊บใจเขาติดก่อนปลาเราตรงไทย
em mà khỏi mẹ mày bé mẹ mày nói chuyện là năng niu lỗ ngon tụi tông thế thân mày bắn tì không sum mày bắn tì không ai ra mày tung bắn tì không lỗ ngon tụi tông thế cái làm cái thôi năng niu cái hay con bà lâu tông thế sao có một khỏi hết cái tên ở đây rồi tôi lao rồi sẽ đấy có một khỏi lòng mình được thở hoàn toàn ấy tôi có bảo bé vậy tin nữa đây ấy tôi đang sụp vào rồi nè ấy tôi hỏng không được rồi tôi đủ rồi cái lẽ ở đây tôi làm mà hơi tôi số là còn đá kiện tôi hỏi bé mà đá kiện cái nào bé dây của ta cài đó mà ngoài dây mày rắm của ta cũng mà của đâm mà ngoài cònไปไม่ก่อยลวงก่อนไปไม่ปุยก่อนไปไม่ปัวข้าสนะเจ๊เขาก็มากระทำได้แบบใจเขามาแซงบังไงไม่นี่แม่ตัวไม่น้อยไม่ต้องสุดตอนเท่าตัวตรงเทอันนี้ให้แป๊บตัวหน้าร้อนก็แล้วนั่นสิดีเด้อันนี้พาสต้าดิเกนไม่กว่านี้แต่อันนี้เด้แป๊บตัวกันที่ตัวนิชานิชาให้แปะได้เลี้ยงไหมนิชาให้แปะไปเลยให้บางให้รู้แม่ค่ะนิชาผิวมังไม่แต่ไม่ต้องสเรนนะบังแม่ทันไม่กูมันนี่บันสรองมันทันตรงนี้ตินิชาตัวมันก็อาจับนิชาไม่แต่นี่ตัวได้ดิเช่นมันก็ตัวละรับแต่อัศสามาสเตอร์ดิแกนของสุนบ้าให้ผมเนี่ยก็กระปีก็สุดก็ให้หนูได้ไอ้ยังสปาสมก็บุญให้น้องนี่ให้ได้ให้กูด่านี่ดูกับไปห้างเราสาวตรงจีไม่ปุยไม่ปูฮะนี่ช่างพี่มาแค่ดันดีดิเกนนี่สุดตัวพาสต้าสุดตัวข้าเขาผมเลยวันนี้ไม่ได้สุดตัวเฮ้ยเจ้าวันนี้ลงในตัวใจต้องมาขอนี่ชาเก็บผิวมาใครละกันลงในก็เอาไปเลยดัดที่เด็ดคุกเราไม่ลงในก็ชินมาไม่ได้ชินกระตุงเราไม่มีตะกระตุงสินี่น้ำพุสุไม่ต้องกไม่กระจายกระกายนาระตุนี่ไม่ตะกระดิ่งมุงแพ็กมาดันสุดตัวมันก็ไม่ลงในคุมขังนี่ไม่ต้องลงในอากาศมาก็ไม่ลงในก็ขังนักขันไม่ลงในมันใช่ระกูกับพุทธกับพัดกูแล้วนะใจแกจะไม่ต้องตาหนอแล้วตอนมันมีปุยปุนิชาเขาตัวมักเนื้อให้มันใช่กูแล้วเราจะคงต้องป้องสลบมันไม่ได้แน่ให้ได้จริงก็หลงก็ตัวเฮ้ยกว่าคนติบักนี่ไม่นั่งติบักนี่ไม่เขาตัว number one จำเปียนคือตัวให้ตัวห้าวหนึ่งล้อนี่พอก็หลงเข้าทอก็แปลงเขากระดิ่งนำแค่นั่นละเขาสิบจอมันเองแค่แก้วจอมาแค่แต่ปวนอยู่ทุรักท่านเทียไงเชลาวก็หลงก็ตัวปุ๊บรุ่มปลุยให้ก็ไปตัวนั้นลีดาร์สมังไอทีวีตัวบุ้มแมงคนนี้กูดำแค่ฮักแสงก็กันที่ตรงลุงไว้สิงคิวไหนเราแสงไว้ไม่เขาดิ้มใจเราได้มาแค่แม่แค่ที่กลุ่มริกใจได้งูให้เราหัวก็กลุ่มหันสรังกลุ่มแม่นะครับจะกลายเป็นแม่แค่ก็ลำไปทุกท่านไม่บันสรอก็ไม่นิชานปีว่าไม่นนรใจเราเลยจิ้มดูดิวันเสาร์น่ะอากาศพุทธดิชาปีรนุ่มแค่ไหนอันนั้นบังดิชาปีรนุ่มแค่ไหนกลมรันนิจใช่เราตัวตายเท่าหักตรงเดียดไรก็ตัวอากาศพุทธอันนั้นตัวใช่ตัวอากาศปุยก็แซ่บดีอากาศปุยรำนิชารำตัวอันนั้นนิชารำตัวนุ่มแค่ไหนบาลานแค่ไหนซ้อมแค่ก็นี่รู้นั่นตุ่นมากมายเราหวังว่างานเรานะเราหวังต้องแซงเรานะก็ตอนนั้นก็ผมชิมเรียบนี่ตรงแต่สุ่มงานก็นี่แต่เช้านะนั่งอยู่ร้านไทยส่งให้เขาลงเอาทันมีปันติเขาลงมาว่าอะไรไม่ตรงเราหวังต่องานเรานะก็ลงมาสุดท้ายตัวมาทำไมไปสั่งไม่ไปก็แต่เช้ามาให้รำนี่เขาชาวเราได้ปะเนี่ยให้หนึ่งอัน
อันนั้นอันนั้นบังจังมังไงไม่รู้ส่วนมีน้อยจะได้ไอ้เธอมาร้องความลงต้องมาส่วนมีแม่ก็ต้องสั่งต้องกี่ส่วนบางทีไม่รู้ลิงมินีน้อยมีเรียนอีกทีกี่สาธุภาษาเราเทียนหัวแม่ก็เรียกว่าเทียนที่สูงนะนี่ชาพูดเลยทิ้งไก่เขาน้ำพุก็ทิ้งไก่เขาทิ้งแท้ขนาวคือสังตานตาไปเลยสิเกตเราจะเจ้าไอ้นี่กุ้งแดงสีแดงจะมีตัวกระปุกไอ้นี่สีกระตุ้งไทยกระตุ้งลงในลงซีมันลงสีแดงกุ้งแดงไอ้มีตัวมีแม่ค่ะถึงกูมาสู้กุ้งไทยรำทิ้งไหมไอ้ต้องพาสิเกตนะขนมน่ารักกันเลย this is very important มีให้เรากุ้งนั้นส่วนไม่ได้เรากุ้งนั้นนะเราไม่ทิ้งไม่ให้ส่วนไม่ได้ตัวนักขัดของทุกกะเกน้อยต่อเราขัดทิ้งแล้วเขาตัวไม่ให้อันงั้นมาแค่อันนี้จัดผมเลยให้เทียมไม่ต้องรีเขาอภวนครั้งนี้หนักอภวนเนี่ยพวกงั้นมาแค่ surrender ตัวตรงนี้ทิ้งไกลระดับตัวตรงนี้จริงเราบอกเลยตัวกันที่เขาซีมินี่ก็ไม่ได้ไปเนี่ยเขาตะกอยมาเลยนะงั้นมองสุโขนั่งนิ้วก็ไม่เบี้ยทั้งเลี้ยงอภวนก็เรานั่งนิ้วร้อนนะเราไม่อาแสงร้อนนะอภวนตันร้อนนะไอ้นั่งนิ้วแดงก็ติ้งบังปนีไอ้อภวนขอหลบนี่ปิ้งตรงนี้อภวนก็เรารีบบังก็เราตัวเด็กไอ้อภวนบำเราแล้วแค่ได้ก็ไม่ได้ทิ้งเราตัวสำลับเขาสดกัดเขาทิ้งเขาตัวรับจริงๆก็ไม่ต้องอภวนตันแม่ค่ะอภวนแต่ว่างามค่ะทิ้งเราว่าให้จริงเราหวังคนนี้ลุมน้ำค่ะเราหวังแซงในรอน้ำค่ะเราหวังนางเขาหลับเดินไว้ปุ๊บหลังก็ได้เราหวังตะโกนมันลงเรากันบ่กันที่ก็สิ่งไม่ไหวที่ให้ล้านเนี่ยวายไม่รอนั่นน้อยไม่ได้ที่น้อยในจุดกับบ้านเขาแม็กตัวไม่หนึ่งก็ไม่รอตัวลารักกันตัวนี้ท่านเทียงนู่นดีนะแกให้ตะกะแหงบ้างไงนะน้ำพุทำไงนะกันที่ก็มันใช้เราจะทายว่าไม่เราแม้ก็ต้องมาไงมาไงตะกะลุมดาวตุดตุลารักกันต้องมากันลุมพารักกันนี่งามมั่งไม่ตรงแม่ไงที่ก็ไม่ให้ตะสุ่มไงอ่ะพูดนู้นั่งนี่ร้อนนักกระทายนั่งนี่ร้อนนักพูดนะสุ่มไปตะบุริสุตะบุริสุทายนะนั่งนี่ลงนี่สิ่งหังด้วยนะอัตกะเหานะบัวนะวงมินุนแต่นักอาร์กะเหาไว้อาร์น้ำพูกระนังนิวนุกุนซานะแต่ตาตะกลุมมาตุมิซาตาอาสุมไงให้ที่จีเราอุจิสุคริสต์เราอุจิสุคริสต์มันใช่ข้านิ่งท่าเตแล้วนะอันนี้นะทิ้งกันอยู่เนี่ยดิซีเอ็มเอลทิ้งอยู่เนี่ยอันนั้นมันก็นะสวยเลี้ยงไว้นะอ่ะพูดนี้มันก็เราหวังหน้าข้าศึกนะการปั้นไม่น่าขัดชนะอันนี้ถักตอนนี้มาไงตัวตรงแท้จริงเราของเราตัวตอนนั้นอ่ะพูดกับเรานั่งนี่ตรงก้อยมีแต่เลี้ยนไปแล้วนะก้อยมีตรงงามกับเราการปั้นไม่น่าขัดชนะการล้วงขัดชนะนั่งตรงก้อยมีตรงริ้วตรงนั้นซิ่งมีตรงงามกับเราตัวตรงแท้นักน้องอาร์สามมาเราโมเห็นแต่ device ประเด็นเนี่ย device จะสิ่งใครทิ้งได้เราเข้าตัวนี้ให้ทิ้งเราตั้งแต่ขัดพวกกันตัวนี้ให้จะได้ทิ้งแต่ก็ทิ้งอันเปรย์ตัวบุญสุเหล่านี้ง่ายเนี่ยเสียนี่ว่ากันดีเขาว่าก่อนป้าไม่นอนนอนไทยก่อนป้าเราไม่ตรงไปลงไทยนะเขามาเสียเร็วมาพวกกันดีเขาเนี่ยตะปัดตะทานมาตะบุยกิ้วลงมาอยู่ให้ก็ไม่แจ้งเขาละไว้เลี้ยงไม่ต้องทิ้งนี่ไม่เท่าเราเห็นลำประเดี๋ยวเราไม่ใช่หาจังนี้มันก็งงไม่แต่ตัวเห็นไงตัวปังนาวมาแล้วนะเราเกี่ยก็แทงเจนะจังก็ลำแซ่ก็เป็นนั่นเท่าเราไม่ได้ลงเราไม่ต้องกัดชิบเลยไม่สุ่นกันลงนี่ไม่ลงนี่ทันไหมเราหงเราคุณลงแล้วนะเราหงตรงนั้นเราปัดติ๊กเรากังเขาเที่ยวไม่แป๊บซีไม่ต้องสุ่นต้องกูดังงามไปนะอันนี้
นี้หูเขาซีไม่ต้องล้ำปัดเด็กเราสิสั่งตอนห้องสั่งเรียวสั่งเมาตัวบางสิกระแหงตัวไงนั่งลงในขบไม่ตรงบุแมงตัวน่ะฮัดสิกระแหงตัวไงไม่แต่กุงตักหังสุเขาตัวประเดี๋ยอันนี้เราเนี่ยคบกันได้เขาดิ้งดิ้งกันไปให้ตะนี้เทงเขาให้ตะกมเขาให้ตะกมเขาเราหวังต้องลาดเราหวังจะส่วนไม่แต่พุ่งอันนี้เราเนี่ยก็ไอ้ครั้งอันนี้ตัวปุ่มตังข้างงานเราบางส่วนตัวอินเทอร์เมรีนี่งามตัวมั้งก่อนไปเราไม่นอขัดตรงเท้านี่ตังงามมั้งก่อนไปเราไม่ตรงน้ำบริเวณนี้กระติกกระหิมแต่อันนี้ติงแดงมามั้งเราหวังหิมติงแดงพันสุขสันต์บนไทยทุกเรื่องไม่ต้องใช้หายก่อนป้าไม่ต้องงายเขาหายทุกไม่ทุกอันเล้งกระสังอ่ะก่อนป้าไม่ซิกใจกิ้วไทยก่อนป้าเราไม่ปุยกิ้วไทยตัวนั้นนี่ลงเน่งคนนักกลายไหมป้าขังกันหน่อยบุแมงเราเนี่ยบังปัจจิกเราพวกเขาเราของบุแมงเราใจเราไม่เขาอันนี้ตอนนี้ไทยตัวไม่ต้องลัดเรียนลัดดิ่งให้รอแล้วนะก่อนป้าสั่งไม่นอนนอนกิ้วส่วนอันนี้ลูกหังกระรำเข้าตัวเมียชาเราเนี่ยมินิสุดานั่นเนี่ยคำขายราคานักสาวเรานี่อันnàoฮะข้างอะไรปุยเฮอันนี้อเมริกันมีตรงซิติซันละปะตังนะติ้งกลมกระทุ่มหุ่นตาบ้ามีการข่าวมันใช้กันแสดงอินเตอร์วิวสวยนางให้อินเดียมีตรงซิติซันคนนั้นอเมริกันงวนนะแท้ตัววิสิติสาวตัววิไลไม่สิน่าสาวตัวสายก็แต่อันnàoเลยนะสอดาวกันนะข้างงานเลยปุยรอกันดีก็ตัวไงมินิสิมินิก็มันนางามเด้ทำไมอเมริกาไม่ซิติซันเราไม่บอกกันตัวลงก็ไอ้สิงคิวได้แถวแท้นุ่งไอ้แท้มีจางพระรามเลยติดกับขังเปลี่ยนไหมก็ให้ไม่ไล่ไม่ละเต่าไม่ตัวไม่กินทุอเมริกาเขากระเถาไทยมันใช้ของขันลำซักมั้งมันใช้ตันสีมั้งมันใช้ตันแรงมั้งอาเขียมอันนี้ไม่ต้องกีดาไม่ต้องแม่กันก็ไม่ต้องzuไว้อารามนั่นนี่ไว้ได้ที่อารามหันสุดแท้มาไอ้เฮ้ยปุยแต่เขาก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ขันลำซักมาไอ้คนนิ่งแล้วไว้ไม่รู้นะก็มันได้แต่ก็ได้ก็ได้ไทยก็หังตะเกนนี่แม่นี่ถามว่าก็ได้ไม่ก็นอนมาก็นอนนี่ที่ให้ตัวมันก็ไม่ขี้ไม่ต้องคิดไม่ต้องรอได้หรอมาบังงามไงบังเราละไงได้ที่เขาต้องบังอามันสวยกลางมันต้องกระเถาท่านะขัดเราสุบามิตรนี้แย่เราต้องมาขัดตอนนี้เปลี่ยนเราต้องมากระเถาท่านะริมสุบามิตรเสียนสิลีต้องงามไงสระมันงายอเมริกาให้อันนั้นสุบามิตรติงตาไว้อเมริกาเขาลงหนึ่งทันไหมสุบมันลงไหมเราต้องลัดผิวไม่จะไม่ท้อสระนั่นหน่อยได้การที่ใจก็สู้เราตัวมันได้แต่ใครเท่าไรเขาเนี่ยสักวันมันก็มาอิสราเอลไม่นอนเลยไม่ต้องก่อนป้าไม่ต้องมันสโลวงเขาไทยก็แจกมันไม่ได้เราลัดผิวมาใครเราลัดผิวเขาตัวกบนี่นักกลากระถายนี่ไทยกระสุนท้ายครั้งกระไม่กระเฮาไม่ตุ้มกระถายนี่แต่เราต้องกระถายนี่ไทยเราต้องลัดให้กระถายไม่ให้ทุกอเมริกาไม่นอนลอยอันนี้ทิวสเดย์ผมคนนักสรุป Bible study อะไรนะใจเราเว้ยไม่ต้องนรบิวเว้ยกันนี่เซลล์กรุ๊ปสนะกันนี่ร้านะลีดเดอร์ก็ปอกนั่นซ้ำตะกันไหนไม่ต้องนรบิวเว้ย Sunday ละควันเราก็กูนี่มีหูเขา Sunday school ตัวนั้น Bible studies นายอะไร Bible ให้เราต้องรักกันทายไม่ให้เราวนกุมเอาตัวมีแต่ทั้งเทียกนั่นทายนะกบางวีก็ทายทั้งเทียกอ่ะกันลัดตะปิวขังกันนี่ครามไหมสวงกรบสมาถ่ายแต่ลงมานั่นไม่ต้องวงกระซามวงคุยเราไม่จะสมัยให้กุมตัวน่ะกันนี่เขาสุยมนี่ไงนั่นนายนะเล็บปิวนะให้กุมบ้ามีแต่เฮาถ่ายกันนี่ให้ลัดลิงทุกท้ายตัวมี example แกใช้โลนะอันนี้ต้องรักไว้นะ missing ต้อง charge นะอรุณสาวเขารักไว้แล้วนะต่างกันเสียนข้อเราว่าตัวนะ
อันนี้ก็ล้มแท้อะคอแท้ปวดแท้ปวดไม่กลางข้าอันนี้ตรงเกษียณตัวนั้นลงนิ่งท่านตัวไปข้างเจ้าปอดพัสตัวไปเจ้าตัวแกชาร์ลส์บิลดิ้งต่างข้างคอเราได้ตัวละรัฐเต็มตัวเชียนหายก่อยประดังงามใครแล้วเล็งชาวแท้เมเนเจอร์ปูตระเมเนเจอร์ปุยตระไม่ต้องเชียงก่อยปะเขาต้องกับผู้กันไหนกูก็นี่เถอะให้จะส่งดิวตัวหุ่นดิวกูนะสลายข้างพัดพัสบ้านในหินตัวกลางคืออินเดียเขาต้องชาร์ลส์บิลดิ้งข้างไงเราไม่ตัวเป็นปัวเราตัวนั่นเองก่อยประดังงามปลักไงก่อยประสิทธิ์บุญในบุญทุบกับบุญนี่แท้ตัวนั้นชาวแท้ให้ก็ต้องเชียร์นะปูก็ได้เชียร์ปูเราแต่เขาต้องกุมพิธีสนปูนี่ฮะก็เลยต้องชาร์ลส์บิลดิ้งมาหนึ่งก็ให้เรามังกรบ้านมีสุดท้ายนี่รัชแรมประเดี๋ยวก็เขาหน้าให้ฮิจิมิติ้งได้ติ้งตรงนี้ก็เดียวมาสมัยละชอบสมัยเขาตอนนี้เราไม่ครับไอ้ก็ต้องบ้านมีแซมแม่ก็ต้องปูหน้าขนี้ต้องจับปูนี่นี่ก็กระเทียมปูแล้วไปแล้วมาปูตั้งปั๊บผมไหนวางคาร์ชาร์ for medical purpose นี่ปูแรงเลี้ยวข้างก็เห็นนะมั้งครับปูแรง emergency ข้างใต้ตัวเราวางคาปุยเลยนี่ชาร์อัสให้ตัวอะไรให้ปูแรงเลี้ยวข้างสั่งเนี่ยแกนี่ปูแบบเนี้ยไม่ใช่ตัวไม่ต้องรอตัวถ่ายมาไม่นั่นนี่ไม่ต้องมิสเซนฟิลด์ได้บุแม่เขาส่วน hospitalize ส่วนไงไม่รู้ที่บุแม่ตรงปูกระเกยน้อยนะบุแม่ตรงปูลิ้วงเตี้ยสุดที่ว่าแค่อันนี้ลักษณะมันเด้อฮิจิอันนี้ลักษณะมันเลยสุดไปตรงเด้บุแม่ตรงปูลิ้วงเตี้ยบุแม่เขาแง่บางไงไม่รู้แต่รอแสบของเด้อันนี้ปูแล้วมีเสียงไงนะ for medical purpose นะให้เราแต่นะสวิงดังกันไหนจีอันนี้สองบอกว่าต้องลัดให้กระลิงไม่จะสุดไม่จะถึงไม่จะนุ่งไอ้ตัวไม่ต้องนุ่งกวดหน่อยให้เนี่ยวะให้ตรงนั้นว่ารอมันเขาจะต้องมาสุนิดเด้อันนี้เมื่อก่อนเนี่ยดงกันตัวน่ะนี่แจ้งในเนี่ยทุ่งไก่นะเขามารอเราเนี่ยแต่ต้องการแม่ก็นี่จีให้ตัวทุ่งไก่ต้องพูดแบบนี้เขาไม่แจ้งคนนั้นลงเองทนทันไม่นอนแต่การารไม่เขาอารามไม่น่ารักเว้ยซาอุดิอาระเบียอินเดียไม่ทำมันก็เขารู้นะทันบ้านกันตระกูลตะไคร้เป็นไงเฮ้ยเนี่ยรู้นะกันอยู่ใจเขาส่งไปละซอส่งไปลงเองส่งไปเที่ยวเขาลงไปก็มาเนี่ยฮะละซอแรกมาไม่ไหนเนี่ยอ่ะนี่ดำไปดำก็ไม่ต้องหานี่ใจเขาหน้าอะไรต่อเฮ้ยก็ต้องกุมไปถอยบ่สำนักนั้นในอเมริกาว่าปุ่นนี่ไทยตัวไทยก็ได้สอนเทโลจีน้องปูเท่านั้นสปอนเซอร์สนะอาปุยอาปูนะให้สู้เสียงบนไทยอาตรงสาสุนะให้สู้บนไทยสลามไม่น่ารุ่งมั้งเอวิเดนซ์ก็ดีตรงแบงก์สเตทเมนต์แบงก์ก็น้องปูตรงแบงก์ก็เสียงสู้นายบ่สาสุนะสู้นายบ่ก็ปุยตรงแบงก์เขาจะสิ่งรุ่งนั่นเดียวแลริงูดาวลีนี่เดียวอันนั้นไปนิ่งไม่เข้ากระสาก่อนนะเขาควงกันด้วยแล้วนะแจ้งในเนี่ยทุบเขานะครับสิตัวนั้นแกมเราบนท้ายฮิซูนายจีเอ็มไม่ช่างแกมต้นลุ่มบนท้ายเพราะไม่ต้องให้ตรงกระสังไม่เชียนดีแท้กำลังก็ต้องกระไมก็ฮาร์ฮีแท้กระบังวันนี้ช่วยฮีเราช่วยสุดเราได้แท้ให้เสียลุ่มมันก็จะทับแต่ลุ่มหน้าตัวมันก็เหนียวลงในกระหนิวมันทันกว่าให้เราไม่ช่างตีเรานั่งเนี่ยวิชาตอนแต่เขาให้ตรงเซ่ให้ผมอ่ะอินเตอร์วิวสมการก็ต่อเขาได้ตาเราเช่นผมมาเท่าไรที่ฮะอาปุยอาปูรนะฮิซุไปได้ให้แบงก์เขานี่สิสเตทเมนต์ว่าไม่ฮะจ้าสระนั่งนี่ตรงจ้าสก็มันใช้ซุสิ่งไหนดานั่งนี่ตรงติ้งกุ่มเขาเช่นอาจุดาวบอวงบอก็รอคำขัดเอาไงเอาก็มาคันนี้เรานั่งขังทีนี้ไม่หายอาจุแลริกสกิลสิ่งไหนเมมเบอร์กลัวคำขายเมมเบอร์ข้างแลกริสกิลชอ donation sponsor โอ้ผมฮะว่านารีตลอดเขาต้อง reject ก็นิ่งก็ซอยตรงแต่ถ้าเห็นจีเขาดูว่าอินเตอร์วิวชุมกันบังต่อถ้างานเดี๋ยวนะถ้าว่าอะไรสิ่งไหนตรงเมมเบอร์นะก็ข้างนั้นก็ต้องคอยเห็นแล้วไม่สิว่าข้างนั้นก็ติดกันบ่อยไม่สิ่งไหนก็ต้องสิ่งไม่สรุปนะครับเฮ้ยมีร้านนี้ไงเนี่ยซึ่งสิร้านให้ตั้งปัดใช่เราของร้านตรงกระถายนี่ให้ด้วยเนี่ย
ถ้าก็ไม่ตัวลุ่มดำให้จีลัดสระไม่สุกมาไม่วันมาไม่ลงหนึ่งตัวไปเที่ยวกันจะได้เตรียมกันเนี่ยไม่ต้องที่สุดนะที่ไม่ต้องมาเราถ่ายปะเราเราเห็นสุดท้ายความสุขสันต์นะวันป้าไม่นอนเทวันป้าไม่มานะบางไงตรงเทเราหลับผิวไม่นอนสุขก็ไม่ต้องพายช่วยแม่อยู่ปะนี้เราต้องหลับผิวไม่ต้องเราต้องหลับกระทายไม่ต้องเทไม่นักกระทายพวกเขาส่งกรุ๊ปสุริเขาปวดเรานั่งเรื่องนี้ไม่ก็ขันไม่เขาแต่ให้ดีแท้ตัวนั้นสุริเขาเรียนเราเต็งโดยไหมเราเห็นสุขสันต์มีปันติลงปะนี้ได้แปดตรงใจกระนั้นอยู่แต่ความปลาเราตรงนี้ท่านไม่ตัวไม่ทุกท่านไม่เตียนชนะนี่ลงเขาคอยแม่ไม่เตียนตัวเด้อนี่มันนี่เตียนตัวเท่าคอยแล้วมันมีเตียนเลยไม่ตุกท่านไม่ตรงคอยแม่ไม่ตรงเตียนก็มาลงก่อนลงได้นะเราเห็นครับลงไม่นอนสู่เข้าตัวไม่หายสารนะต่างกันในแท้เราต้องสบิงสบายมันต้องสุยเฮียมตายก่อนปันเราไม่ต้องกัดเล่งก่อนปันเราไม่ต้องสุยเฮียมตายเราต้องไม่นอนสู่เข้าใช้โทษกับเขาอันนี้เขาสุนทานปันนี้ไม่ต้องอายุไว้ให้เราหูสุนทานแล้วนะไม่ต้องง่ายรวยรักตัวปันติกฐานสยามกฐานวันนึงแล้วไหว้เขารูปเรียนเขาหอดริ้วไตหอนแล้วนะเราเห็นตีนดาวไม่นั้นสุดเข้าตรงนี้สารนัต่างกันแต่จีสุจังรอยอาเมนเราต้องละแกงปากกระสวกเล่าใหม่คันนี้นิวตรงสปีกเกอร์เราต้องไกซ้ำไกนะนิวเขาได้เล่าใหม่การปัดใหม่ตรงลำเขาดินซุยนะได้เล่าใหม่เราต้องสวยเฮียมกันไหนคนนี้น่ามีสุกันเดียวมาใส่นิวของเรานั่งกิ้งเราบ้าไงมันใส่กับไว้คนนี้การปัดไม่ตรงสวยเฮียมกันเหล่งมีแต่น่ามีสุกันที่ท้ออันนิวตัวดวนให้รวยไก่สายพวกนี้เทนายตันไม่รู้นะดงสีแข่งสีนั่นนี่บำกันเทสะด้วยตรีมินินายบำกันเทจะมีกับขันเทคุ้มควรสนิอันนี้ตรงโปรแกรมให้ที่เรานับว่าไม่การหลงเขามากระตุ้มมาตะไก่ปุ่นี้โปรแกรมอาคาดให้ก็มาตะไก่เด็บปุ่นี้ให้จะรวยกันให้ตัวไทยเปียงไม่รู้ให้ส่วนปุ่นี้แต่เอาทุก presentation hour ให้คอมมิตี้จะเทเรก็มาลาเราปุ่นี้ลาเรานี่มีนุ่นกวยตรีน่ะกันซ้ำเขาก็มาจะเอาไม่สิ้นสุดเราบุตรวางลาเราบุตรpresentation กันให้ตะขันนั่นเราของเธอมา new presentation ทีนี้มีหัวข้อสำคัญแล้วขัง Pastor Girayang Panmay ตายจาก Baptist Church ในมีเขา Pastor Taliang Panmay ริโกหลวง Baptist Church กระทุ่มมีเขา Pastor หุปวนางป่าไม้นำได้หลวง Baptist Church ปงูมีเขา Pastor สิงคิวควานางเผาไม้สิงคำ Baptist Church สรุปมีเขาไกลาลุงปานไม้ Pastor ฮิดักส่ง Baptist Church สนายมีเขา Pastor กิลวนางป่าไม้เจลุเกยรองไม้ Town Church นาแกแลนด์สัตมีเขา Pastor Thomas กะไม้ Community Bible Church Delhi จะคิวมีเขา Pastor ริเลียงเปาปานไม้ไฮกรุซัม Baptist Church รู้มีเขาจิงคิวหลงกอนไม้ Mission Promoter RBCC นี่ไว้แต่ ready แล้วขังไทยตรงไหนก็มานี่ตรงกิฟต์แต่ละปังบ้ามีแต่เขาอันนี้ขอ stall ตรงกับบ้ามีบางหัวใจรำบำไก่แสงตรง stall เขาใจปีรุ่นไก่แม่จุนักไก่ตัวแพงปะเราขอปีรุ่นไก่สิเขาไทยปีรุ่นมังกรเรินราไม่บ้ามีกวยแต่เจ้าเรานับปดิ่งเราว่าตัวน่ะแก้วนับแม่ที่ไทยเราตรงไทยมีตัวปีรุ่นไทย building committee เราเช่นนับแม่ charge ตรง new building construction ขังจวนนับตรงไงตัวน่ะไทยเราไทยก็มานี่ตัว stall เขาใจ reception counter เขาใจ
larik book gai me zon ba me mi tai ani tuang speakers lo na ba mai ko mai roina hi lo na sai lo na ro children festival ko ta release lo mi tong boge na ko ma sa lo we mi tong bok ta pai na kha gai mi tong larik boge ko ma ta gwang lo na mi tong larik bok ta ni la lo pu o tum ti thai lo tong thai lo gwang gai ko gwai na lo gwangก็มานับตูนี้มีตัวลามแต่ชาลดะขอนับให้ตูมือท่านนี่กงมาอีกอย่างคนน่ะติ้งจินหายคงทุ่มไกลมีการข่าวนับตูดับนี่เท่มีตัวบางแต่นับตูเรานี่ไม่หายอารามก็หูลวงแทงบ้าไม่กินกวยแต่นี้ใส่นี่ตัวกัมมันเมสนะVICบางคนไทย Public Physical Health Center คนไทยเคยแต่กวงเราด้านนี้นะเท่มีบางคนไทยไม่กวยนักขังนับกันสัมดาเราในบางเท่มีเขาไทยรำกับหูลวงทางบ้านไม่กินกวยแต่นี้ติ้งจินตัวเต็กตู้คงทุ่มไกลไม่กันเขาตูสำเราโค้ถึงติดไทยเราจนเท่รำงาดุลาน้องเตยแต่แมงล้อมมีน้อยขังสาวเราจะมาขนาดแมงล้อมนอนนับตู้มาสริงโน่นที่น่าโซ่ที่น่าชาววันนั้นเท่แต่แมงล้อมมีกวยแต่นี้ติ้งจินคงทุ่มไกลไม่กันเขานี่ตรง PSC บางคนไทยวงเราปวดเท่าถึงไทยที่ไทยเราจนเท่ก็มาป้ากันแล้วก็มาเรียนในพาสเตอร์กวยแต่มาทั้งแต่วันเราดิ้วขังจังหวยตรงไงพาสเตอร์กุยรายยังปานไม่ตายจีแจงบัพติเชอร์สตีเราทั้งจีตีเราตาเลียงปานไม่พาสเตอร์อีโกลงบัพติเชอร์สพาสเตอร์หุบวนางปานไม้ป่าไม้ลำได้หลงบัพติสต์เชิร์ชเนี่ยเรานำมาทั้งแต่วันเราที่คนที่ไทยตรงไงพาสเตอร์จิงคิวควานางเผาไม้จิงคำบัพติสต์เชิร์ชพาสเตอร์ไก่เราหลงปานไม้ฮิดักช่วงบัพติสต์เชิร์ชพาสเตอร์กิลวนางป่าไม้เจลูเกตหลงไม้ทาวน์เชิร์ชนาการแลนด์พาสเตอร์โทมัสกะไม้พาสเตอร์ CBCDมาทั้งแต่วันเราท้อจะจิงคิวลงก่อนไหม Mission Promoter RBCC กันนิวกวยแต่วันเรามีกวยรำมีนานุนสินเทยไม่ได้กี่ Pastor สุนัขบัมบ่ายทั้งสุดท้ายบางไว้ที่นาเทยถึงแต่เมื่อวันท่าเราขอก็มาทั้งเขาวันเราตะคังเซงได้ลุนนาการแลนด์เนี่ยเราในวันเราปัวเซงได้ลุนนาการแลนด์ตรง representative ของวันเราปัวมาทั้งเขาเซงได้ลุนจุนซัมพวมอัสซัม representative ของวันเราปัวคุ้มแต่วันเราสนุกเท่ไม่ตั้งเขาเซงได้นำจวนปุย prayer band ตะแมงลอง representative ของวันเราปัวคุ้มแต่วันเราปุถะป้าก็เราคุ้มมินนตะให้รถเซงได้ลุนนาการแลนด์ของไทยนิ่งเท่อัสซัมใจออกมาสาตันเด้เจงได้ลุนจุนซัมพวมอัสซัมขบัมเด้เจงได้ลุนนาการแลนด์เป็นกุเทป้าปลอกก็มีแต่เส้นได้นำจวนปุย prayer band ตะแมงลองอันนี้หวยนี่ไปนะครับนี่ตัวป้าสบายง่ายทั้งขาเรามีนุนแท้ตะแมงลองเขาบ้าแม่เราไม่ปุยหวยแล้วนะกระลุ่มมาบ้ามีตัวพวมแท้ก็มาทั้งเขาตีเราตั้งนี้นี่ใส่พาสเวอร์ง่ายๆนะบ่มีตัวลำเขาแต่นี่ตัวจาร์รัสวินรักเราคนไทยมีเขาแต่นี่พัสคริสเตียนกันบาร์สมัยไอ้ปูฮับเป้าสมัยสักควงสุนัขกระสันซาบุเขาริวบียังปานไม่ตัวไม่กายควงกะกายกายคุณกะกีกะตานนุนสมัยนุนเขา representative อาคัดสุนัขตะวันละปัว
มีตัวทริบิวต์สุนักกายขังตีเหล่านี้อป้าแต่สักควงสุมิสุนักก็ไม่รู้นะคริสเตียนสุปารายเลียงเราไม่ปานกระใสการปัดมีง่ายๆบำตนเทยจะมีแต่สักควงสุมิสุนักตีเหล่านี้มีตัวทริบิวต์เซให้นั่นนี่รู้สักควงสุมัยเห็นรามาสนี้ไม่ดิ่งแสงเราดิ่งเทยไม่ได้กี่อันนี้ตัวพาสเตอร์อันนี้ตัวสปีกเกอร์นะเสียเราดีข้างเยอะเรานั่นแต่วันเราปัวมีตัวเสกเขาให้ดูนั่นนะป้าปลอบนเทย Pioneer of Faith จุดนั้นก็ไม่เห็นเราเทย To our beloved Ruby Young Panmai, the first convert to Christianity in our community, baptized on 20th June 1935, in recognition of your vision, leadership, and dedication to the establishment and growth of our churches. Your decision to live a life surrendered to Christ has paved the way for countless others to experience the transformative power of God's love. Your selfless service, guidance, and your unwavering commitment to your faith have been a beacon of inspiration to us all and encourage us in building upon the foundation you laid. We gather to honor your contribution and the impact you have made in the lives of our population as we celebrate Seng Dai Nam Juan Passover from 29 to 31 January 2025. Central Committee Seng Dai Nam Juan Passover Celebration. มีตรงลาทีเราตรงแท้ไปนะครับถึงกูแท้นี่ตรงสปีกเกอร์ตัวนี้ก็มาทางเขาที่เราตัวนี้ไอ้จันป้าปเราวิทัยทั้งไอ้ตากวงอดิ่งเราปัวไรเลี้ยงเขาน้ำกุยที่วางปานไม้นิวสันไทยกันดาวน้ำมันสนิกุมปาเรานี่มวยแท้ถ่ายกายครั้งไม่รวงดินังปานไม้เทนรวงหัวงปานไม้กิวดิ่งเป้ากอนไม้จุกียังแกงไม้สวงกูวังแกงไม้สิงคิวหลงแกงไม้เจ้าเจียหลงปานไม้เจียเราหน้าป้าไปก็ไม่กันตัดสัตไทยไอ้จากทั้งตะวันเราดิวขันแสงหวยตรงไอ้ปาเราไว้ก็วันนะมีตัวกิฟต์ไฟอันนี้ตัว Central Committee ตัว Chairman อันนี้แจ้งได้นำจน Churches Council ตัว Chairman ก็หมายถึงนับปฏิเราดิวขันแสงหวยตรงไอ้ปาเราไว้ปัวบัมแล้วมังที่นี่บัมมาเกติไทยกันบ่ายมันก็มาเสียเราดับนี้เท่ก็มาแต่ของสุนัขตัวเขารวยๆแล้วมีสุนัขไทยถึงกูไทยpresentation hour เขาการสินสุยนะสิเราไม่อันนี้ตัวคอมมิตี้ตัวอันนี้ฟังก์ชันตัว chairman กันอยู่ตัวทีมตัวนี้ทนกูเทก็มาแต่นี่ทุกการให้ใกล้บิจังครนาตันดวนให้ลอยเราดัดบิกันให้นายเทก็มานี่เพียงประเด็นนี้เขาลูกขัดทุส่วนสำหรับนี้เราของตัวทนกูนะหิมได้ลูกเขาไพ่ทุ่มนารุนสันไนทั่วเราไออดีดินรวนนี่เศร้าตัวไม่รู้แต่ไม่ไหวนะดิ่งแถวเราในโซลาปนี้ก็มานี่ดุงไก่ดัดภูเขามาทิ้วหอยในปนี้หอยในมีตรงดำตายมาตะคันนครสนินิวส่วนไก่มีตรงรูให้สลอยเราแล้วนะหอยในนี่มีหกเลยนะกลุ่มไก่ของสลาปนี้เราเวทีไทยอันนี้ตรงรัสวยนิ่มเรานี่มีตายตาเลียงปานใหม่ Pastor ริกุลวง Baptist Church อัสสัมก็ไม่ได้มาเราปนี้ ป
เตะเฮาไทยมวยนะดิเทียละก็เราไอ้อาดินดวนดีสูเราสิวนาใส่รุยทั่วเราเทไม่ก็เจ้าเสียนผ่านยิ่งแสงข้างไอ้กานาดีเททั่วเราเราสิวนาใส่รุยทั่วเราเทI gonna needกระดุงกระสีเหลาขอมานิวอันแต่ลอยประเด็นนี้มีตัวดวนเขาให้กลุ่มสามข้อทวนกูมีตรงรัสไวสนาลาเราขออันนี้ตรงดวนไว้แต่หลานไปมีตรงดวนใครก็เฮานะแต่ตรงเซอร์วิสของงานนะกายนะใจสโลไม่รักวงตัวทวนกูขอก็ได้มีเขาสนาใส่เนี่ยตะไคร้ด้านนี้มีตรงโปรแกรมไว้ทวนตะไคร้ด้านนี้มีโปรแกรมให้ดวนไว้ขันตอนนี้ก็ลอยในนิ่งเต่าเราขอไม่ดำก็ได้ขังทวนกูเรามีตรงรัสไวสนาไว้ในพวกเขานี่ตรงพาสเตอร์ตะเลียงเลยนะก็เรียกมีรัสไวแต่ละเราไม่สุดเดียวกลุ่มเขาทวนกุเทริมเมรากวางผู้บอกไม่เจ้าบ้าอันนี้ใส่พี่ตุ่มพาสโอเวอร์ตรงไงเข้าไรมีตวงและตุ่มเซอร์วิสใส่ก็เอาลอยมาพิซซ่านารุนักไก่เป้าสุนะข้าเราบุดิวขังนั่งก็หุ่นในเราไม่ได้นรสุเราเดาเรานะดวนกวยไก่นาทีตะถุยกับเราทวนกุไทยก็มาใส่ให้สอดโซลไม่กระถุยนรนังตะทวนกุลนะสะส่วนกับเราคนไทยมีรู้เขานั่งตัวเร่งมีตัวเล็กแกงไก่เมรนะบอกว่าเยซูคริสต์นั่งให้อันนี้ขังการพลเมืองไกลเป้าไทยตัวนะมีตัวเล็กปีบังเขานั่งตัวเล็กแกงไก่ไม่เราสวยนั่นเราก็เราคนไทยสุราไม่กระถุยนักเขากระลุงเขาเราก็ไม่ตวงทูใจกระทายไก่ในไทยปังก็ไม่ตวงสวยยามในที่เราบุตรเราคนคนในคนไทยมาใส่นิ้วซิไม่ตวงงำกวยเทียไม่ตวงซีไม่ตวงงำกวยใจ
อาศัยมีตรงการไปมีไงแล้วมีตังเลยนะรากวางการไปมีตรงสวยมแต่ละมีตังเลยนะการไปมีตรงไทยได้ไงนะไทยไม่สุขขังรำจังได้นำจวนนำไว้นะเขาบุแมงเขาได้แทนบ้ามีสุขขังผมเลี้ยงได้แทนบ้ามีสุขขังไก่หลวงได้แทนบ้ามีสุขขังไก่คุณได้แทนบ้ามีสุดิขังขันนี้ลุมแล้วไม่พิปูนึงไว้ลุมมีตรงปันติได้แทนบ้ามีสุขขังนั่งตรงหิมลุงเจ้าไม่ซิกใจนั่งตรงหิมลุงเจ้าไม่ไก่หลวงนนสุบมดิขังนรสุยมติเลาเท่ากูมาใส่ให้มีตัวการไปมีงานเขาวังแล้วมีกวยนั่นเลยนะนั่งตัวละแกงสู้เราแล้วนะนั่งตัวสุยมนาลิเทแต่นะกะลุงล้านไปแล้วนะนั่งของคนในเรามีตัวรสวยกวยใจนั่งเลยสู้เรานะสุยมเราเท่าเราวันคนในคนไทยให้นั่นเรามีตัวบัมเขาวังตั้งเรานะวังตั้งเรางำมือใหม่ก็กายคุ้นเขากระตวงนำเขาบัมใหม่รำซิกใจไม่นึกไว้คนนี้เรากวางใส่นิ้วไว้กวางเราบัมใหม่มีกวยนักขันไทยวงเราตั้งว่ามีกวยขันไทยนั่งตรงขันสุ่มตรงสุยมไตมีกวยนักขตีเราบุเท่าตรงปุเล่นักขคนในตรงไทยบ่ไม่เรากวางตวงเซลเซียนขันนี้นำเป้าตวงเซลไม่ขันนี้บุแมงไทยไม่เรยลำรวยลำแต่ขันนี้ถึงแสงไม่มาทิ้วนักเขานายไม่สุดเดียวดิสุจังครีอาเมนฮัลโหลเดี๋ยวเพียงแต่บางคนมีมันตั้งการดูส่วนสามกันมาเน่มีเขาใจเดียวไหมนี่เรื่องเรียนไหมอะไรไหมลูนุ่นกวยมาซาจังไว้ในเสียงมันวันนี้มีจังกวยกันสามมันโคมีเขาใจอาศัยนี่นะสิ่งสลับวัวซาลูลำพังไอ้ลูเอ้ดูมันกวยได้ซาล้านในบางที่ใจเสียแล้วนะพลังนั้นมีเรื่องนั้นซาไทยไอ้กวยนะครับลาเราดีครับแต่เราตรงไหนจังได้นำจวนลู่นข้างกันตีรอนบ้านข้างตะทุนกูเว้ยว่ามาใส่อารามตรงพาสเวิร์ดตรงไงสนบ้านขอแกตเขาตะกุรับตุ่มกลางเขาลัดก่อยมันนี่หิเราว่าไม่ตาเขาเทอันนี้กันให้แมงบ้านไปจังเขาเลยนะสามมาตะไก่กันนี่เทไรเลี้ยงมาเขาอันนี้ลูกคันนั้นทุกเดี่ยวเราเป็นเย่ special number กลุ่ม opening 2กลุ่มตัวนั้นเดี่ยวเราเป็นเย่ไอ้กูมาไม่ตะรวยกันได้ด้วยถ่ายสวยเฮียมตรงลัดแกงตาอลูปังเขากันเดาใหม่นะบ้าไม่อันไหนได้ส่วนลงปุ๋ยเลยนะชาลาปุ่นนี้ไม่กันแต่รวยกันได้จุดท่าใกล้ปาร์ตี้ไม่กันไทยจะรู้จริงรู้เลยนะใจเราได้ปุ่นนี้ไม่แต่รวยกันได้จุดท่าอันนี้อลูนุ่นกวางเราไปจางเขาเลยนะรู้แจมอาคารกันไหนนะทุกส่วนน่ะง่ายบ่มให้อแลมกล้วยเราเนี่ยจะไม่ให้ไม่ไหวนะเขาก็มาหรือกล้วยสลอมตรงเทไม่ไหวนะส่วนสามเราคางอลูกล้วยอาสามันดิปูนักเล่นเขาเรียกว่าไม่อาจุซ้อมมันนี่ทำแค่อันนี้ลูกซ้อมมันนี่กันแม่แค่กระตวงบัมเขาบัมแล้วนะวัดแจ๊บเขาถ้าเราเลยนะออนไลน์คนซ้ำไปตรงนี้เท่มาลูกกวยลูกส่วนเรานี่ไม่กระกวยตาวงเราปุถุจ้านี่ก็มันจัดมาปนิเท่อลูนุ่นตวงบันต่ำให้ก็มาตูเราได้เจ้าโทสั่งเราได้เจ้าโทตัวน่ะใส่สะให้กระเสียบเราไปตรงเท่ลูกส่วนมั่งไม่กวยแต่ก็มาสะให้ล้วนเราปัวอลูกไว้ตายลูกลูกไว้ลูกซ้ำเราก็ไม่กวยออนไลน์คนซ้ำเราไม่กวยแต่กวางเราปุถุอลูกไว้มาทั้งวงเราปุถุควรนะบำเทก็มาแต่บำไม่ดักข่าวลู่ตวงลัดได้ลู่สนัดส่วนกันไทยกระบะให้เก่งไปมั่งไม่ตัวนี้ไหนก็มากระบะให้หลวงไม่ลัดในส่วนปนี้เด็กก็ไม่เจ้าติเกมาป้ากันเหล่านี้ตันนะบำไม่ดักข่าวหูทางตาโรคริสเตียนริไมตากุโรรีเขากุมนาจิสูตวงครอสพุงนาจิสูตวงครอสพุงนารีสุขังฮูโกดรอไกเปาคริสตาใจเราเจ้าจีไม่หูเขารีบัมเขาตัดกุดรอกระทรวงไผ่เจ้านาไกเปาคริสตาใจเราเจ้าจีไม่หูเขารีบัมเขาตัดกุดรอกระทรวงไผ่เจ้านางำไม่รีไม่กุมพมเลงตาติทาว
สนาลุ่มไม่นุนตัดไม่บำเขานิวตาดอันนิวบักจัดมาเกนิวปุ่งขัดนาเดมาสุนกริยาขัดเดเจียนไม่เขาขัดเดหูทางกุดรอเฮคริสเตียนรีไม่ทิวกุดรอหูทางรีบำเขากุมนาให้ลูกให้อันนี้มาสวดเล่ากันเทลูกไว้อาสามมณีปุรเขาซ้ำมาไม่ไหวแต่มาทั้งวงเราไว้ปุถโธซ้ำลมไหวแต่แสกเราจะหนุ่มแค่อันลูกยูนิฟอร์มปิ้วมาให้ตัวนั้นนี่แสกเราปุริโอกวงเราไว้ปัวยูนิฟอร์มปิ้วมั่งมีนู้นตัวนี้กวงเราดออันลูกตัวมาไว้แต่กวงเราปัวซาลานไม้เตียนจัดบำกันสินี่ลูกส่วนสามเราข้างกวงเราปัวรำไม่ลูดุนกวยนะลูกกอยไม่สนใจนะส่วนเราไม่ฟังได้
ทวนกูเทอลูกวยลูส่วนสุยนะสลามขังตาแต่ให้อลูนุนเบียกทั้งเรื่องสุยามไม่ลาสุนาสลามไม่ตานายเดสวลงปุยเรื่องกันนะเราคนเดียวไม่ตะรวยกันในดุยไทยใกล้ปาร์ตี้ไม่กันให้นายปุญเย่ใกล้ไทยเบียกทั้งอลูกันแซกปลาปุขังจังหวะเย่ใกล้ปาร์ตี้ไม่กันเขาตาการขายกันในเรื่องจะสั่งปลาให้อลูกันแซกแต่ใกล้ไทยเบียกทั้งอันนี้ตรงปวดเราไม่บำทั้งที่นี่ปานเจ้าเสียเราปัวแต่ไว้ท่อสุยามตัวลาดชะเราไม่กันแต่ในเรื่องกันของเรากันดีท่อเซนกรอฮักเซอร์ไรตับตามมีเขาอันนี้รังหวังตัวทงกูเวใส่ให้ตัวสังได้นำจวนตัวpass over ง่ายกูให้กันในไม่สนตะไก่ไม่ลงเขาอันนี้สังได้นำจวนตัวอลูนนพร้อมคันนี้กันก็เต้นนิสนี่ไรปัลนะอันนี้นี่ตีเราบ้าไม่รังหวังตัวนี้ทงกูเวก็ไม่ให้ต้องกันก้อยไม่เราบ้านไปลงเขาเจียไม่เอาควายนั้นให้จูรนะเจียไม่ต้องรู้ส่วนนี้ส่วนเรากันได้ให้เว้ยก็จะได้เราบอกนี่สวยงามเราไม่สุกันเดียวก็มันใช้ให้อารามนำจวนตวงเว้ยนะกวางเลยนะกระเจกระใจเว้ยนะกวางเลยนะรักวางนั้นทวนก็มันไม่ต้องตานให้รักวางหิมได้ไม่สุกันเดียวแต่มีแต่อันนี้นี่ก็มาอันนี้เบียดทั้งอลูเบียร์แทนนั้นไอ้ก็มาดิ่งแถวมันไม่ต้องเทสไรตรงหลับมาแค่ก็มันเจียมไปอะตรงลีดเดอร์อะควายนั้นไปนั่นหน่อยไงสัดส่วนถ้อยไม่นี่ไปนั่นหน่อยไงก็มีเกตโตเจียมนะอัตสักห่วงสุนัขนั่งใส่แล้วตัวดิ่งเราโว้ตัวปนะอันใส่ระหว่างใจก็ไอ้ดิ่งมันไม่ต้องไงใช่ให้อันนี้ pass over สุมิตรงสวยงามให้อันนี้จิกใจสุมินั้นคนนายเข้าตัวแม่ไอ้ดิ่งแถวไม่ปุยไอ้ก็ไม่สลงนี้แต่ก็ไม่กันให้จูเข้าใจไรเลี้ยงไม่เข้าไอ้เราของท้องของเรานี้ไม่โทอันนี้ปูเป้าสุมัยก็เราอัตงลีดานนในสอกันไทยเจแม่อเป้าริวบียังเรนะบ้ามยิสุคริสต์ตาลาโลไม่ปางเรนะsaya kerja azuk wai rena tengkom rescue bulung lena saya ko mikita azuk sopa ba mitong thai hai wai jang ta ai mai pau ani bang ko rom bai bang ko sane a thon ko we to mita a ko ma mai wai na pha a ko ding thau mitong hai kaniu re pabam jisu ta la lo mi pan krana saya ani wai kham mitong zuk lung bam sane ani ra wang na so taw mitong haiรักหวังหิมได้ไม่สุกันเดียวก็มันใช้ให้ปุยหนึ่งด้วยนักเล่นบ้าไม่อัสสามบ้าไม่มณิปุรกบัมบ่ายนะรำคนลุกบ้าไม่ปุยนุนอจุกเจกจารมีแต่บางคนสนีใช้ให้ก็ไม่ต้องจังได้คอยก็ไม่ต้อง pass over ง่ายนายดูกันนะในล้อนะใช้ให้วงก็ไม่ต้องไทยเยี่ยมนั่นแหละไอ้ตัวโปรแกรมคอมมิตี้นั่นแต่สอนนี่นั่นเองตรงโปรแกรมลงก็จะกันลงก็เรานะไม่ก้อยนะแต่attraction สูงนี่ไม่ตรงไงอันนี้ของกันเราก็ไม่ตรงนายมาอย่างนี้ทุกไม่ตรงโปรแกรมลงไว้สูงนี่ไม่เท่าเว้ตรงกันนี่ไอ้ซ้ำมาห่วงมาแกกงกันนี่ตรงอันนั้นเนาะได้ไงตรงซาสเลยนะให้ก็ไม่ตรงสุภาพก็ห่วงนี่ได้กันนะดูทางนั้นกับคนกันเราห่วงไงตรงไทยอาสามก็บ้านมินิเตนักเลงบ้านมินิเตมณิปุรบ้านมินิเตกบัมใบบ้านสนีสักห่วงสุนัขวัวมันไม่ต้องพักแก่แม่ก็มาเราหวังในสวยงามตีเหล่านี้นะนำให้ pass over สุก็ไม่ต้องไห้ไม่ต้องริมแต่กบัมไว้แล้วก็จัดพักกันที่เท่าตัวมันได้ปุยนุ่นเบียร์สังเราไอ้ก็มาแก้วปลาเหล่านี้อันนี้ตานเราหวังละด้านปิวนั้นหลงปกเขาตานตู้รวยตู้ไห้นะแล้วพวกเราหน้าเขาลิงไก่เราไม่พูลิงพูลูนบีกันนี้ก็ให้เมื่อเราของได้สวยงามเราไม่สุกันเดียวเราหนึ่งกวยให้ลุงเจ้านี่ไม่นานนึงกวยนิ่งติงตักไม่ช่างไม่ได้ไม่เราคงต้องเสียมด้วยสูมินี่บุญสัพพะไม่สุกันที่เท่าใส่pass overคนเดียวนะเราคงต้องสวยงามแต่บุญนั้นไม่สุกันเดียวไบเบิลเขา determine เขาสิ่งทัศน์เขารุกราคาตัวก็ไม่ใส่นั่นนี่อัลลาดันปิวนั้นลงให้ไทย
นั่นไม่แต่กำไมที่สุละแกกะปีที่สุเราเดท่านไม่ต้องใบมันต้องละแกงให้อะต้องนำเขาสังได้นำส่วนเขาบ้านไม่กะคนกวยนำหนานึงคนนายมีนิสุกันเดียวกำไมที่สุมังะไม่ไทยลอยมีนนสุมังะกะปีสุนะเราหวังตีหิมเห็นดามสุกันเดียวตัวไม่แต่ใช้ให้จำได้นำส่วนปุยนนพร้อมเบียร์ทั้งเรื่องน่ะไอ้ไม่กวยนะก็ช่วยยำละแกงแต่ก็มาสั่งลงนี้ไม่ต้องแท้เจ้าแม่ปัวเป่านึ่งกวยใส่ให้กันสู้กันได้นนลงบ้านใหม่นนกวยคนนี้ปันที่ลุงสิงห์ปีพวงจิวนะเราหวังต้องช่วยยำพงไปสู้กันเดียวนำเขาเชร์แมนเซคเตอรีสุดบ้านใหม่พาสเตอร์สุดบ้านใหม่ใส่ตรงคอมมิตี้นึงกวยคนนี้เราหวังต้องคนไม่ต้องช่วยยำแต่นายมีสู้กันเดียวแต่ไม่แต่ปุยนนเบียดทางเรื่องอันนี้ก็มาเราหวังต้องช่วยยำละแต่ก็มาแก้วปลอมตรงเองเราหวังหิมได้มีสู้กันเดียวใส่กวงมาไกมีนึงกวยก็จุ่มแซงไม่บุมังทันไม่ลมเรามีนึงกวยกันตีเราไม่ช่วยยำกระทันแต่ละเต้าไม่ต้องบาสโอเบอร์ไงสุขวันดีเท่าตัวไม่ต้องละแกงนั่นแต่อาก็มาดุยนักมาสาเราแต่ไม่กวยนักเราหวังต้องซูนแซงไม่บุมังแต่ลำรวยเราไม่สุขกันนี้เท่าทวนกูเทอาเมนอัสสามมณิปุรนากาแลนด์มณิปุรอัสสามมณิปุรโกเรนาอลูเบทังโรนาซาลาวนีเอคลามทออันยวกวยนาตานันยวตาลูตาผู้สายชูมินึงกวยโรนาเจียนนานิงเต่านากุ้งแก้วแล้วมีข่าวอันยวนี้กะขันเทอาสามมณิปุรนากาแลนด์อันยวมันใส่ไรสีแท้อลูนิงกวยหายก็ไม่ลงข่าวอาศัยหายอันนี้ขังลัดชาลามีตาอลูนั้นตวงคินสุนะไม่กวยนะตวงคินสุนะอันไหนสุไหมอันนี้เรื่องสักวังสุไหมก็ไม่รู้นะสัตย์นะชาลากันแท้ทุนกูแท้ก็ตานี้ดำเล่าไหมรักวังตากังอันแมงาทุนกูเออาศัยหายผู้สอยสุมินึงกวยรวยนิวนันนิวตาลูตาแกกวงเล่ามีลงข่าวอันนิวนี่ปวดใจกระตีนะสิตีเล่าคางตัวน่ะแถวดิ้งมีตัวแง่ให้ก็มานันนิวคางบิวมีตัวไก่ปัดระมาไก่ก็ไม่ติกีอันนิวนี่ผู้สายบัมตั้งมีไทยลอยนะอันนิวนี่รำคาญนะสิตีเล่ามือที่หนุมาแค่ตัวน่ะอันนิวให้กับเพียนเทก็ไม่กันข่าวอันนิวเรนาไล่บุงแล้วนะเด็กก็ไม่ติกีอลูนนสังได้นำส่วนกินมีไม้อลูนิ่งกวยตานิ่งเต่าดาบัมคางอันนี้เรนาไล่บุงแล้วนะตีเรามีเย่ตีเรามีตาตีเรานี่มีตาซาร์สรุปทางตีเรานี่เย่ซาร์สรุปทางตีนี่มีตาไรเลียงไม่คอเรนาเจ้งได้เบปติเจอร์สำดาเหล่านาบ้ามขังตายแก้วเดียวเล่ามีตัวแง่กันไนเมโครนากะหูลวงเบปติเจอร์สกะทูเมโครนาบังไกแจงเบปติเจอร์สปะได้เมโครนารำลาลวงเบปติเจอร์สปังโอเมโครนาแคทอลิกเจอร์สจารุกเมโครนาเส้นได้นำจวนเซ็นเตอร์เจอร์สกะดิวเวรนาให้เข้าให้วงดิงละเวตุยไทยอักขังคานาทูสินซีใหม่พงเทก็มีแจงโครนากันไนพาสเตอร์กันไนตาวงดิงลาวิไทยกวยเนี่ยเจ้าเรานาพาสเตอร์อารามบังกวยเจ้าไม่ต้องพาสเตอร์คันนี้ก็หัวลงมีพาสเตอร์ไอ้ป้าไก่ก็มีจาร์สรุปตัวพาสเตอร์กันไนตากวงเราปวนเจ้าเรานาดิงเราเข้ามาวงตีเราปวดท้อรำสังได้ไรไม่เขารำสังได้เบบติเจอร์สค่ะตีเราปวดท้อแต่ว่าให้ลาริวเรานี่ไม่ตายพาสเตอร์รับไปกี่ไทยแอสซิสแตนต์พาสเตอร์
กันอยู่เรากองลาเราปวดท้องอารามบำไงจังรำลาหลวง Baptist Church มาทางข่าว Catholic Baptist Catholic Church มาทางข่าวเส้นดอยนำจวน Center Church รู้แซมสวนนี่มีกลางว่าสาวเราสรุปจ้าเส้นดอยนำจวน Catholic Church วงถักมีหายอาสามมณิปุรนาการแลนด์กะริวใหม่ไก่ปาเทอลูนึนกวยรอยตีเล่าตรงเทตัวน่ะนั่นเนี่ยอลูนึนตาดิ้งเต่าใหม่สุนาปิวบามอตัวน่ะซาลามีตรงเททวนกูเทไม่ไหวนะตาทุนกูเทกันละสุนละเราไงไม่ขังตาแต่เอาท่ออันลูกยินกอยมีก็ไม่กวยแต่กวางเราว่าตุนาจาร์สเบียกทั้งเรื่องนี้รีควสนะบ่แม่แต่เอาท่อไอ้กินมีไทยจังได้ไม่รู้เว้ยตัวไม่ไหวแต่เขาก็หูเขากวางเราท่อในล้านลูกนี่ส่วนปนี้แหลมนี่แหลมปนี้ลูกแซมส่วนน่ะบ้ามาไม่ก็กวยตรงนี้ส่วนข้าเราท่ออันนี้เราไม่ส่วนงั้นปลาแค่ส่วนท่านปอกเนี่ยแค่ปลาที่เราเป็นนู่นวันเดียวมันที่ฮอตแหลมส่วนวางดิงท่อก็ต้องไม่หนูวางเราไว้ท่อกันให้ไอ้ซาลาเป็นนู่นกันให้ปักนะบ้าแม่ไอ้ซาลาพันเนื้อ volunteers นั่นแต่แสงวงเราบัวให้จะแทงอ่ะไอ้เส้นดอยไม่กายคนละไม่ไม่กินกายคนมีเราไทยตัวเมียลู่นุ่งกวยตายหูแทงวงเราว่าเนี่ยเจิร์สเนี่ยโปรแกรมคอมมิตี้เส้นดอยนำส่วน Passover celebration committee จะแทงเรนะนั่นเนี่ยขังเจียนมีตัวนิ่งโกมีตัวกระติดนักคนสิเนี่ยก็ปาร์ตี้เหล่านี้นะบ้าแม่ไอ้กินกายเขามีเมียลู่ไทยตัวเมียกวยตายนั่นเนี่ยแหลมสุดมีแสงเขาตายก็มันนั่นเนี่ยขังก็ปัดกระติดนักก็มาตีเหล่านี้งวงเราปัวไอ้กินไก่มีเทตัวมีกระไวตายหูจะแทงอะไรมีการเขาก็มาวงเราขังแท้ใกล้ปาแต่ก็มันจัดเราไรขังแท้ก็หิมได้เดียวฮาเลลูยาเราค่ะ
24 อันเดียวกันเล่าไปปู
ไรเขาไอ้ไรลงปุยรำตัวไม่รู้แต่ส่วนเราว่าในรีเควสก็มันเป็นจางเขาเลยนะส่วนไทยนี่ส่วนไทยมันนี่กระทับไปเป็นแท้ใครปัดเราเต่ามั่งมีนายบางคนเนี่ยอยู่ทางกวางเราปัวให้แนวkita siลูกสานไม่ต้องให้กระติ้นรันใหม่เรานี่นี่ให้ฮัลโหลเพ่งสาวให้สิมั่มจะถึงรันใหม่เราต่อให้ลูกสาวมั่มมีความขอหาไอแต่ละสาวมั่มมีความขอพอก็ไม่ก็ปัดสินตังมั่มมีนายที่ท้ายอาคารจันวันตั้งมาเกตุมีนายท้ายหุยหูเขาก็น่ะวันเราแล้วทุกคนไรเขาไอ้ไรลงไปรำกวางเขาได้นากีซีส่วนไทยไม่ส่วนรันใหม่ละปัวนิวส่วนไทยมันนี่นายส่วนไทยมั่งมันนี่นายแท้
ไรเขาว่าน้องไปรำไรเขาว่าเลยลูกไปรำวังเฮาเป็นไงเพียนมานอนอยู่นะไรนิ่งเรากีไรหนุ่มรนรีนิ่งเต่านาส่วนสีจังสีไม่ดุยล้วงอบำคำนาย Hello check hello check แก้วบอกได้ไหมในส่วนมาตัวไรเขาไอ้ไรน้องคุยรำกว่าเฮาดานเฮาเป็นไงอภิญมนุษย์ลงคุยรำเป็นไงอภิญไม่นุษย์ลูกคุยรำไอ้ไรนิ่งเรากีไรหนุ่มรนรีนิ่งเต่านาสีจังสีมีกุยลงบำคังไงทิ้งความใบเขาอาแล้วนักสนสัมพนาเสียนมันนั้นตาบำกริ้วไม่ได้la mai tuai na ala kum na ka bame rai nong nan bai tuai na ka than wang da ro in kwan ba mai jen mai non bui thang bam so quân mà ghé nung già hào mà nga anh lão cốm này la ba mày gầm quang hào là nga tâm mày rồi diễn mày lớn ta hào mà ghé mày rồi tâm lo thế à quỳ lên tiếng hoàng phần đồ quay tay mua cặp tiếng người phần đồ quay tay mua cặp mà ghê muốn quăng người quay cũng là sân nông quỳ tay con cặp terus sangat nisot kabam tu kau pu sini putau lagi kan ni ram kau hai asun kai lau kangไปพุ่งร่างอายลงไปรำเอาใจอายวันก็ไม่ตามแพ้กับต้องทำนี่ไงไ
วนนาได้ขออันนี้รุนริไว้ตาอันลงคุณด้วยความอายรวยเฮาคนนี้ซ้อรวยครับอันลูนั้นเลยนากกันนี่ละไก่สีเรากันเทอันลูไว้ตาทุนกูเทกวางกระดำลาสุยแล้วไม่ขังตากูมาอารมนำส่วนใหม่พาสโอเวอร์ตรงคอมมิตี้เรื่องนั้นเนี่ยอันลูนั้นขังก็ปัดไก่ใหม่ที่เราไม่ขังตาทุนกูเทตัวเราไม่รำงานอันนี้ลัดบ่อยสารเราขังแม่เคพาสโอเวอร์ไงเราไม่เข้าไม่ไหวนะเขาพาสโอเวอร์ตรงสยามได้นะนายไม่สุกันที่เท่าตัวน่ะสารเรานะอันลูนั้นตรงกันให้รวยเราเททุนกูเทไว้เธอไอ announcement ขณะที่เรานี้ก็มาอันนี้ตูจังมีตัวงานแต่3เขาตัวเราตรงไหนก็ไม่ได้เกี่ยตับตูใจหลังแต่เนี่ยสิ่งบางรักแสงชิมานี่ก็มทนาปุ่งมาขายให้หากเราได้ตัวเธอ3:30ไก่บุกันเขานี่ตูจังมีตัวแต่สุดเนี่ยตุ่มแต่ยังไงนะเขาติดถ่ายเราตัวเธอแต่เราได้ประโยชน์นี่ตัวโปรแกรมให้รวยมั้งไงมาทั้งตะไก่นี่มีตัวไหนมานี่ตัว comparison เราเสียเรามีสุกันนี่เท่าท่านแก้วปุ๊บนี่สิไหมเดี๋ยวเรนาหน่อยนะบางเทพพี่ยังติดตาอลุ่นนุ่งค่ะเดี๋ยวกันมีหรือวงล้อเราแทนไรเลียมข้าวปุ๊บบ้ามร้อนตะได้นะทงกูเทกมาขณะนี้ข้าวโปรแกรมกูไม่ตีกูไอ้ทีนี้ทงกูเป็นแดมตัวไงเรียบยังใจกันนะให้ดีกูไอ้ไม่ต้องโปรแกรมสโลบมาในล่าล่างอันนี้แต่ข้านั้นสินี่ระวังตัวทงกูไม่ต้องเรียบยังตอนนี้เต่าบ้านไม่ตัวสุนัขกับปากกติที่นี่สิที่เรานี่มันตัวแท้ก็มาเรียบยังนะเรียบยังแต่บ้านไม่ปูตายก็น้าลูกอาคารลิงขับอย่างมีนายให้ปุยทีนี้ถอยมาทำมาไม่นายบำหนุ่ยก็โลเลียเรานี่นอกจากปุยตาไนตัวของเราก็ตัวมาเยอะรีบียังแต่บ้านไม่ตายก็น้าลูกปุยอาคารแต่ให้วางตังเราแบบแม่ให้ยารีบียังน้าเกี่ยวให้แท้รีบียังตัวแม่ป่าโอเคปัวล่าไม่ปูไม่บ้าไม่ไหวทุกแม่กันแท้แกอลูกปุยให้ริงขับอย่างบ้านแม่ระวังต้นเสียแม่ไม่ไหวนั่นเรื่องนี้ก็ขังภายในกับไอ้น้อยนายเราปะเท่ามีสลามตัวไงให้น่ารักมารีบียังตอนนี้เต่าเนาะบ้านไม่ตัวกับปลายกระตีนั่นนี่ตีเราเนี่ยนี่โอ้ยแจ้งครนะกระตีได้รีบียังน้าลูกปุยนะกับปลาแต่สารก็น่าจะถูกมาขานิ่งเต่าบางค่ะที่เรานี่มีตัวกับปลาแต่ก็น้าลูกปุยบ้างครนะเราเอาตัวละนี้มากระหูล่วงใหม่กระหูล่วงตัวสารรำกระหูล่วงมาแล้วนะทั้งระวังรำกระหูล่วงมีตัวบัพติศาสนาของเราโอ้ยตั้งเขาเมรี่กิทริกจงสาธารณะกระหูล่วงนี่ให้นวลตาของเราคดีมาสินี่นารีบียังเต่านนได้ตีล่ามตัวง่ายตุ่มตีนิ่งเต่าบ้างตีล่ามตัวแท้ยายสังดอยแบบกิซาไม่ไหวหน้าว่าดีมาสินี่รีบียังน้อได้ตีล่ามตัวง่ายตุ่มนิ่งเต่าบ้างไงต่างกับพงกายแสงซาตัวรำลาหลวงสังตายนำจวนนี่กวางลาละปอก็มาก็ดีมาสินี้ไม่ไกลนะสินแทบไปเสรีบียังนานุ่นได้ตีเล่ามาตัวง่ายแต่มันนิ่งเต่านะเสียเราไปตัวสังตายนำจวนก็ไปตะมาสมบูรณ์รีบียังเต่านนกวยกระนานกวยนะ
ลูก ไม่ได้นะถ้าบ้านไม่รู้ตายในล่านะลูกขันนะตัวส่วนเราเป็นแย่ก็มารีบียังเต้าตากระจิกระใจแย่ตัวมวยแต่ถ้าไม่รู้แดกวางไม่ได้นะในล่านะส่วนเราว่าเมียอาศัยบงตรงเป่าให้มาดงตัวไม่ปูตัวส่วนเรานี่เด้ตัวนะซ้ำไม่แจ้งกันซ้ำนี่ซ้ำมาแค่กันตัวไม่ได้นะวางเราปอรีบียังเต้าตากวยกระจิกใจกวยรีบียังตันเสียนะบ้านไม่กวยแต่วางเด้งส่วนสามเราปอหิมได้ลูกพ่อ number อสุวะพอตูภาพได้ได้นะก็น่าตาไม่ได้น่ากวางในล่านะรีบีมตานิ่งเต้าไม่ชนะส่วนสามเราพ่อเนี่ยซาบงนะซาบงได้มันนะส่วนเรานี่ได้ตุ้มจังซ้ำนี่ซ้ำมาใครกันเถอะไม่ได้นะส่วนซุยนะส่วนเราสิกวางเราหนุ่มกว่ารีบียังตาเสียนะไม่ได้นะกวางเด้งส่วนสามเราไกลปอกวางไตกำเท่าเทงามข่าวเบียงปิ้วไม่ริไม่กังดอยดวงนากูเธออดาวปุยบำข่าวเจ้าล้อเบาหนักกันอยู่กูเทดิ่งเรียนละนาจำดอนนากันอยู่ไกลเป้าจันไตซ้อนนาจูโลหอจำเก่าไม่เกี่ยวตันรับตินางงำจงหำแม่มาจัดไม่เรนี่งำมาลุ่มนุ่มไม่แลเบียงวิวไม่รวยเจ้าเซียนปอนรีงำขังเดเต่านี่รีงำไทยแช้งนี่งำขังเท่าโซมีสรินไม่หวงหายบุยทางโดยหวงโซกะรีไม่เนินกะตาทวนมาไม่นุนหายก็ไม่ทวกไม่ปูก่อยเปาเวกูไม่ปูกวังเราหวงเงกันนิ้วให้ก่อนสวงกุมติงแสงหวงดีเข้าก่อนนี่มาเย่ตันรับตินางำจงหำแม่มาจัดไม่เรนี่งำมาลุ่มนุ่มไม่แลเบียงปิ้วไม่รวยเจ้าเซียนปอนรีงำขังเดเต่านี่รีงำไทยแช้งนี่งำขังเฮ้จิสูนางก่อยเปาเวว่างบัมแปงไว้แลงำไว้มอนนี่ว่างปีรุนไว้แต่ไก่นี่กีนางดวงตัดไม่ริไม่เนินกระจวนงันดิ้งไม่นุนตายนั่งก้อยเข้าแจงแท็กสวงบำนี้กันนิ้วรีไตรวยภูเขา
ตันรับตินางามจวงหำเมมาจัดไม่เรนี่งามมาลุ่มนูไม่เล่เบียงปิ้วไม่รวยเจ้าเจียนปอนริงำคังเดชนกุยเนื้อเรียนเสียไปเนื้อปูสุมิตนิ่งเต้าน้ำมันไม่เนื้อเสียไปก็เกี่ยวกับตาสุมิตนั่นนะลูกไก่ไหมไก่ปัดไก่ไหมปีเราน้ำมันมีข้างใต้เราจังคนละกันเลยชนกุลเว้ยกิตตาสุมิเว้ยนั่นเองลุงเสียลุงได้นะเราเนี่ยครับไม่สู้ไม่สมานติ้งปุยมันเลยนะลุงก็ไม่สุขดีว่าเลยให้ทำให้เขามาสลับนิดให้มาทั้งเขาได้แต่ละบ้านไม่แต่สินน้ำปานไหมก็ไม่กระเดากันของเราแล้วกันแทนกันตินนะบ่ไม่ลงเขากันกตินสลาเหล่านี้นะสลาตกันที่เราบันทึกทนกูเทได้เลี้ยงไม่เขารำไม่ต้องพาสโอเวอร์ที่วงตั้งเรามาขังตารากวงจันเขาด้วยนะอันนี้สักวงสัมภาสุไมพาสโอนันปังคันนี้มาที่สัจูแต่มาใช้ในไงทางนี้ตะกลุงตะปากันเทติกีไอกลำทุกคนเฟสันสลานี้ไหมนายพิจารณาคนนะแต่ history committee นั่นด้วยนะสักมิตรงไล่บัมเขาไต่แต่ให้คริสเตียนสุภารัยมิตรหากันมีให้อปูมาจัดปริตรงอดาร์คนนะเขาแกงตั้งหากันลงตรงเทอันนี้ได้กระลวงเขาคริสเตียนให้กันนิวลาลูนี่สู้มาขังกันนิวทวงกระลุมาขวนนี่สู้มาขังกระแปงทั้งหากันลงไทยดูทั้งลงตัวเราตัวเป่งหันนับปงไงนะนิ่งไปแจงคนนะเขาแกงทั้งลงโง่ตัวไม่โอดาร์ปะเล่าตรงแท้ปูมาจัดประมีเข้าใจก็มาเขาแกงลงตะกันแท้มาทั้งก็มานิ่งไปมาไกลเข็ดนะตัดเตียมมาการเขามีให้แจ้งได้ลุงแตกเราสั่งวันนี้ไทยตัวนะคุยแต่ตลาดระบบกลานนิสากันแท้ตลาดระบบเขาที่ลุงเราได้ตรงแท้ก้มคนมาใส่ไกลเข็ดไปประการเขาให้ สกุลไทยเขาแรงนายอะไรก็โทษแรงปาลนะปานะติ้งกุ่มเขาปุ่มท่านไปตรงสุนะปานะแรงปั๊มแล้วนะข้างขี้ไปตรงสวยแกมีดวงแดงเขามาใส่ลุงบัมเนซ่ามาใครนะ1958เข้าใจแต่ก็หูลวงชาวบ้านไม่ให้จะไหนจะพายถูกตรงไงจะไหนจะพายถูกว่าไม่เขาให้จีลุงเราได้แล้วนะก็มานิ้วมาทั้งตัวลุงวงตรงไงตรงสตอลนี้ตรงไงลำโทอปูมาใจเป่าก็ไม่คลากสุนะบ้ามีกันเขาพี่ทงก็ต้องอดาให้ตันเราก็มาสู่ธนะนำงวยนะจันได้กระลวงขอรานิ่งไม่นายหนุ่มมาเกยตัวไม่ให้นำปลาลุงตาขังแรงแปงลุงตาขังปลาเล่าเมกระตงอดาคนก็มาปลาเล่าไปตรงแท้ก็มากระไมรำกับปีเขา1959 เมย์อาจจะเรียกตัวไทยได้ไหมครับNNC เขาเหมือนกันเขารำกับปีเขาการเล่าไปแจ้งคนนะเขาตระหนักมันนี่พอได้ฟังนนวงอ่ะไรนะกระแนกไปเราขัดใจเบียทั้งขันใบเบียทั้งกันไนกระเรากระทุ่มปั่นแบวเราเว้ไรน้องตวงคงกบแต่ตรงสิปายน้องตวงมันคงกบกับบุตรกระไรคนตันถ้าเราไม่ตรงคงกบเลยกันไนด้วยนักปั่นกระซิบมากระปั่นเราแต่ก็มากระไม่กระดิ่งของทุกไทยดำเว้ยกัน1962กุมให้ทำไมก็มาแม่กันตรงแท้กุมตนะไปมาด้วยนะกะทิให้กันมากในเราเร็วแต่ให้กระลวงระบบให้แต่ทุกกระบำจะก็เตรียมกันเองได้ก็ริงานกายไม่ริงานงานประกันอารามเมก็เดียกันงงเท่ากันไม่ต้องบำนายแต่
ใกล้สูดเราไปตรงกำลังขัดแก้วใหม่ไม่ได้ตรงแต่ทนไม่ไหวจะเตรียมเดียวกันแท้ให้ปื้หูโคให้ไปมาโดยกระโลงระเบิดเขานี่เด้ตัวน่ะอากาศกระมาในเล่ามาปูมาใจไทยกระโลงระเบิดผมบอกกันตรงไงให้คุมนั้นกันนี่เขาอันนี้จันได้เขาหลงมาบ้านใหม่ก็เว้ยคริสเตียนนุ่นแต่ตกซาสุนะสลาวก็ไม่ปูกันแล้วมันสุเราก็ไม่ตรงคุยกวยแต่แต่แล้วนุ่นไทยมานุเทติกิมีตรงคุยกวยกวกเราเราหวังจะยังปังรันเต่าโทอันนี้คริสเตียนกันบาร์สปานะปาสบาร์สุมีให้รู้เขาแม่สายกันแล้วไม่ปูสายดำดินบางครั้งแต่นี้คริสเตียนปอยมาการเขาบายลายแต่นะก็มาปูเล่าไก่ดวนบุยปกไอ้ข้าไม่เป่าไก่ทั้งไงก็ไม่ไก่เนี่ยลุงตะกันตรงไทยปูแล้วไม่ให้เต่าให้กเจนปูแต่นี้คริสเตียนสุดใกล้ลุงนุ่งผ้าหาแต่นั้นก็เขาแกงลุงตะตรงไทยก็มาใกล้กับคุณชนี้ไอคริสเตียนปัดประกันก็โตก็มาปุยแมงงานนักลุงเท่าตัวไม่โตอาจจะอารุสั่งตัวบ้านไก่ล้มนังนิวล้ำเมียน่ะมันนี่ตัวน่ะซาโลเทก็มาเราหวังจะเรียนปังเขียนเราก็ใกล้เขาไปสุนะกับเพียงกระดานนะบ้านไม่ตนี้ก็มาสู่เราเทก็มานิวแต่ให้จะไหนแต่ไฟสารบ้านไม่บางหัวตีลุงเราได้ไม่ตั้งด้วยนะก็มานิวกระลวงคริบายบอลนกวงดันจนมาทั้งส่วนคริสเตียนในปาสวาสุตัวง่ายเขาแกงถ้าหากเรามีให้กันนิวควรจูว่าไม่ตัวไทยกันนิวให้นนตัวรักสวยควรจูให้นนตัวเทียมมาสาบังก็คนสนาพนันจากงามมันแท้น่ะดูทั้งหากเราไปตรงไทยกูไม่กินแต่ไม่พ้นเป่ากันไหนกูมาซ้ำมั่มได้สวยร้านนี้มันนนตัวให้ที่มีขบเขตเรามันนี่เรียบรันไทยไปหายแล้วจะชากับดักกระเดียนเนี่ยชาได้มั่งมันนี่ไก่ปวงเทตัวมาสาบังมันจะสู้เราไว้ให้แจ้งใครนิ้วปูรวยชาเราก็ไม่ต้องคุยไว้แต่โกเราเนาะปูตัวแม่ก็มายังไงไม่ไหวนะครั้งนี้การปฏิบัติเนี่ยการปฏิบัติไม่ไหวงำนะแกที่แกพาสต์พงเราไรเลี้ยงไหมแจ้งได้เข้าแกงคนนะแจ้งได้แต่งานนะพาสต์พงเราเนี่ยก็ปวดกระตินนี่สิปวดเกี่ยงกันไหนก็มานิ่งเต่าบ้างครั้งแต่ present pastor ส่วนนะบ้างไหม former pastor IC pastor แถวนะ pastor สุกไหม assistant pastor สุกก็ไหมแจ้งได้ลุงเขาแจ้งได้บำไก่แจงแจ้งได้เขาแกงบำไก่แจงนำลาล้วงค่อยคุมลุงมาไม่ pastor นึกว่าขังกระตินนั่นไม่ตรงปวดสติเหล่านี้นะก็มานี่ไงก็มันก็ค่อยเหมือนนั้นปวดแต่พงของเราเท่าไหร่นี่เท่ก็หมายกระดันรำเขาอาชีพพาสต์สุพงเราเรียงไม่ให้อป้องงันกำลังเป่าผู้เล่าคนเรียงเฮียมังจันส่วนคนปากกันนั้นก็โดนเสนางคิวบามมังคิวส่งเดนางกระดิจวนให้เจ้าเรานะกันอยู่แต่พอมาประเด็นเราปัวก็มากับนิ้วเป่าแม่ก็ไม่นึกว่าจะกันนิ้วกับคนแม่ก็มองเด้งเราปัวก็มาไม่รวมเดินนาง assistant pastor งานพงเราไม่พูดถึงวงเราปัวก็มาก็หัวร้องคนน่ะจัลุวางงานกิวางริงบีงานเจนนางแต่เอาให้ assistant pastor present pastor ส่วนมองมาไม่ไกลงามังไอ้เจ้าก็มองแต่เราปัวก็นั่นนะมาทั้งเขาแกงฟงเราก็เลยนะเรียนยังนำรวยมิโลเสนางปกหัวดินให้เขาแกงกับฟงเราหลังเทบำไงยังคนนะหวงบำมังระปาลงไรกามมังระทายเป่ากินบัวนางสัปดาห์ปิงให้เรื่องกินบัวนางแต่บำไงยังไม่เทรำลาลงเขาเรื่องนะสัปดาห์ปิงดีไรยังจอนให้นุ่นไหวให้วงเราปัวก็มองเราไปแต่ก็มากันนิวบางเขาแต่ก็มันเสียเราปุถะกันนิวนานน้อยปนนี้กันนิวตองน้อยเป็นสากไก่ก็ไม่คงบำกระเจาะไม่น่าเท่ก็มาวงเราปัวก็นั่นนะก็หูลงแคทอลิกสตาร์สุรินามลิงกิเจนางฮูเดนางดิงามังวงเสนางคนนั้นกิริงานาง
นำงานได้ให้นุ่นกว่าจะนึกว่ามาวงเราปัวก็มาอันนี้ลุยไม่ต้องนำไม่ตะกี้กตินสินีที่เรามีให้นิ่งเต่าเรานะอปูอเปานอนอปูด้วยนะสเราก็ไม่ต้องคุยแต่กลัวเรานะหัวในข้าเราบอมประเดี๋ยวครั้งกาดีมีปวนนี่เราไม่ตะกี้ทั่วนิ้วเต่าให้นิ่งเต่าเรานะก็คนไม่นอนข้าวหัวในเราบอมประเดี๋ยวครั้งตาก็มาเมื่อคนเพศสันสุลนะยังหัวเราไปตรงลาดแต่ก็มาสเราไปตรงเทคนมานายกลัมขณะนี้อารามเจนได้ให้เต่าให้นิวกันดีไม่ตวงอิสูเท่ารอกเรนะปันตีแต่ก็ไม่นั่นครั้งนี้หัวในแล้วครั้งไงก็มาสลาวนี้อันนี้หัวให้กันดีไม่ตวงอิสูเท่ารอกเรนะอันนี้ไทยเราได้เลี้ยงเมโซนาโตอันนี้ไม่ผู้บ้านก็ไทยเรามาสั่งกำผู้อย่างบรมามรำไทยเราก็ไม่เทอินเดียไม่หัวไทยก็มาเรียนนะฉันได้นำโจรตรงคนนี้เต่าให้สุยนปูกันไหนก็ล่วงกาแต่นี้วงเราผัวกุมนาเท่ากุมเป็นต่างมั่งไม่น่าตัวนี้ไอหินไม่หินต่างมั่งเรานี่พงเรามาไก่กุมเป็นเนี่ยพงเราไอ้ตุ่มนายไทยเนี่ยกุมมาสารบัวแต่ปัสสาวะพงเราไรไม่เท่านั้นนนอาปูนี่สายเนี่ยกุมพงเราเดตุ่มนายตัวไทยวงเราผัวกุมากระตังแทงนี่ปุ่นนี้มันใส่อากาศกุมาสโลมนายตุ่มนายด้วยนิ่งเต่าตั้งไว้สวยเราตัวนายปุ่นนี้ถ่ายมาเรียนกุมาสลาวได้ประเดี๋ยวขังตายังไว้เราไปตรงไงกุมนานิวอาศัยริงูนักขัดเข้าใจนิวริงเป่าขวัญใจไปกันไหมเวน่านิวเต่านานนเจมส์นาปุนาอาจูกระทิงตะกันไทยไทยวิวมาไทยตะกันไทยจางงามพูดด้วยประมาหมู่ไทยเรากันเทกายเลียงเลยนะอินเดียสปายหูไทยเรากันเทก็ตัวใบไม่กวยอันนิวเต่านั้นนึกว่าให้มันใส่ไปนานิวรานานิวสามนากาเมนสามสนาปุนาสักนาดีก็มาข้าขัดนิ่งชีนิ่งกายไปยังสุโรยเสียก็ไม่ไปนับไปกันไทยให้ก็มีกระหวยให้กายเฝ้ารอวังเจ้าเจียมปางพระนาวงนักกลวยดำมาขังน่าเรื่องนังข้าเราโว้ตัวนั้นเพราะในปิดตรงแท้อันนี้กันดีเขาลุงอามาไม่ตรงปันตีเขาเอาผัวเผาการเขาลุงตัวลุงนี้เราก็ไม่ชาติวันสามาเราก็ไม่ก็หวยแต่นางเรื่องนะพวกเรานะนังตรงเจ้าเจียนได้เรื่องข้าเรานะสวยเหี่ยมเรากันปวดเดียวขังนั่นใจเขาภายในไปตรงไงอารามไม่ตรงไกลๆเขาให้ก็ไม่ตรงไทยที่ไทยเรากับแปลงทั้งไทยแล้วนานอยู่กับเตียงบนนั้นไม่หลุดนี่เขาดันนี่มาใครใกล้เฝ้าเราวังนั่งตรงเจ้าเจียนปางคนนั้นไงไม่ตรงซ้ำให้เราหวังหิมที่ได้นะอันนี้เท่านั้นนั่นให้ลีดเดอร์ไงไม่จุสาปัดอุปสรรคจุสาปัดนะลุงไม่ไกลลุงสุขังป้าสุบาสโลไม่ตรงสวยเหี่ยมไม่ละเท่านะลุงขังนั่งเดินนั่งข้าเรานะสวยเหี่ยมเราปวดเท่าตอนนั้นเพราะในเราบ้ามวยข้าเราสวยเหี่ยมเราคนด้วยใกล้พบคริสต์ดีสันด้วยคลุมมาในอาเมน